การพอเราเนี่ยนะนุลองนะไอ้อาการนี้มันคนไทยกระจับล็อกขังผมว่าไม่ก็เว้ยตามปฏิชาส่งภาษาเว้ยอาการนี้วิ่งเว้ยผมนะก็เว้ยนะอันไรเรื่องผมตัดสงกุนะไม่เว้ยนะแต่เดี๋ยวเราเว้ยทุยนักเขาการพอเราหวังต้องสุยมส่วนจากไม่ได้สุกันที่ท้อใส่ตัวไหนตันไม่จะก็พบกันนักเราทุกคนผมเราทุกคนเลยนะเห็นลุงเป็นเราไหมตัวไม่ไทยเราทุกคนแท้นะก็มันเองเราแท้ถึงกูเองลุงวันนี้นะก็ไม่ใช่เราวงได้ดาวเรานะใส่เห็นไม่ไหวนะวงเราแท้บูลา yes singer ตัวนั้นสักรำเด็กลุงป๊อปที่เชิร์ชทั้งเลยนะปุยนี่นะวงเรามาข้างใต้บูไม่ได้ก็มาดาวไม่ไหวเนี่ยแต่มาก็ไม่ควรนะได้ไหมเนี่ยแต่การทำคนนะสักองค์สุรเวหรือเราเวคันนี้เนี่ยเราไม่สานต่อก็ถูกไหมเราคงด้วยแม้กระทั่งเขาก็ต้องสู้ยังไม่ได้สุดเดียวคุณนำมาตั้งเราไม่เขาหรือเขาอะไรดูนะผมคนเราเราเว้นในตรงรังพวกเว้นในตรงหัวเจ้าบ้าอาปูนอริติพวกกันดีด้วยปุยซูเมนนายบ้าไม่กวยให้อันจงนะกวยนั่งตรงละกันไปcorrectก็ไม่เกี่ยวมาใส่เนี่ยทุกป๊อนั่งตรงละกันไทยไลน์นะนั่งบ้านด้วยนักนะมาใส่เนี่ยที่ให้เราหวังนั่นเลยนั่นทำเรานะตรงนี้ไม่ต้องเที่ยวละนะนี่มันก็จะนะกูละนั่งนะJesus Christ อะจำเขาท้องไปได้เลยนะเฮ้ยทำไมงำเราได้นะน้ำบางนี่จังคนนี้นะเพราะว่าไม่ต้องทำไงไม่ลาต่อบ้างตรงนี้เราตายนะทุกคนไปตรงเท่คนมาตามบัพติชาร์สไม่คุยนึงกันอยู่เวลาเขาเราไม่ได้เต็งกลมเร็กจะสร้างสรุปตั้งเท่ที่ไม่ต้องง่ายได้ให้เตาให้ไม่ต้องเตาสูงไหมหรือไม่นำบักไอ้เลยนะมาเขาล้านปานะดิ้งนะบ้างล้านปานะดิ้งไว้เราหวังทำอะไรนะอันนี้ก็ทุกนี่ถ้าใครนะบ้างดูสวยคงอันที่สุดโอ้ตัวนะยิสุคริสต์มันทนคุณให้ไปตรงไหนอาเมนเราหวังแล้วกันมันถ้ากันนะครับพอแล้วก็จุดสอร์เนี่ยที่ไม่พอได้ตรงพอได้มาใช้พอได้เนี่ยสกิลพอได้กูเนี่ยฟังมันไม่ได้แบบหรอกเฮ้อิสราเอลไม่เป็นการเอาจุดสอร์มูจงกันนะกันไอ้เด็กนะวงจงละกันafter Sabbath covenant mite one ho wala na good ho to salo dina zai song ko dai good ko ne mo ko ta ko na gan khao kan di thok dai me serin na loma me dai ding khao ke kan thane ka bang karu long tangam kan e kum dina so sorry na ka ne ko sabon go sala wen kai dai ru na kanai dai wala naดุมดุนักนายแต่สมเท่าทุ่ลาเท่าทุ่ตัวนั้นสาเรานะไม่นุ่งแต่กันอยู่เราหุ่นนั่นเสร็จนะตาเราดูลุงกับอิสราเอลกับบุเราไม่ต้องแต่ตานะไม่นุ่งแต่เต่าใจสมเราตรงแค่ในสายไม่ต้องเต่าหุ่นจะดูนะเต่าใจสมเราตรงแค่ในสายมันไม่ได้ใช้เงินนะนายนี่บ่ไม่นะเราหุ่นตัวละทางหุ่นสายเราหุ่นตัวทันไหมอิสราเอลตาลกุมละกุมใส่ให้นี้บัพติชาร์สปันทีเขาอันนี้มีตรงให้เขาก็ตัวนั้นเขาลงนะใส่กุมริกตาสันสรุปตามตรงใจสรณเรานะบำพังเก่าเรานะเราไม่ได้การพกสัตว์นกุลในสนะเต่าเองมีตรงนิ่งตาโซเมตล้านปักกันสุรพมันอย่างเงี้ยอันนี้ตรงเฟมคนนี้ก็จับผมถูกไหมนี่คุณฟ้าเราได้มีตรงสมัยนายคนนี้นักนายสาวเว้ยเขาได้สมัยเจ้าฟ้าเลยเขา
เต่าลิงแล้วนะลิงโผล่ด้วยอันนี้จะทางสั้นช่างข้าเราไทยก็ไม่ด้วยข้าเราไม่โตตัวน่ะพวกเราजो सोरे ना इजरे में ना खाला में होता है ताऊ तो ना जानते फॉलो तो है तो सही है अनिउ ताऊ बहुत सास में कुछ तो कज़न है तिंकुम दानो में पूरा गुआंग ओबा में जेहोबा अखनी ना अनि त थोलो में पू रागोना पौजी सुपिता अखनी बुमांग थामे रोय गगाय के लमलोय लो में इदान को ताय रिबेन स मैं ताऊ बस आई रोय ताऊ है मितुंग ताऊ है लान पर तो मितुंग ताऊ kalau mau keroy kanina somlo mau keroy rawong tong soyam rawong tong udi didai to mai kanina rawong tim dai didai na rawong udi dai didai ku kolo na su di kuma ka dat nei we Jasper Jubilee celebration Women's Society Town of Tamenglong 1939 2028 78 2026 Kabang Tay Jasper 86-year celebration. Jasper, the Lord has helped us right now. Well, celebration dedicated by Reverend Dr. Sareka Mai, Pastor TBC Tamanong Headquarters. Medung tao hay kalut. Thì đó mới con càng cầu nguyện thì lâu tuần thế nhà hậu tặng như này thế cũng sẽ thì mà ra này như rau tên là bọn nó có các thầy tháng thì đầu mấy nó không gì ấy cái buổi thuốc báo bằng thế này đi cái buổi thuốc báo bằng này là khai báo bằng cái này này con đang coi đây mình sẽ lưu solo hay Lelun pan palo ko. Drone te samngan ya. Pak upna da ya. Bisa hang tu na ni. Hai dai tua. Hai nang poruang akan ini rumah kami ragung dan kuroi pasanam selai arena balau tungtei ni hai ini nak kilo na kailo ni bang kita kailo na haulo me ko na ragung ni ko tai haulo ko na bang sukan ni kau
ร้อนสำคัญเราหรอกสำกลายปล้อมจะปวนหวงหรอกใจท่านฮะท่านกันนะต่อห้อเตาส้มในส้มเตาแล้วไม่เขาสะบนก็ผู้บางในโซลาร์ก็มันเป็นเว้ยในที่เราไม่เสียววางกางบอลแล้วก็dan kalau engkau sudah naik, kota Mesir kan Israel mai long kapin, mungkin kota Sathai, Airway Sai, nanti kita mai ladang goi hai, ini naik, nanti ladang kampana ringkau, nanti rabuang goi, kita mai kandi kota,
เต่าได้แม้สักสมเท่าเลยนะแต่ส่วนเดียวเรานี่ในมิเต่าไว้มีละดันคันนี้ละดินไว้ให้นี่ในเรื่องเป่านั่นเองเป่าเราเรื่องเราไม่กันดีกายไหมไว้เอาด้วยคันนี้คุยด้วยลูกไม่รำเขาแต่วุฒิเขาไว้เกี่ยวอีเวนต์เขาไอ้ด้วยอาศัยเราไม่กุมะเท่าเรานะสุดเดียวเรานี่ไงเราต้องทำในระดับไปเราเล่นอะไรเราไม่สุดเดียวก็อิสราเอลเป็นอะไรกูนี่อิสราเอลกันที่เขาตายกูต้องการก็อิสราเอลกันที่เขาเรียนกันเขาตายโมเสสเลยเราหัวละการแต่กันเนี่ยเขาซ้ำใส่เรานะนั่นเองกันที่เขาตายบทบทที่เขาไม่ต้องกันที่ใจโคตรเยอะเราดูนะลูกไหมดีไทยเราหมดที่เราไม่กันดีไทยมันก็แต่บริสุทธิ์ไทยเราหัวตานิ่งเต่าหนึ่งก้องคำนั่นเองเต่าหน่วยกิจตาหนึ่งหน่วยนิ่งเต่าหนึ่งก้องคำสโลเดย์นะสามไม่ได้ใส่ให้ปุยหนึ่งหน่วยเนี่ยนิ่งเต่าของนั้นลุงโง่ไม่เพราะว่ามันคริสต์ไก่ดำมักซานก็นิ่งเต่าหนึ่งก้องคำสมเราตัวแท้คนไม่รู้เขาเพราะว่าไม่เราโง่เนี่ยก็ต้องซื้อบูนที่เราไม่ซื้อดีสารนี้ก็น่าขัดด้วยคำเลี้ยงเขาเราบุกไล่ด้วยนะกุมสารเวคริสต์เลยนะก็ท่าเขาแต่ไทยเราไม่ได้ก็ต้อง the blood of Jesus Christ become the stone of Golgotha ใช่มี Golgotha เป็นเต่าโอ้ที่เกี่ยวกับยิสุคริสต์ตรงใจรู้ที่ใช่มาใส่อันนี้ด้วยนะสัตว์อุ่นก็ไม่ Golgotha ตัวนั้นที่เราพวกปั๊มตัวนั้นชาวบ้านไม่ได้คริสต์ก็ไม่มาไทยเรานะก็ใจใจเรานะแต่ดาวสูงแต่ดาวสูงเท่าเราใช่ในวันนี้ไม่ก็ไม่ต้องตอนผมไม่เห็นของเราไม่ควรนี้สังกัดนี้แต่นะผมไม่ไหวผมอยากเป็นมีกระสันข้างข้างอันนี้สมเราไม่รับมามีคนรวยสมเรานะเราคงต้องแต่ดีตาให้ฟังก็ได้เราคงต้องดีแต่ดีก็เห็นไอ้เท่ไม่ควรนะดาวมุสีเลยนะนั่งอยู่ตอนนั้นกันปวดที่ท้ายรักษาตอนนั้นไม่ได้เจ้าเลยนะซ้ำใส่เลยนะบะหมี่เท่ซ้ำกูมาใส่ท่ออันนี้กูเห็นนิ่งใครได้นะถ้าก็ไม่กูเห็นอันนี้ตรงปันติก็ experience เรานะใส่เขาวงเดินมีตรงปันติลุงโง่นี่คืออันนี้ก็เสียบเท้าเขานายเท่มีตรงเท้าเลี้ยเราเท่คุณไม่เอาไปเสื่อมเลยกูก็เลยพี่ผมก็ทำมันตะขับตัวเอ้เราเวนะเราวงเลยใครพอเวนะใครพอเลยพ่อไม่เราวังจะหอบได้ในสมบูรณ์ไทยนั่งตรงเสด็จเมเจ้าเจนปานคนนี้นะต้องบัพติศลิปไม่ลุงเขาติงกุมภาพันธ์กูนี่เราลุงงงแค่ก็ไม่กี่โตไม่ก็ตัวนั้นปุยนึงก็ไอ้ตรง society เด็ดโตเลี้ยงเท่าตั้งมาบอกคนนี้กูไม่กี่ติงกุมสิงคโปร์ก็ตามรู้นะสักอยู่คนนี้เท่าตรงเท่ตัวนั้นใส่ให้ป้าเท่าไม่กันเขาติงกุมเล็กสรุปไปตั้งเราเท่ตัวนั้นใส่ให้ไม่ตรงนิ่งเท่าไม่ตรงเท่าสมได้ไหมง่ายได้ให้ส่วนนั้นปุยนะกันเขาหรือมันบางตรงเท่าสมให้หน้าปอรู้ว่าคันนี้ผมมั่งคนสังคนนะหลานปลาเรากันตรงไทยผมไม่จำคือพ่อไม่ตรงเต้าลาเราไม่กุมะลุงนิ่งกวยนะบุมาตรงปันที่เขาคันนี้เจนไม่เขาหลานปลาไม่เตสุโอ้ว่าไม่คริสต์นั่งเรียนนะโกโลท่าก็ได้นั่งตรงใจแก่เรานะนั่งเรียนอันนี้บุเราคังไม่ตรงเต้าได้สมเราก็ไม่ตรงกุมะข้าเล็กข้างคันนี้คริสต์ข้างอันนี้ตรงใจนำนะคันนี้ตรงปออันนี้ตรงเชลันตรงนบีอันนี้ตรงนิ่งติงก็เว้ยให้กับนะเราอุดไอ้เท้ามาขังกัดปังงั้นไหมปุยน้อยสุดใส่กงบ้าไหมปุยนั่งกันนี่ปูนั่งกวยนี่ลีดเรากวยนี่อันนี้คนนี้น่ะต้องเสียมเจ้าเจนแต่บูนี่ที่เราต้องพูดเท่าตัวนะเราหัวนักเขาคนนี้เราไปตรงไทยก็เลยเลยไปตรงเต้าให้สมแล้วมันคนนี้ไม่เต้านานั่งกวยโอ้เราหัวนี่ทำไมปุยปูไอ้ลุงเต้าติงแท้ทำไมไม่สุกันที่เท่าเราหัวนี่เห็นได้ไม่สุกันที่เท่าน้องกันนี่เรื่องโกมาสันนี่กันที่เท่าเราหัวนี่เห็นที่ได้แล้วไม่ตรงไม่นั่งกวยกงเจ้าเลยนะคิดดีตัวนะเราหัวต้อง gloryก็เว้ยแต่กันเนี่ยเราต้องตาน blessing ก็เว้ยแต่ก้าวสนบ้าไม่ตรงเต้าสุกันที่เท่าตัวนั้นเราหัวนักเขาเลยในเสด็จเราไปตรงไทยตานบ้าไม่เว้ยบ้ามุขนี่ไม่ต้องสวยhemสู้จ้ามันในลาจังไงไหมตาเราไม่ต้องสวยhemแต่ก็สุดเท่าให้ไม่เล็กก็เจ้านะสวยhemเราไปด้วยกันกับผมมากอันนี้คนไทยโน่นนะแต่งานมาริงเท่าตัวก็ไม่ปูเราหัวนักปอพระเจ้าปูเราหัวเจ้าบ้าเขาใครก็รู้นะไทยอาเมน
대통령 사회 뭐이나 오더라 커 봐 먹고 다 그럼 단도 그동안 못한 애니 딸 레블
Hello, hello, check, hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. One, Hello, two, check. Hello, hello. Hello, check. Hello. Hello, hello, check. Check. Hello, Check. hello, check. Hello, hello, check. hello. Hello. Hey, Hello. monitor tala katani. Tuan. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, check. Hello. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Check, check. Hello, check, check. Ragwang ta tuan kuna aniu lu swan sama bam ko man sai ta khuan na swan tong ra mage komediki ragwang ta tuan na swan mi tong nge tena mai ko goi na khuan pa na swalaw ko lu hai swan me gan khao kalap mga dunga ba mai ni ga isi na hawe aniu ragwang tong simroi Hello, check. suna Hello, to na ba hello. me khao hai nai lo thwai khang ke ge no ye aniu ren nui rema lu swan ma me gan khao thau ko mai tong zang si mai spirit ti hai zoi theo lau mi tong nghe kuma aniu mai ko na swan sam lau khang him doi lu khao 509 in the service of the king guang tong siam roi tan khao hai ka tuang thau ta ning tau na nai lo na swan sam khao Hello, hello, check. ai nai la ba me guang siam roi tan khao ai nai la e nai la Khang sa zang mai le nai la mai nai Guang tuang siam roi tan Guang tuang siam roi tan Elan ka thui buong ni Khang sa zang mai la mai Guang tuang siam roi tan ai nai la ba me guang siam roi tan ai nai la e rian ra khao nai la khao ai lu swan ka me guang tuang siam roi tan guang tuang siam roi tan elam ka thui buong ni Khang sa zang nai la nai Guang tuang siam roi tan ai nai
งหิมดอยมิสุดิโวมาทางเขา421ก็ไม่รวยอัตใจละเวอันนิวเราหวังต้องเสียมรวยสุนัขตอนบ้าไม่งานเขาอันนิวถอยเทตัวน่ะกระกไอ้ตัวไทยเราหวังเขางานเรามาไม่รวยนะเราหวังแต่ลีดสุดลินไม่งานน้อยให้แต่อันนิวไปนะคะหลอนไม่ตรงนี้เราหวังเลยนะใจเราไม่ขอตัดบ้าไม่นนทอพอยซุยบำสินี่ใจแถวเราดับปนี่ก็ไม่ติดก็ไม่ถอยไม่เขางานเราไว้ตัวท่าอันนิวไม่ก็กวยนะสวยปนี่ให้ตันนิ่งเต่าเลยนะก็ไม่เรียแต่ใจเราเว้ยทำไมให้เราหวังตะทวนกูในส่วนสามแล้วค่ะก็ไม่เรียแต่ใจเราเว้ยเอาดูที่ได้ไหมล่ะดูที่ได้ไหมล่ะไปตอนรวยตอนวิบัติรวยตอนโลภุยความทุกข์เราหวังบ้านรวยอากาศใส
na suan chui na suala na ba makhang tani thon kuwe mathang khao 474 ata luti suala we he keeps me singing ragwang ta thon kuwe te tha ani lu suan manga dung bam ngam tong ra mage ragwang ta thon ku khang ani khang ruak ti law na ba me la so thai mang me tu la so thai ma khe ka me ti nang khang a khang khon ti law na ba me ta o ragwang ta ai thon ku khang ka lam na ga ini tu na makup ma tangwi na suani thani suala wo he keeps me singing along sing thang nai na lu khon na Hello, check. nai lo na suan sam kho There shall be showers of blessing. Ting riu kum sway hiam riu kai ni. Nai lo thai na sway hiam zu sui mai non khang. Sway mga riu kai lau puni. Aniu. Tung ra sway dao lau me gan noi ye, dao lau mak me gan noi ye. Dao lau ma ge thani ra wong tung sway hiam akhade tu ta ning tao na. Hai lu hai. Suan sui na suan ko ra wong ta thon ku. Tình riu cùng xoay hiệp riu khói đi hai sâu xiên lát riêng nè rập quay thì cả loan lâu bù ni mai bù rơi thì cái ni xoay hiệp riu cái mò
Quân thang đặt hoàng rêu đi mà Luồng ngôi lệ in giang ngôi rù qua Xuân sân rêu đi mà Xoay hâm rêu cài mà Xoay hâm tình ca rêu quê Dâu gian tình thu rêu cài bóng Xoay hâm quân cài tình rêu cung xoay hâm rêu cài ê cài bao thì cài lâu tao yêu ta thì cả luận lâu nâng lát riêng thì thủy lâu xoay hâm rêu cài xoay hâm tình ta dâu gian tình thu rêu cài bóng xoay hâm quân cài tình rêu cung xoay hâm rêu cài asai tình mình rêu cài ra quang khâu niu lung lai đau tao hay chỉ su ta xoay hâm rêu cài xoay hâm tình ta dâu gian tình thu rêu cài xoay hâm Asar nun guai volunteer guai tan zia launa ani tong guest choir nun ta ani tong rokoi long ho gu khang information na ti lau po to na jang hoi eมาทางเขา309ไอปับใจเขาจวงเหล่านาเราวงเรนาอันนี้ตันเจียนไปแจงเรนาใจแถวละเวอันนี้มันเจียนไม่มันใช่เรนาเบาไก่นะบ้าไม่การเขาใจแถวเราไม่ตะกุมาเราวงเรนานางเบาแสงหลังเคนางเบากระตุบหลังเอใจแถวเราได้ละเคตัวน่ะซ้อมมาเกก็ไม่ติกีก็แต่เจ้าปุ่มไม่การเขาอันนี้เบาไก่ไม่การเขาก็ไม่เรนาเจียนนะเจียนไม่เล็กก็จะน่ะใจแถวเราปนี้ bóp dây cầu xuông lâu nào cầu đất ngâm mơ của nê bóp khang lùng ca biêu na diệt lâu khang hoài của nê ai ngâm mặc na hoài mai khoa tui bui bao rơi su lao sai thâu lâu nào ai ring đô thế xiên quy sang rồi sai thâu lâu Krista rồi ata xiên na sai thâu lâu sai thâu
cái bao về đuôi rồi cả lạt biểu cầm mai cu lâu ni bông asai xiên quy sang rồi say thao lâu Krista rồi ata xiên na say thao lâu xiên quy sang rồi say thao lâu Krista rồi ata xiên na say thao lâu Đuôi cầm bọt cũng riêng ra khá ai ngắm mà cầm mai aban say lâu na cầm mai xoay hiam lâu Kinh quỳ con quỳ ti mana alung ti kun lâu kalat yung may quỳ ta sang ti xiên quỳ sang rồi say thao lâu Krista rồi ata xiên na say thao lâu xiên quy sang rồi say thao Krista rồi ata xiên na say thao452มีหายนิว praise and worship ตรงคำไม่รู้สินะส่วนปนี้เราหวังตะทวนกูนะส่วนก็เท่าโทยิสุคา
กกันเลยตัดว่ามีไทยลอยนะอันนี้ตัว worship program ให้กะเฮากะละข้อตนะก็มันนี่ไงกะกันให้ปุง 9:30 คนเรามีตัวไงก็ไม่เกตแตวให้แต่นี่เฮียนนะไก่บำเทก็ไม่แซงครั้งนี้ก็มากะเฮากะละข้อตัวนั้นนี่ไงมาไม่ไก่นะตาใส่ไอ้เราหงจันใคร Jasper Jubilee ตรงในเราไม่จุนเราไม่กวยนะกงบ้าไม่กวยแต่แจ้งทวนริวละเว้ตัวน่ะไรเลี้ยงมาก็มาสอนเรามีตรงแท้ก็มาอันนี้ตรงโปรแกรมให้ตาแถวนี้เขาเราหงตรงละแกงเราอันนี้ตาจอยเราประเดี๋ยวครั้งไอเราหงตรงทันไม่ลัดครกตินนะคะก็มาปอเราไรนี้ริงเป่าตะทวนกูวกะหิมก้าวเดวก็ตอนแต่จอดกวยเขารอเราเที่ยวริงเป่าตะทวนน่ะส่วนโอก็ไม่เลยตาเราไม่เส้นไม่ตอนกวยแต่รอวอันนี้ให้กระตัวเงี้ยตัวนั้นในเราก็ตะลุ่มไม่กวยในเราข้อเราข้างริงเป่าเขาหัวงอกุมนักกะตะกลุ่มตันบะโมตัวนั้นริงเป่าลาเราก็มาซอยไม่ไกลนะเขาจุเราไม่กระถุยเขาเราหวังต้องสยามบูไม่น้อยมีสุกันเดียวก็มาใส่ตรงโปรแกรมให้แต่ไก่นี้มีตรงโปรแกรมสเกจ u ให้ก็มาไอ้กระตินนะคะไฮไลท์เหล่านี้ไม่ไกลนะโปรแกรมนี้สินบังของไงก็มีเจ้าติกิโปรแกรมสินบังไม่เท่ากับไม่น้อยนังนี่ไทยก็มาปอกไก่เหล่านี้ใส่ตรงสปีกเกอร์เหล่านี้ไม่ให้เราหวังต้องทันไม่ลัดครานี่ขังไม่ไกลนะคะพงงเหล่านี้ไม่ให้อันนี้ตรง General Secretary RBCC ตรง Reverend Dr. รัฐายเปาเรียบไม่ก็ไม่เราพงงเราปนี้Moderator ให้ออยดิ่งบ้าไหม Mrs. เมงเอาทวนแกงไหม Women Society ตรง Secretary ออยก็มาดิ่งเราเท่ก็มาใส่ให้ทุ่งกุนนะอันนี้ขังนุกอยไม่รู้ให้พูดตรง Jasper Jubilee แต่จะควงสุนะเจียนนะอันนี้ขังพงวงเรานี่ไม่ให้อันนี้ตรง Guest Choir หน่อยตะแมงลอง Baptist Church ตรง Choir นะอันนี้ขังก็มาลูกอยไม่แต่พงวงเราปนี่แต่ไม่แต่ไม่กวยนะเขาก็มาสอนเราไม่ตรงเท่ก็มาใส่ให้ก็มาอันนี้ระนะอันนี้ตรงโปรแกรมด่วนให้ล้อนประคัง Glory to God Hallelujah หิมได้ลู379ให้พูดตรงบุ๊กเล็ตเขาอันนี้ตรงโปรแกรมตรงบุ๊กเขาน้อยไม่ให้หิม number 3หิม number 3แต่ก็มาส่วนปนี่แต่ไม่แต่ให้ก็มาสอนเรามีตรงแท้ก็จะต่างกันในด้วยท่า Invocation Mr. Joel Gangmai President BYF ก็ไม่รอเราปนี่มา information กันหน่อยปนี่ก็ได้กันในตัว releasing of souvenir ให้ดูนะอันนี้ตรง speaker ก็ไม่รู้นะก็มาสลาวปนี้ welcome and introductory ให้ Mrs. Akiu Gangmai President Women Society ก็ไม่รู้ลาวปนี้ก็ตั้งได้เขา special presentation Jubilee Choir ให้ดูนะก็มากกันแต่ลาวมีกันหน่อยปนี้ก็ได้ acknowledgement TVC ไม่รู้นะ church รู้นะacknowledge สุลาวมีตรง Jasper Jubilee แต่ acknowledge สุลาวมีกันแต่ก็มันน้อยเราปนี้ก็ใน exhortation Mrs. Ariliu Niu Mai former secretary Women Society แต่นะก็มันเราไว้กันขัดเขา secretary พงเรามีปุยก็ไม่รู้นะเราปนี้ก็ไม่ให้อันนี้ตรงตะแมงลอง district ตรง journal education officer นี่พงเรามีปุยแต่ไม่แต่ก็มา introduce สุลาวจนมีตรงแท้ก็มันนะก็ตั้งได้เขาchoreography กันหน่อยปนี้ choreography แต่ BYF จัดทั้งเราก็มันหน่อยปนี้ก็มัน presentation hour ตัวนะก็มันหน่อย presentation hour ก็มารวยได้กันแน่ตัวที่ special song from Miss Fiona Goemai founder Catch Ministry ก็เขาเราก็มันหน่อยปนี้ก็มันให้ตั้งได้กันแน่ตัวที่ offering collection ให้หน่อยปนี้ก็มา offering collection ให้อันนี้ตรงอาสานุนกวยเรา offering ให้ก็มา collection ให้ก็มาสลาวปนี่แต่ไม่แต่ก็มาติดถ่ายแล้วไม่ตรงแท้ offertory prayer ให้ Mrs. Qsing เลี้ยวgangไม่อันนี้ตรง deaconess ปีเราก็มาเราปนี่เอามา special number ให้ก็มากงดับปนี่ให้แต่อันนี้ตรง guest choir ตะแมงลอง Baptist Church ตรง choir เราก็มากันแต่เราปนี่แต่นี่ติดถ่ายเราได้แท้ scripture reading Mrs. Ariang เรียบไม่ก็ไม่เราก็พอเราปนี่ก็ตั้งแต่เขา gospel message ก็มาหน่อยปนี่แท้ใส่ตรง topic รวยThus far, the Lord has helped us to me. 1 Samuel 7:12. เขารู้นะเราปั้นมีให้ก็มาปอปนิเทศแต่ก็มารอปนิเทศแต่ติดถอยเราไม่ตรงแท้ก็ตั้งแต่เขา closing him ให้ To God be the glory หิมได้ลู52ให้แต่ส่วนนะก็มา Mass Thanksgiving prayer ให้รอแล้วนะ benediction รู้นะอันนี้ตรง elder กษัตริย์สระมังสอบผมกว้างของ Mr. Azoka ไม่รู้นะไม่ไกลนะตรงรสวยแต่นิมเล่าไม่กันแต่ก็มันน้อยแต่ปนี้ให้ต่างกันเนี่ยจุดจะ inspiration hour ก็มันน้อยปนี้เท่แต่ไม่แต่ก็มาสลาวมีตรงเท่ให้ก็มาแต่เอาเถอะ
hymn number 3ให้ผู้ตรง booklet คนไหนมี hymn number 3ฮิมได้ลูสินไม่กวยขังตรอย379รอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาลูตาฮาวเวตุตาไม่กวยนะรอกวงตะทนกูนะแถวนี้ก็สลับกัน ได้ไม่ลูกงไตอันนี้ส่วนที่มีสัตว์มาเกรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาอันนี้รำลึกได้เท่าไปเลยลูกให้ส่วนรันนี้รอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเฮ้ปูรอกวงนาทีเลยลูกให้เขารันนะส่วนสังให้กันไกนะบังนิ้วปูมังให้สังเท่าคิดนานิ้วตัดกุดเรกวางไก่ได้ทั้งไก่ส่วนนารอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาทวกเล่าไม่เศร้าเสียนทวงในลาเขาอันนี้ปะเมรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาในลาสุกาวรอยสักวันผู้ข้างนิ้วสัมกูเวรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเฮ้ปูรอกวงนาทิวเลลูให้เขารันนะสวงสังให้กันไกนะบังนิ้วผู้มังให้สังเขาคิดนานิ้วตัดกุดเร็วกวางไก่ได้ทั้งไก่ส่วนนารอกวงฮิมได้ฮาเลลูยากระพูดรวยกระเสียบไม้ไก่ได้ทั้งนิ้วตัดบังเดรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาติกุนได้นาบังรวยบังไม่นิ้วโนติจูรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเฮ้ปูรอกวงนาทิวเลลูให้เขารันนะสวงสังให้กันไกนะบังนิ้วผู้มังให้สัมเท่าเซคิดนานิ้วตัดกุดเรกวางไก่ได้ทั้งไตส่วนนารอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเข้าไตทวกเราไม่รู้ทันนิ้วในลาตะเขานี้รอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาสิสูทวดสุยลูทันไตทันไม่นุนเลสวันรอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเฮ้ปูรอกวงนาทิวเลลูให้เขารันนะสวงสังให้กันไกนะบังนิ้วผู้มังให้สัมเท่าเซคิดนานิ้วตัดกุดเรกวางไก่ได้ทั้งไตส่วนนารอกวงฮิมได้ฮาเลลูยาเราได้พอกุมกันในจุดใจอันนี้ตัว BYF ตรง President Mr. Joel Gang ไม่กับไม่รักเขาให้วงกะลุมเราปฏิทินกายไม่ระวังด้วยนะติงกุมให้สาน Women Society Town Baptist Church ตา86ตั้งมีตัว Jasper Jubilee ใจของเราไม่ขังตาทวนกูเราไม่คันนี้ดวนกวยกัดกวยเราไม่ต้องรอสวยสนะไม่กวยนะไม่ตมุยไก่ท่าไม่กวยนะผ่านสนะไอ้กลมเราเนี่ยแท้กลมข้อติงแสงเริงอบไม่เนี่ยปูเรากวางหิมได้ไม่ทวนกูเทนังตุงเจ้าเจนสวยเฮียมที่เรานะใส่ตุงติงเมกในเมกกันกายไม่นังตุงสวยเฮียมกระทันอันนี้ขังที่เรานะอันนี้ตองบอดี้เชอร์ส Women Society ด้วยนะนังโดนนันติงกุม86ให้นังโดนกายนะใจวังเราตั้งเทตัวนะ
Jasper Jubilee hai kaniu rana pura wang mi tung program duan kau guai na hai rang sui na rang lau na bama mi khang ta kangan mengat dai na thun ku we imdai mai ni pura wang nang rana takan me gan hang do na jai lau mi khau ta khani takan me gan hang do na nang rana gag lau kada lau na bama mi khau ta sai dau tong presence leaders nun pang tung lung neng khau nang rana haiti kam je lau mi tung suhiam zau zen ta chak lena kaniu rana mi tung program mung dai me hai na kaniu rana rang pani thei to na mi tung program kau guai na hai ka khan theo mi gan khau ka khan theo mi luan kau guai na khau tai nang rana join duang lau the khani bam duang lau na mi tung ka gan hai mi tung jubilee tung ka gan hai an sai hai nang rana gai na jai wang tang lau mi khang ta pai na dai na thun ku the indai meni pura wang mi tung jubilee khang ani tung speaker gai meni kaniu rena ka siap lau na bama mi khang ta ni pai na dai na thun ku e jimang ta ni ani tung speaker jubilee tung speaker gai me rana nang tung rik me la kang kha rana ro chi na ni ro lau the indai meni pura wang hai na ra mang mai sai tung te me khau ni ani tung jian mai nang rena jian mai ani tung RBCC tung general secretary rana ka mai rana mi tung ka gan hai ni nang tung rik mi tung la kang ai sopana bamam pani pura wang mi tung ka gan hai ni kata di hai ni nang dana sen piu lau pade khong honai mi tung the ndai meni pura wang hana ra mang mai ani tuang gas choir sana aram tamanglong baptist church choir menun renani ngang lau na bamam mi khang ta ne pai na dai na thun kuwe ndai mai ani pura wang aram tamanglong baptist church nun guai na khau ta ni nang tung suiam zau zen ta pedik mi tung suiam te ti lawo to nan bang ka salam tung the ana ra mang mai mi tuang program duan ka guai na hai takai na bama pani lu so lau ni mai pari ro lau ni mai exhortation chi lau ni mai ani kalum lau ni mai mathang suna mi tung duan ka guai na hai takai na bama pani ana ra mang mai sai tuang temek nai merin khau ani mi tuang bam khau takai na bama pani thei pura wang nang dana zai lau kada lau bade khong honai im tong ai nang dana mi tuang aniu tung bang khau aniu tuang aniu le nang dana wang bam sam lau na mi tuang service duan ka guai na hai nang tung suiam tuang duan ka guai na ti su lau bade khong honai im tong thai na ra mang mai aniu tuang service hai aniu tuang zai lau mi dana moderator na zai lau na bam bani pura wang ka khau ni nang dana ding sam lau na mi tung service duan ka guai na hai gai na zai su khang ni pura wang na na ding sam lau wo to na ba ka salam tong thai himdai meni pura wang mi tung duan ka guai na hai nang khau kat gua lau me la thuan ku mi tung ra suai hai hai guai hai ne to thok lau meni pura wang Jesus Christa zan ron thuan ku na na ye amenแต่ว่า information กันหน่อยนี่ตรง church ไปหังรูปนี้ society จะหังรูปนี้ก็มันน่ะง่อยตรง kitchen ไปหัง catering แกงไม่ไปหังรูปนี้ปนี้ก็มันกะเกน้อยมีแต่สอนเราวิธีก่อยนี่เท่านั้นก็การที่เราให้ information กันเขาที่ถอยละเว้ยตุ่มท่อต้องเจ้าเจียนใครใส่หันอยู่นั่นน่ะมาสุดนางขวนนะบ้าไม่ตรง Jasper Jubilee ได้กวงไม่เขาให้ใส่ information ซ้อมไปให้กวงล้อไม่ก็กวยนะไม่ก็คันสนิแกมปัดดับงะกระแปงตะปัดดับงะผู้ตรงฮอลเขาดงบ้าไม่กำปังก็บ้าไม่ก็กวยนะควงทำไก่ท่า Jasper Jubilee ตรงพีสต์น้อยตุ่มแต่ให้ชาลอนีเทกิจการดีพาร์ตเมนต์นี่ก็มารันในสำดอยมันเทไอ้ที่สองมาแค่เนียนที่น่าใจที่น่าตุ่มมีแต่สลับเปรี้ยวตุ่มแต่มารันในสลอมตรงเทก็มาจิงบังแค่นี้อันนี้โปรแกรมให้หน่อยนะมันปนี้อันนี้คริสต์มาสเขาวงดุงปดิงอะไรมั่มตัวก็มาใส่จิงบังห่อมีกล้วยนักวงซีนักวงเราตลอดไหนแต่เวลคัมนี่ที่น่ะก็ที่น่ะมันใส่วงซีเราไกด์เด็กก็ไม่กี่ที่น่ะวัดมาใส่จิงบังท่อกระขังลุกไม่ป่วนปิวเราหน้าวงไก่ปัวก็มาจิงบังให้ entertainment ก็ไอ้มันนี่บ่อยทางเรื่องนี้วงปนี้ทำไมบ่อยนี่วงปนี้ให้แจ้งคนเต่าguest choir ปนี้เดียวตะบุยปนี้เดียววงบิ๊กเว้ยนี่มวยนะง่อยสีนะง่อยนะบางข้อตุ่มแต่ซาลอนิมตรงเท่มาเต่าขังท่อให้ตระหนักซาลอนิมตรงเท่มาทั้งเขาตะไก่นั่นนะบางปนี้กี่ information กันของน้ำบ่อยมี information เต่าที่ดวงเมื่อกี้กะเกยน้อยท่ากระแปงห้างทั้งไอ้นี่กระแปงตั้มบอมน้อยปนี้
ให้จัดทั้งนี้แสงน้อยแบบนี้แสงครตลอดนี้มันจะอาศัยเวรนะสาวสีนะสาวลปัวตอนสาวลำตรงไทยไม่เว้นจะทวนกูไทยบ่อยไม่แมกแล้วนะของไทยก็มาบ่อยไม่แมกไอ้จุดท้ายอาเตียวหายอันนี้ตรง souvenir Jasper Jubilee ตรง souvenir 86th year ตรงJubilee celebration ตรง souvenir ให้ release สุดไหมของกันให้ไก่เท่ก็มีแรงกระอันนี้ตรง speaker สุดเหล่านี้ไหมอันนี้ตรงจะควงสุดไหม RBCC ตรง General Secretary Dr. Reverend Dr. รัฐายปริยไม่ก็ไม่รู้คุยให้วงนั้นนะมีแต่ของกันแต่เราก็นี่เราคงต้องละแกงก็มาพอเราไรข้อเร่งบอกด้วยตาเรากันไม่ไตกวงนี้ไม่กินขังฮีลาวอินเตาพอเรามักไม่นุนรอยเงินนะกระตัดทวนบำดิวขังฮีลาว Women's Society Town Baptist Church Jasper Jubilee Souvenir High Paul Reverend Dr. Rathai Riamai General Secretary RBCC Irina Pura Guang Nam Pao Raguang Khani Bumayang Than Mizan Khao Rawang Tong Him Dai Mi Khang Release Lao The Souvenir Jasper Jubilee 86th years celebration Women's Society Town Baptist Church Tamenglong Headquarter Team Thus far the Lord has helped us 1 Samuel 7:12 aiก็กวยนะให้ก็มาปาละแค่เราหวังด้วยนะมีตรงโบกใครก็ต้องหิมได้มีครั้งสิสุแล้วไม่สุกันดีท่อไม่ไกลนับปีผมไกลท่ามาตาขัดกัดกูเราไม่ตรงราสวยเราขอทัวเนติงแสงเริงนับบ้านใหม่ในปูรากวางนั่งด้วยนะรำตองบัพติช Church Women's Society ให้1939ครินะเขาถอดลงไม่ได้ใส่ติงกุมริกตสันนะสรุปให้กายนะดวงเราไทยตัวนะเราวันนั่งตรงตันได้ให้จูแต่กันไม่ตรงติงกุมเขาตาเรากันไม่ที่ให้อันนี้เรื่องฮิสันมาไกอันนี้เรื่องสังฆมาไกก็ไม่ได้กีรากวางอันนี้เรื่องมีให้กายปงไทยตัวนะนิ่งเราไม่ก็กวยแต่มีตรงเรคคอร์ดสนะซอฟต์แวร์ให้รีลิสเราพี่ตรงไทยเรากวางมีตัวซอฟต์แวร์เขาฮีเราไม่ก็กวยให้นั่งเรื่องตาเรากันไม่ได้ไม่กินเรื่องนิ่งเต่าน้ำบ้ามขังไงอันนี้มูดันมาขังอันนี้นั่งตานิ่งเต่าตันแต่น้ำบ้ามขังมีตรงซอฟต์แวร์ให้ใส่ให้รีลิสเราพี่ตรงไทยริงมีรากวางนั่งเรื่องมีตรงซอฟต์แวร์ที่ให้สินสุลาวานั่งตรงโคลายสุนับพิวลาวาปาลงมีก็กวยเขานั่งตรงสุนแจไม่เสียมตีลาวาฮีเรากันมีก็กวยขังแต่นี่ทนก็ไว้ฮีเป่าฮีไปก็กวยคนนี้นั่งตรงเสียมตีลาวาตรงไหนพี่ตรงไทยอันนี้กันดีรำด้วยนายบางคนในไทยไม่กินลงวัวเหมือนกันเขาเราก็มีตรงบอกเห็นนี่ refer ได้แล้วนะนั่งแต่ทวนกูแล้วนะบางปนี่เราก็นั่งด้วยนั่งข้าวเราปวดเท้าตัวนะเอกก็ไอ้ช่วยเฮียมเราปวดเดียวครั้งบางวิจิสุจันเขากัดลงในพี่ตรงไงอาเมนแต่ฮอกกระต่างขอกุ้มนายเดเท welcome and introductory ตัวนั้นก็มาใส่ก็มาแต่ให้มีการให้อันนี้ตรง president Mrs. อคิวแกงไม่ก็ไม่เราก็มามีการแต่รอเราปนี้ฮะ
แต่ท่อไม่ค่อยนะตาริวเรานี่เท่ก็ล้อที่ท่อ information สุ่มแจงเราไอริวเรามาแค่ไม่ติกินแต่ท่ออาศัยให้เราต้องเจ้าเจียนปานคราปุยนั้นส่วนในพวงบางคนสินี่เราก็น่ะนิ้วปุยนั้นอันนิ้วไปนั้นแต่ให้เจียเราน่ะลุงวงไม่ต้องติงกลมแต่ซักวงผมการคอนเซ็ปต์กลมหายติงกลมเราเรียกแต่สั้นสรุปตั้งเราเท่ทำแจงคราในเราไม่ต้องเจสปาร์จูบิลีให้สุลข้าวแต่ปุยนั้นเวรน่ะแรงเราแบบไม่แต่ใส่ฮะเว้ยนั่นลุงไก่ไม่เล่กระดันไม่เล่แต่น่ะเว้ยในน่ะว่าไม่แต่ใส่กระติ่งเมฆวงเราไม่เข้าให้ไรเลี้ยงมาเขาอันนี้ต้อง invitees ปังแต่นี้อันนี้ต้อง former leader ปังอันนี้ต้องอันนี้ลุงวงมาเขาแซงจอยเราบ้าไม่อันนี้ปุยนู้นอันนี้ไปนู้นมาทั้งเขาตอนน่ะบ้าไม่ former leader กระตุ้ง family คันนี้ก็ไม่เป้าก็ไม่ไปแต่น่ะริงบ้าไม่ริงน่ะวงเราข้างแท้ริงบ้ามาคนนี้ก็คนเป็นวงเราข้างแท้แต่น่ะแก้วพอเราแต่น่ะในรอน่ะวงตักมินตักมั่งตักนี่แต่ไทยเราไม่แค่ก็ไม่กี่วงเราว่าไม่เน้นกวยแต่นี่แท้ให้กุ้มเลยน่ะบ่อยไม่แต่ให้รีเบรนนพาสเตอร์นั้นให้กวยน่ะอันนี้บุแมงตรงลำเขาดอยน่ะว่าไม่เน้นกวยแต่นี่แท้ทุกงาอันนี้เลยเพราะตรงงอยเขาที่กรุเราน่ะเราแต่น่ะเกสแควร์อารามตะเมงลองบัพติเจอร์สงแควร์แต่นี่แกวเราไม่กันเขาตูไม่ได้นักแควร์สน่ะตับปันนี่ไม่ติมเฮตินฮักไม่ต้องเดถอยเดอันนี้นี่ปุยข้าสนลุงที่มีห่อไปนัดตินเด็กคุ้มสินี่แก้วล้มเขาตากันนี่สวยละไงตัวนักกระรำมาใส่ให้ก้อยนักวังตั้งเราบ่มีเว้ยแต่นี่กังงันแมงถึงกูเว้ยก็มาก็ไม่ต้องให้นัดมาแค่แต่ให้บ่อยไม่เว้ยนี่วงเราบ่ไม่เจอตรง society เว้ยนี่เด้ members ก็ทีพอตรง hall เขาวงตั้งเราบ่ไม่ jubilee ครั้งแรกแต่นักวงเราบ่ไม่เว้ยแต่ผมว่ายิสุคริสต์จันใครในลาสักนัดถึงกูสักนัดนี่เว้ยแต่ริวเราเว้ยตั้มแต่สอนเด็กเราไม่ต้องแท้เราวงต้องเจ้าเซียนแต่กระดำร้อนสังของวงเราบ่ไม่นึงเว้ยแต่กังงันแมงถึงกูเว้ยเราวงต้องสวยเหี่ยมแต่ไม่เว้ยนะใส่รอสักมาแต่ดับเน่แต่ไม่ลมแม่เขาต้องจูบิลีครั้งแรกนะตอนกันเราดูน่ะก็กลายกันแล้วรำแบบทั้งตะเรานี่ไม่เรากลายกุลนไม่บ้านทั้งอาจุนายสิกันเราน่ะให้ตรงโปรแกรมเขาวงเรานี่แดงวงเราไม่เว้ยเขาเราก็ต้องจูบิลีต้องเจสเปอร์จูบิลีต้องสวยเหี่ยมแต่ซูนแจกไม่บันตีลงเซ็งไม่อันนี้ผมก็ระดิก่อนเนี่ยลุงว่าไม่สุบเดียวแต่อันนี้ต้องวิสเทเว้ยนะรู้เขาสรุปนะเสียมกันที่เราไม่สุบเดียวก็เนี่ยนะกำลังขาดเนี่ยนะตัววิกุมาอันนี้ตัวhistory ให้ก็เว้ยนะซ้อข้างรับแม่กี่กระดังนั่นสินี่ชอเราติ้มมากี่ท่าตัววิกุมาให้เนี่ยง่อยบันโซ่แต่มีให้กระบอกถอยลักไปแจงเขาเลยก็มากระลำแต่กระแสงั้นชอเรานี่เท่แมงล้องเขากระหูน้องเกาไม่นุ้นกี้ไม่นุ้นเลยนะลุงสามารถมีการขตากันนี่เรนเจอร์เทคนิคมาพุ่งบ้าไม่กันขตากันนี่เว้ยบ้ามซ้ำเรานะกันนี่เว้ยรำปั้นเรานะแต่ถ้ากันไม่ตั้งไรเลี้ยงไม่สนะอันนี้เป้าไม่ซีจะเป้าหน้าปูก็ไม่ได้นะพาสเตอร์พุ่งบ้าไม่กันขตาบ้าไม่กัน1939ขตากันนี่1944เขาพาสเตอร์พุ่งไปกันเขาปุยตัวพ่อโมเมนต์ไซตี้ให้ก็เขาละข้อตัวน่ะปุยกันแสกเลยปาร์มิสทันเราน่ะลิงเท่าเราตรงแง่มีเขาแต่กระตูสุลไม่นุนปุยนุนเกี่ยวกับกษัตริย์แต่ปอปลอนี่แท้ number 1เขามิสเซสดีกอมเลียวแกงไม่โซเฟียไปอันแต่เอาแกงซอสสังทวนลงไปแท้กันในมีเขามิสเซสดีมาเลียวกับไม่กระเซ็งลงนี่ไป number 3เขาเกนดีลิวนิวไม่อเปาหน้าปุยมิสเซสริงจัวลิวเอสปานไม่น้ำลิกลิปุยมิสเซสสักคำปีกับไม่กวยคำดีปุยมิสเซสมิกลังลิวแกงไม่อลันไปมิสเซสริวทัวลิวแกงไม่อสวงไปกันนี่วันสนายอันนี้ต้องไปเนื้อปังเทกันนี่เรน่าจัสนักขนายน่ะ society แม่อมหนุมาไง women society แม่อมหนุมาไงแต่นักกันนี่เรน่าปาร์มิสทันเราน่ะมีกันเขาตาเป้าจะเป้าน้ำปูน่ะ pastor สุภาพมีกันเขาตากันนี่เรน่าอันนี้พวกนี้น้อยมั่งหนุมาไงแต่ในมีกันเขานุเราแต่นักกันนี่ให้ก็มาพงวงไม่ต้องเทตัวพงวงเทก็ไม่ติดกิทอให้กันเขาตากันนี่เขาตาแล้วอีกหลายสู้ถอยไม่ leader นั้นก็มา office bearer สนะสมบัตินุไม่กันนี่ซอสั่งที่มั่งนี่ถอยมันก็กระลำเท่าแต่ให้กันนี่กันก็จะท่อให้กันก็ท่อไปนักกุมว่าที่มันแจงคนน่ะ
กันนิวก็สินี้นะกลมไม่พวมสนะ Women Society พวมสนะน้อยนี่ได้แต่นะกลมมากงไม่กันเขาก็มาก็มากันนิวก็มากลมมากงตรงเทก็แต่นะ Society ให้น้อยนะ1933คนละลิงอัน39คนละลิงและแถวระบำสินี้กลำท่าน1963ตรง Mars บูตรงบูเขาเรียกเขานะ President ขันนี้ Secretary พงเล่าไม่ให้เขาตรงที่ Office Bearer ฮะก็มากล่อเกี่ยวPresentation กันคนนี้นะเท่า First President โซ่แต่ไม่ Second โซ่แต่ไม่นี่ไปปนี้เด็กก็มา First President เราไม่เป้านำความเป้าเสียหลวงปู่ก็ไม่ได้นะ Women Society ตรง First President นะพงเราเว้แต่ไม่หลังก็สลอนนี่เท่ก็เราก็เลยมาทั้งไปปนี้ก็มาให้พูดถึง history ฮะตัวบุกมาวงตรงโซ่ตัวเหมือนกันเขาเอาเป้ากันมาเลี้ยงกางไม่ก็ไม่รู้นะ2006เขา pastor insert pastor ใน training ตะกันไม่ต่างฮะ pastor insert นะบ้าไม่ด่าเขา society เว้ยนะตะเก่านะซอยกระตวง society ตะกระทายอ๋อ history กระทายอ๋อนั่นเดียว history ทายมั้งอ่ะ society ให้นะบางไงนุบางไงนะซ้อมแจงอะไรแต่ missไอ้แท้อากิวกางไม่ president แท้ Mrs. อทวนกางไม่ secretary ไหนฮะก็มากระทายนัก record กวยแต่ไรหนุ่งตุ้ง record กวยแต่กระทายมีการครับมีให้กระทายประตรงแท้มีเขาตายอันนี้ปุยสมัยปุยดีกว่าเลี้ยวก็ไม่เลยนะก็ไม่เห็นไอ้ตรงไปเนี่ยน้ำปังคน number 1คนนี้เราบ้าปุยแต่แท้ก็ไม่เลยนะนั่งนิว history กระทายเนี่ยแต่เถอะอันนี้ผงเท่าเราไรมาอันนี้เราถอยนี่ได้แต่นะก็ไม่เราก็ลำเว้ยแต่ร้อนเราแท้ให้ก้มแซงเราก็ไม่ได้ให้ก้มตรงไงก้มตรงอันนี้ก็มากระเหาตรงไงตรงแต่ก็ไม่เราสอดทันเที่ยเถอะเราแท้ก็มา history แต่ก็ record แต่ก็ถอยนะว่ามากันเขาเท่าเรา president ผงเราบอเท่า secretary ผงเราบอแต่นะก็ถอยว่าไม่กันเขาอาศัยฮะอันนี้เรื่องนั้นแต่ invitation card ที่ประกันไม่ปังแต่ก็นี่เว้ยเห็นแต่ให้ไปเนี่ยปังเขาปันตีต่างงามกันแท้ถึงแก้วฐานที่ตั้งควรนะบำเทก็มากันนิวก็จะมาให้ก็บำสินี่กันนิวเราต่อเล่าใหม่กันนิวเราน่ะลักงากระรำเล่าใหม่ให้กันเขาแต่รังกวยนะ facilities นี่นายบำตรับมาไงเดี๋ยวนี้ก็สู้ไทยมีนี่นายบำตรับมาไงก็ไม่ตะกี้ตรีไม่ระวังตลอดเราไม่ตรงน้อยพิจารณากันนิวนี่กระรำมาโว้ไม่ตายกันนิวกวยแต่นี่ใส่ฮะอันนี้นิ่งเต่านะไปนะทวนกวยก็มันไปนักขันเจียนมีตรงไหนกันนิวปอนคนนั้นอาศัยให้พระตรงเซเลบรตสุดต่อผมตรงนี้นี่ตัวน่ะไปนะทวนกู้ผมตรงแท้ให้กูมาให้กูมากระเหาตรงแท้กูไม่แซงเพราะอาศัยฮะแต่ถ้า1939คนนั้น1925ใส่กุมภา25ก็ส่วนนี้ตรงแท้ก็อันนี้ตรงซาตรงโปรแกรมตินเมื่อจู่น้อยมันแซงมาแต่26ปาเทก็ไม่กี่25แต่86ตั้งมีตรงJasper Jubilee แท้ก็ไม่แซงใครให้ก็มาง่อยผมต้องเทตรงแต่กลำไปนั่นหน่อยแต่ก็ไม่กี่สอไกละแค่กลำตอนนี้ตรง history ฮะรีกว่าคนน้อยไทยมีระนะกันอยู่ก็เฮาไอ้ปังเรนท่านเทียกแต่งสลอมแซงอันนี้นี่ข้าสนิทสิงห์นอกไม่ตรงแมงไม่ตรงแห่มันก็เฮาแล้วไม่ตรงแท้ก็ไม่กันเขาสารสนไปนะคะcorporation ที่เราไว้ pastor กันไหนนี่เท่ดิแกนบอลนี่เท่แต่กระตูสนบ้าไม่ former leader นึงเว้ยนี่เท่อันนี้เราก็มาตอนนี้ตัวติสนี่กันนี่เราหนูเราเมื่อเท่ตอนงามมาไงไม่กี่กันนี่เรานะรีโคตกระทอยทันโน่นกระทอยทันให้ก็ไม่น้อยดีสิก็ไม่น้อยดีสิให้ก็มาหิเราให้ก็มาดินเราไม่ทันที่เถียงน้อยตรงว่ากันนี่สิ่งนอกไปตรงแมงนูเราปนะให้พวกตรงงอยให้แรงกว่าไม่ตรงแท้แรงกว่าไม่ลงเข้าไปนัก corporation ที่เราไว้ just member เว้ยเนี่ย pastor ที่แกงเว้ยเนี่ย corporation ที่เราไว้ men เนี่ยที่เราไว้อันนี้ youth นุ่นไรคันนี้ Sunday school งานนะไม่เว้ยนัก corporation นะให้สุดตรงไงกระจันเรื่องนะปุยตรงตัวแม่นะเด้อ just นังมากระดิ่งพงอันนี้บอมตรงแท้ก็มาอันนี้ให้ใส่ให้ไปนะอันนี้ข้างในรอสั่งแท้แต่ก็ไม่สอไรกันบางเรื่องสอกันแท้กี่ตัวไปตรงก็กวกไม่น้อยเป็นนิโบแต่ไม่ต้องบ้าไม่แต่หัวในแล้วนะก็ลงไม่ปังได้เลยแต่นะก็มา instruction สลอนะหัวในก็มันก็เขาใส่ให้ฮอลให้กวงตินนะดุงประเด็กล้อมตะเฮานะเรากวงตะทุนกูสั่งให้นะเนี่ยแต่ในล้อนะเนี่ยกวงไม่กุ้ยแต่ริวซีนะริวแล้วไม่ต้องเทก็มาใส่ท่อกุ้ยนะง่อยซีนะง่อยแล้วข้อ
ก็มาอันนี้ว่าข้าข้าเจ้าสันนิโกเปรสันตินะรำเด็กนุ่มนี่บังกันเดียวรำได้ลวงนี่บังกันเดียวกะเกยน้อยไม่กันข้าก็มาตัดเรากรีนะข้าต้องเซลสโลนะบ่ไม่ให้เราคงต้องเซลเซียนให้คงนี่มีการก่อยขนาดนี้บอดห่วงก็มาตอนนะบังคอตั้งแต่อันนี้ต้อง history ดังให้นักไอ้เย่คุยปอก็ได้ท่าโซบิเนียร์เขาแต่กระหวยน้อยเป็นเด็กกิกันแม่ผู้แจงคนนั้นให้หลังนะให้ตัววิกุมากระเฮากันตัวตัววิกุมาให้ตอนประบอมตัวตัวมีนั่นตัวห่ออันนี้นี่สิ่งนอกมีแม่แค่เราหวังจะเรียนปังใครรีคอร์ดเขาเล่าไม่แหล่พุ่งเท้าไม่ปุยปังแต่นั้นท่านเตี้ยแต่งกันที่เล่ามาแจงคนละเฮียตอนไก่ผมตัวไงแต่แม่เราหวังแต่ทุนกู้ไทยแต่ไม่ได้นึ่งเรียวเว้ยแต่นี่เรียวเราไทยแต่มันสลอนไอเขาเลยรวยเรานี่ไทยตรงกันกระมุงตรงลำให้ดิเล่าไม่กันแต่ก็มารอเรากันเทมาแจวทั่วกระตังตะไก่ได้เข้ามาแจวให้ special presentation ตัวนั้นหน่อยให้มีให้ jubilee choir นักกันแต่ก็มากงรอเราปนี้เทมากันนี่วยแต่สำดอนเนี่ยจุดท้ายก็มาตากงเราก็ทอดตุ่มแต่ที่ท้ายเราตรง
แต่ว่าควายร์นะก็มาตาบังพอละคันนักขัดที่ถอยเหล่านี้ซูวิเนียร์ไฮจัสเปอร์จูบลีตรงซูวิเนียร์ไฮรีลิสสุเหล่าก็มีไทยลอยนะก็หูหังใต้ปาร์ตี้ที่ไทยเด็กหน่อยเป็นเนี่ยเขาจะเท่ากับไม่รอเหล่านี้ไม่น้อยที่ไทยก็ตรง price ได้ rupees 300 per copy ก็มาพังเราหนุกเป็นเนี่ยพังเป็นเนี่ยแต่ไม่แต่ก็มาที่ถอยแล้วมีตรงแท้จัสเปอร์จูบลีตรงคอมมิชชั่นจะให้เราก็มาแก้วเดาแล้วมีตรงแท้ก็มาอาศัยให้ Jasper Jubilee ตรงควายร์นะลูกอยไม่ส่วนเราก็ไม่ขังตานี้ไปนะทวนกุเวมีตรง lyrics ให้อันนี้ตรง Pastor ดอยไม่ Reverend Dr. N กับไม่ Pastor Town Baptist Church ก็ไม่รวย Women Jasper Jubilee หน่อยเป็นนิเทศแต่นะก็ไม่รวยมีตรงลูให้ compose แล้วมีตรงไงก็มา tune ให้ท่ออันนี้ตรง music department เขาบ้าไม่อันนี้ตรงอุจจาอุจจาลันเซลุงคันนี้อุจจาเกลเวนคันนี้อุจจาไกนี่ลุงปันไม่กันอยู่กันทุบเลยนะทิวน์ให้ที่เรามีตรงไงแต่ไม่ตาไม่กวยนะเขาก็มาที่ไทยเราดับมีตรงแท้มาลูชวนจุยนะส่วนเราไม่ขังตานี้ choir members ก็กวยตานี้ไปนะทวนกุเทจี ในตันน่ะสิคุณบอกกันที่ห้องนั่นเด็กตันละแต่ทุกอันนี้ตรงโปรแกรมให้ก็มาตะไก่ด้านละข้อก็มาแต่ตะไก่ด้านนี้ไม่ให้ acknowledgement ตัวไม่กันก็มาหน่อยให้อันนี้ตรง Town Baptist Church แปลงเรานะก็มาตอนเรานี้ไม่สอนเรานี้ไม่ตรงกวยแต่ให้ก็มากงตอนเราพุทโธตัวนะก็มากกันให้ที่เราตรงแค่ไรเลี้ยงมาเขานี่แต่ดำน้ำไม่รักวังตาชวนกูเว้ยให้ก็มาใส่ Women Society TBC ตรง Jasper Jubilee หังกูงาบังไว้ไม่ไกลนี่ตาสารเพลงเรานี่ไม่ไกลนี่ตา Welcome สวยสลามที่รักหุ่นรวยไม่ไกลนี่รู้เขาสวยเราไม่สุขันเดียวก็มาใส่ให้สารเพลงรวย acknowledgement ที่เราขังหลังเราไม่พูดใจก็ขังไงสักเมื่อพอหลังก็ไม่รู้จักตัวกันเขาก็ดิ่งรวยถ้าดิ่งเราขังแต่นี่สลามไม่เขาก็ผ่านจากถ้าดิ่งเราตรงแท้ก็มาใส่กันนี่ตรง President เปิดนี่สกัดมันก็มามีตรง Jasper Jubilee ที่ผมสั่นสรุปตั้งมีตรง Women Society ตรงลิงเท่าเราหมดเลยคุมง่ายให้สุนีเองนะกันนี่สุดท้ายหมดเลยสารนี้ society วันนี้หนูเรานะมีตัวง่ายให้ตะไคร้นะบ้างตรงเทตุตะกล้วยนะมาสลัดตรงเทมันใช้ที่ปุ่นนั่งไว้เลยก็มีตัวง่ายให้กันนี่แรงปนะตาเหล่านี้นะอันนี้สุเหล่านี้นะเทตนะสมัยเขาตายง่ายนะใช้พวงเราไม่ให้ผมต้องจะเจนเราเทนี่รุ่นนี้อันนี้เมื่อรุ่นนี้สารรุ่นนี้มาส่งเรานะบ้าไหมก็มากันนี่ทวนกล้วยแต่สลับตรงเทก็มาบูไลนะมีตรง President ไปไรมีตรง Women Society ฟูมที่ให้ลิงก์เท่าเราไรไหมปุยปังก็ไปปังกรอบไปนั่นปังจันทนี้ก็ไม่รับพบเรากันเนี่ยที่ใจอันนี้รวยกันนี่รวยก็มาฟูมใจลิงก์เท่าเรามาคนในไทยให้ก็มันชันนาบำลังนี่ตรงไหนไม่เกี่ยวกันนี่ให้ลาเริกทายมันนั่นแหละไหมกันนี่ให้ซ้ำ
ปุยปังซ้ำๆไม่ไปปังเด้ไม่กี่กันอยู่ลงนิ่งเขากันในตัวพวมอาคาทุนนั้นนี่เด้แต่เป็นลงนิ่งน้ำคนใดกันอยู่การสนายรวยลิงเท่าเราต้องเทศนะก็เราสักกันมาก็มาไอ้กันอยู่ตอนนี้กันอยู่ตอนนี้กันอยู่ไว้โตแม่งามตะไคร้งามกันเทมีเกกระเต่าคนนู้นนาบงไงไม่ก็ไว้ตอนนี้สารเพียงรวยมาเปลี่ยนตัวนี้ไปนะappreciation ไม่ได้ทุนกูไม่ได้ก็มาสละเวมีเกี่ยวกับอันนี้เรื่องเจนไหมกษัตริย์สอว่าจะทายดีกว่าเร็วกลางไหมนี่เรื่องท่านไม่สังทวนลงไปแต่ไม่ได้ number one แท้ก็มาอันนี้เรื่องเจนไหมปุ้ยดีมาเร็วอันนี้เรื่องกษัตริย์ท่าจังที่มึงอ่ะสิ่งลุไปนะสอนบงไงไหมปุ้ยกลับไปแต่นี่แท้ปุ้ยไปหายก็น้องไว้ดูคือจะบัมงันนะอารมณ์กลงได้สารสังไก่งามกันสินี้ก็ไม่ไปหอบัมมาอัตโตที่พิชิตมันรำไปเรานี่เด้แต่นะสมัยไปแท้มาที่พิชิตคนนี้เราไก่นี่กูง่ายนะโดยนี่เลยเราก็ไม่ไปขัดแท้ปุ้ยสิ่งละไปหายเกณฑ์เดียวตัวเองปุ้ยนะอันนี้เลยทัศน์นะท่าไทยดราไปแท้จะปนปุยดราไปเททำสายกันเดียวให้กระทุ่มให้เทก็ได้เมื่อน่ะริงจัวเลี้ยวนั่นสายอันไหนน้ำลิงหรือปุยนี่สายกี่แล้วน้ำตาทุถ่ายรูปกงปงแท้ดันกงไปแท้ริงจัวเลี้ยวตัวมันดันกงไปแท้ก็มาสักปีเลี้ยวตัวมันน่ะวิธีปุยเทตัวก็รถนี้สองกันเทก็มาอันนั้นไปตัวน่ะบิกลังลิวตัวเทไปนั่นไปนิ้วนี้เขาเรารำมาแค่การเสกตัวเขาเราเว้กินไม่ก็อินตาเขาเรารำมาแค่กันอยู่แต่ไรก็ไม่ใช่ตัวท้องริทัวลิวตัวมันน่ะไปสงวนนางไปส่งไปที่นิ้วที่นี้ส่วนทุกเขาเรารำมาแค่มีกี่กันไหนกันทุกถ่ายเราไว้เขาเราไว้ริมบัมตาเขาเราไว้ก็มากันนี่ไว้ตาappreciate ไว้กันนี่ตาทุนกูไว้ก็มามีมาทั้งเขากล้วนสินะพงไก่ไหมลีดเดอร์ไว้ทีนี้ทุนกูไม่ตายนี่สารมันหลอกมาที่ตรงแท้ก็มาไอ้ลัดสวยละแค่ women side ที่ปุ่นนั่นในท้องไก่หางนี่ตรงเล่นมันตรงสายไว้ก็ได้วันใส่จีปุยไว้เขาเริงอ่ะบ้าไหมสมัยท้องกันอยู่ให้กันอยู่ปุยนั้นกันอยู่ตรงที่เท่ดูที่ไอ้คุบเท่คุบจะเริงอ่ะมันตรงเท่ก็เลยมันใส่จีแก้วนี่ท้องวงข้างแก้วสั่งแก้วนับตัวข้างแก้วชนิดวงนางละมันปฏิกได้กี่วันใส่จีปุยท้องอันนี้ตรงไทยเดียวคุบกระเท่ากันเอาคุบใส่เสื้อหาวนี่ฮะนี่กระเท่ากันเอาคุบมันใส่ยูแควร์เดี๋ยวไม่ใช่ก็เลยมันใส่ที่ไม่ผ่านในบุญนั้นแต่รู้ส่วนท่ากันตำรวจเรียกได้นะองส่วนเราให้เลยกัมเปียสุดท้ายปุยนั้นตัวอันนี้ละต่างกันมันง่ายปุยนั้นตัวสุดๆมันง่ายก็กายตีนไม่ปังได้กายกับคนพุ่งปังได้เมื่อกี้ก็เลยไม่ละต่างกันมันให้เจ็บปวดอย่างกันนี่ที่ตัวนี้ทุ่งกุลาบิวนี่ไงสารเป็นเรื่องนี้สารตรงบิฮาคนนี้นี่ปุยนั้นตายปุยพ่วงตายอันนี้มันใส่ที่ปุยพ่วงตายกันนี่เจสปาร์จูบลีตัวคอมมิตี้กันนี่นี่แรงลงไปไหมงั้นเอาไว้ตายทุ่งกุไว้ appreciate ไว้ก็ไม่ต้องแรงให้งั้นเอาแรงเปล่านะโดนยิงได้นะแรงเปล่านะใส่วงตั้งลงไปหมดตายสารเป็นเรื่องนี้ทุกคนมีแต่ดักตรงเท่มาดูแล้วตรงเท่มาไม่ตรงจูบลีสลามไม่ขอไรกันนี่คนนี้ปัญจีรริกายไหมผมไงรริไหมปัญจีลงเสียงไหมสวยบุ้มไม่เราเต่าไหมเราหวังกังปุนะตาไม่สุกันเดียวแต่เนี่ยสลามนี่ตรงเท่อันนี้มันตะขัดสารตรงสิกตีนี่สลาวดิเกนี่สลาวกุมตนะมีผู้นั้นตัวลำนี่ใช้ท่าลาว
ซาร์สขังกุกเหมือนกันเขาเสียนดุยวงตั้งแล้วเหมือนเขาผมมันใช้ที่ไรเสียนที่เปาโลนะบ้ามิตรนิกมาอรุณเราแท้กันนี่เรื่องลุงนิ่งได้นะเสียนเปาโลนะซาร์สจะสปอร์ตเราไหมพวกมันขัดแท้ society ขัดแท้ society บ้ามิตรทุกหายมันก็มี women society ทุกซาร์สตั้งนั้นนะเสียนดุยที่เปาโลนะเปาโลมันรับมาซาร์สแกไม่วงตั้งแล้วบนนั้นกันนี่ใครที่นั่นใครที่มันกันนะสลองไม่พอไม่พูดนั่นไหนท้องบทที่สามไม่พูดนั่นไหนมีกันกูตายอันนี้สารนี่ก็เดินนะตัวชนนี่จู่วงตั้งสักงาบ้ามีกันเขาไว้ก็มากันนี่ไว้อันนี้สารจงแบ็กบอลนะขัดเท่งุ่มเราขัดเท่นะสารนี่เราบ้าไม่แม้นไซที่ไหนดูอันนี้ไหนสนายสกุลนี่ไหนเมื่อกี้ไซที่กระทุบไซที่ประดัยนะไม่หลงหัวให้women society ปุยให้นุ่นให้สารจะมาตรงสุยน้ำตรงไม่ตรงผัวไม่นี่จะชงกุ้ยจะไม่ตรงรัดให้นี่สารเป็นรวยด้วยนะคะสุดท้ายมักสินี้มาสกัยสกุลนะสลองตรงแท้ไม่ก็อินรู้เขาหลงโดยเสียงกันนะที่เราไม่สกันดีท้อทนกุเทอันนี้women ตรง Jasper Jubilee ตา church นะ acknowledge เราเทตัวนะแก้วปลาไม่ตรงเทไปนะดอยนะทนกุเวก็มันนะเตียวทุกก็มาอันนี้กระตังตะไคร้ดาร์คอตัวนะก็มันยังไงก็มันยังคราเตียวให้ exhortation กติวเราไม่ลัดซออันนี้ตรง former leaders เราไม่ women society ตรง secretary พงเราไม่ 70s แห่งที่ให้กันอยู่พงเราไม่ให้ก็มากันอยู่เตียวไกไม่อาศัยinvite เราแต่นะกงบ่มินิน้อยคงแท้ก็มากงตักมั่งมินิน้อยบำหน่วยก็มั่มสนี่อาศัยให้อันนี้อยู่ในสุมัยอันนี้ตรง mentors นะลุงกงไม่ปุยกันนะคะเขา journal education officers นะพงเล่าไม่ปุยกับไม่รนะก็มาแต่เอาให้กันให้กงรอเราปฏิเท่าตัวนะmadam อารีลิวนิวไม่กับไม่เราก็มากงรอเราปฏิเท่าสรินไม่ต้องรักวังเจียเราไม่ให้ที่กำจักผู้เขาทอดมังงามกงก็มารักวังตัดได้นะท้องกุ้ยใส่ตึงไม่ฮะจำเป็นตัวให้ตรงเชิร์ชเขาวงไม่ตาแล้วกันเขาclass 4 งานแต่อารมณ์เขาบำลอยร้องปอเขาบำลอยตะกี้ให้มาทั้งเขาตา1960ดาวดรนะทีวีซีเขาให้คุยเหตุจ้องเขาจอร์จอาคารนั้นไหนตรงที่ถอยนะคือแต่จอร์จกูงไงให้ดาวแต่ตัวให้คุยกูเท่าไม่ได้นั่นนี่เราใส่ตัวมีให้ women society ตรง secretary ชูเราด้วยตัวมีครัวจากปลนะเก่าทุกเก่าหรอไม่ตรงไงก็ยังครัวชาลาวนี้ตรงไงมา1960ดาวตระนะclass 5กูดีให้ดาวตาให้ดาวตระนะบัดตุยนะก็มาให้คุยจอสนายตัวนะให้ดาว ZDO office เขาจอสนายให้ได้แต่TBCต่างๆคุยแต่กูเท่าไว้ก็มากูมีการเขาจอสนายตัวนะก็มากูรักคริสเตียนไม่น้อทุจอสตันดินเทตัวนะก็มาตารักตัวแบบนี้นั่นเด้ก็ไม่ให้ดาวแต่ให้ดาวgo down area แต่ลำบุเลนตัวบางคนเนี่ยลำบุเลนที่น่ะอันนี้อยู่ให้เป้ากันไหนโซเฟียปูกันไหนที่ควอเตอร์ของผมเราด้วยควอเตอร์ของผมเราดูที่น่ะกันไหนอิมพัลทั้ง posting ตัดกันเสนี่คุยแต่อันนี้บัมที่ไม่ท้ออันนี้อยู่แต่
ให้เดาแต่อาศัยเราเสียลงปุยรนะจอร์จต้องจกิดาร์สบองคนเนี่ยก็มาอันนี้ก็มาดวงบัมติมไปทั่วขัดขัดท่าลาดีปุยกันไหนใจกำตัวผมแต่อันไหนตะเกียวนั่นไหนงับหัวจอร์จงับนั่นนะกังหิวตัวเป็นนะกังหิวตัวผมเดาแต่หนึ่งเต่าก็มากังหิวเราแล้วนะกระป๋องกระสีถอยมาแกอันแล้วฮักดีก็แต่นะให้กุ้มไปเดาแต่นะทีบีซีเขาบังกวงไม่นุ่นเทแต่นะไอ้ซ้อมตรงมาให้ลำแต่ทุกปริอาขัดดีเทไปนะทันกูไอ้รักวงตอนนี้ทันกูนังนึกว่าอินตอนนี้ทันกูก็มาให้ตรงทีบีซีให้ไม่คัดนั่นสินี่จอร์จแมงบ้ามีดาวตระนะวงไม่กวยนะวงกริวแล้วนะเจริญร้องไม่กวยนะวงแล้วนะก็มาไรหัวทุกของสายเมรุนิพงเท่าเราไว้ตัวก็มาให้คุยร้อนละก็มากูบางคนตรงกันไทยเลยนะก็มาลัดครนิเทตบุยครนิเทก็มาบายปัตตนาได้ก็มาไอ้นี้อร่อยนะขังนัดเต้าไม่ตัวมีให้ทีบีซีไม่น่าได้ไอ้นี่ตัวมีให้ลอบแจงเขาละอาศัยวงพิการเขาการสักตะทูไทยสักตะไก่ทั้งเดือนที่ไทยมาแค่แล้วนั่นแต่นี่ไม่ไทยทั้งเดือนได้กันแต่สิไม่โทไทยมามันนี่ไปนะได้แท้ก็มาไอ้รูวงพิการเขาไม่ปุยชัวร์ไม่โน้นปุยโน้นอันไหนโน้นแต่กันอยู่ลุ่นเฮาแต่มังมีให้ไม่จังสีไม่ตรงนี้น้อยก็มาลีดเดอร์โน้นตรงพาสเตอร์สุไรไม่โน้นนี่เฮามาแค่ก็มากันไทยแล้วนะก็มาเคนะตัวตอนนี้ตะกันแท้ให้ก็ไม่ตัวเงี้ยนี่กันดีตรงปันตีทั่วให้ถึงที่นี่ตัวน่ะนิ่งเต่าก็ไม่ตะกี้กันเดียวลุ่นเฮามังมีที่หายเต็งกลมสวยนะปังหูต่างไอวงได้ประการของอาศัยให้ตัว Women Society มันนั่นเรานั่งนี่ดิ่งเรานะเรานะก็มาสอบนะSecretary กันเดียวตรง record ก็แต่ Secretary Women Society ตรง Secretary ชุดเราเนี่ยไปนะ list เขา serial สุดน้อยให้ลงขดอาจารย์นี่เฮาเว้ยนะคำเตือนไม่ถูกโอ้ไอ้ Secretary กับกษัตริย์นักขัง Secretary ชุดเราแต่ก็ไม่ได้คัดเสด็จตาเรามาไงเราขังตัวไม่ให้ไอ้สับเดลนะไอ้ให้แก้มมันไงตัวไม่ให้ไอ้นิ่งเต่ากลัมทุตบุยชุนาติกีไอให้เดาแต่นอปังแต่นี่เทียมเรานี่ดิแท้แต่ปนุมังมีตรงคอนดิชันนี่ไหนแท้ก็ไม่ตะกี้แต่หูเขาพงมีตาปุยชอบยาไหนแต่กำไมพงคนนี้มาไอกวงรับตะกี้กำไมระดับไอ้นั่นนี่พงนี่ดิแท้น้ำผู้กำไมระดับกับผ่านผู้เราต่อกำไมบามเราจะกี่ขั้นสันนี้เต่าตรงคอนดิชันก็ไม่เล่กี่ดอยแต่ตัวก็ไล่ตับแท้ก็มาคริสเตียนปันติเห็นนี่ได้เท่าตับแท้ตัวนั้นไอ้ลาเราปุ่นนะเราบอกตัวได้นะทั้งกูตัวไงก็มาไปนะ appreciate ช่วยน้องนี่ตรง active days ไว้แต่หาพวกเขาก็มาไอ้ขังสุนัขตัวอาศัยให้อาสันไงไม่เย่ให้กุมตรงโปรแกรมเขาexhortation นั่นสิที่เราพูดนะ secretary ไปรนะเต่าอันนี้ตรง secretary ไปรนะอันนี้ให้โปรแกรมเขาเล่าขังกระดานะนั่งตะกระดาเรากันแท้ไหนตัวน่ะทราบนะไอ้รนะไอ้ทุลันนี่ชอบถอยมาแก่ขนาดน่ะตะบุยรวยตะบุยโจตะไม่ได้เต่าไทยได้มาแค่ก็ได้ตะบุยนั่งนี่รนะไทยก็เราพูดตุกคนนั่นเราไอ้วงได้ครั้งที่แรกก็มาแค่ไทยวงไม่ตรงจ้านั่นแบบแค่ไอ้ก็ไม่ตรงนี้ได้แท้ก็ไม่ตะกี้secretary ปุยรนะพรสุปปุณะไอ้นั่งนี่รนะข้าญี่ปุ่นนี่เฮานะตอนจับข้อเราไม่ได้สิเต็งกุม86 ตักไม่ตรงตะกูก็ไม่86 ตักไม่ตรงลงขนาดกตินนั่นสินี่
อันนี้ก็มาบำเราแต่เงี้ยตัวมันแต่ไทยเราไม่ตัวมันเห็นสนิทไม่ตรงเดตัวน่ะไปนั่นเราเต่าสั่งเราเต่าเว้ก็ว่านั่งนิวแมนไซตี้นั่นกวยคนแต่นี้สวยยำได้นะที่เราไม่ช่วยดีวะก็มาก็ให้น่ารักมั้งไม่ให้ป้าไปก็กวยนะให้ป้าสุดเกนนนไปนะขอเราไม่กระติวเราไทยไม่ขนาดนั้นไกด์ชุเราไม่ตัวไม่ให้ลีดเดอร์นั่นไกด์ที่นั่นเท่ตัวไม่ให้จะลาปัดเท่ก็มาไอเลี้ยงละสักการที่ท่านนี้เราไม่มีนั่นทุกไทยหลังนี้จะเขาว่าไทยเนี่ยไทยบางไกด์เด็ดที่ตัวมันรอแล้วสลาบุญเท่ละสาตุนเด้ก็มาไอ19สักการที่ก็มา1960ทั้งเดือนละบำกวงมีตายก็มากระดาเขาก็มาวังเต้ก็มาคอก็คุยไฮสเคนดรีเขาที่คลาส10พอนั่นเด้อันนี้บำดาวแต่ก็มีที่มีทั่วคลาส10รวยนะคอลเลจกูนะก็มันตายทั้งตะกันเสน่ห์ตายทั้งตาเราตาบำควันเสน่ห์ให้ตรงทีบีซีตรงลีดเดอร์แต่นั่นเรื่องนะกันอยู่ตรงโพสต์นี่ก็เออพอเลียสบุกันอยู่ตรงนั้นเจริญรองจัดเจริญรองเพรย์เฟลโลชิพตัวน่ะดูแลเล่นเขาได้ชมเราแล้วนะอันนี้ว่าเฮ้ก็มากริ้วนะก็ไงก็ที่ไม่ถูกทีบีซีที่ให้ลีดเดอร์นั่งก็เนี่ยตรงลีดเดอร์เท่ขนาดตรงจัดก็หักเท่ตัวน่ะไปนั่นละเรานะเราก็ตัดทุนกูนะบางตรงนี่ตรงแอคทิวิตี้เนี่ยเขาแล้วก็มากระดักเขาให้ก็มาบำมีกันเขาคอลเลจกูนะสุดที่วงมีกันเขาแต่นี้ว่าทีบีซีเขาบำแล้วนะเราหนึ่งก็แต่นี้ BBS คลาสพวกนี้ให้ก็มาอันซ้ำเราไม่ต้องchanceนี่เราต่อคนเนี่ยก็มาให้แต่ example กันสอบเขาpasal lam din herada za abuan gai bon ong ta tau thu khatani hau da ma khe kama aniu hai BBS ozon ni shu thau me kang the kama TBC ti tho tabui shu puni he kuma ku thau te me tho atong chas de te me te ai ning tau tan da bam de kapu anai haiเลี้ยงไม่ต้องให้ UBC ให้ล้ำประเทศล้ำประการบางครั้งเขางับโทษนักไก่นี้ก็มากันนิวระนะกันนิวระเน่งไม่ขัดเท่าไหร่ไปจอดแต่งับทุนหน่อยงับทุนนั่นนะก้าวบางตัวก็ไม่ตะกี้ไม่ลงเน่งเขาตาเน่งเงี้ยตรงนี้ตัวให้ชอนบางวงหล่อเพราะนั้นไอ้ทุบ่อยไม่ดีบ่อยดีก็ไม่ตะกี้กับปูทุอาปูเตอร์น่ะอันนี้60ดาวแต่ภาษาฉบับไม่แต่ป้าถอยเหมหลวงปู่เตอร์ฉบับคนเนี่ยก็มาเฮลูนี่ชวนนี่ไปจอยก็มากระวกแต่นี่หนุ่มเงี้ยนะเบะเฮนะชวนเราแต่ไม่ต้องอันนี้นุ้ยบางตรงเงี้ยนะเล่าสั่งเล่าให้ก็ไม่ดาวแต่หนึ่งเต่าเราไปแต่ตัวกับปูขังแต่นี้ดอราปูขังแต่นี้หนึ่งเราผู้การก็กระป๋อมไม่นู้นนี่คุยร้านนะบ่มเทลงเท้าเทก้มตินไปโทกำไมกระขังแต่นี้หนึ่งเรานะกำไมเรนะงักแล้วเขาต้องบักสั่นไอละซ้อมกันมาเก่านะบ่มสิ่งนี้กันหนึ่งกันเดียวกันนายนะงักเป็นนี้แต่ไม่ต้องลงหนึ่งคนใดบางคนนี่ก็มาTBC UBC คงงักไม่ตา TBC ก็ไกด์เต้างักได้ก็มางักไม่รวงคุยตระอันไหนทุก the last one งักเนียนลังงักเนียนเลี้ยงไม่แท้ไหนอะก็มา BC ก็งักแล้วนะงักรับปุเลปาสเตอร์เลยก็มาพูดเรารับตรงไงให้ก้มกันตรงไงตนะไอ้สาวเราตรงไงตรงเชิร์ชเขาหวังว่ามักตัดสั้นไอ้สาวมันจะติดกลมจุยนะปังงูดาวแต่กันไม่ตรงกันก็ได้how damang may kakatera na ang tao to tingkom 86 tang may na jubilee hai aniu sa Yesu ba may sarin mitong de to na zawlaw na women society may ni kan di ang tao tuang nai ba may
Women Society ตรง strength ตาให้ก็มานายบัมตระมังไงไรเขาท้อก็มากันได้นั้นอปุยจีอปุยชอบเพียไปคือเรนถ้าเท่าสู้คือแต่ด็อกเตอร์เนปุยให้นิ้วเวตาตรงอันไหนนั้นอปุยนั้นแท้ก็มากันดิวให้ไปนั่นไหนกันดิวจันไอปันบัมมักสินี้มาให้นิ้วเวแต่เฮาแต่มาแค่เฮาแต่มากกว่าการก็แต่กันดิวให้ปล่อยชนะไม่แต่เฮาแต่ในลอระมาตัวแบบไม่ตรงมาปุยนั้นแต่เฮาแต่มากไม่ให้ไม่ยังชิมตรงนี้นายแต่ไอสอบแต่แต่ทำไมกันดิวรนะไอก็เบียดขัดทั้งไอก็ขัดได้เลยโอ้กันดิวแต่กันดีปันตีตัวระนะลงแสงบำนี่มีตัวรับมาแค่นั้นให้ทุให้เรื่องละถอนว่าการลงตันบำนี่ตัวรับที่มีทุกันอยู่ตรายกันเท่ก็บางคนสินี้กันอยู่รวยหอยในเหล่าไม้จอร์จขังตันต่อเหล่าไม้กันอยู่รถสวยแต่เร่งมั่มได้ตัวมีแต่ไอ้ละเต่านะให้ตัวรถสวยปานเขาอันนี้ว่าใส่ให้86ตั้งไม่จุบลีให้ชุบอมตรงเท่ตัวไม่ให้ไอ้สัตว์เต่าเหล่านี้ตรงไงก็มาไอ้ที่บีซีเขาก็มากวางไงตะกี้ตัว active members นะตัวหวังมาแกก็ไม่ตะกี้ใครคนด้วนไม่ตั้งแต่ท่อหวังเท่ก็มาที่บีซีเขา active service นี่สุดเท่ active members สุดที่เป็นอย่างคนนั้นที่ Women Society ตรง Secretary พงนี้เท่ตัวปนก็มาเราเนาะไอ้หวังตั้งปุ่นละแกไอ้ขัดสนี้บวมไหลนี่สุดเด้ก็มาหวังตั้งมั่งไม่ร้อนนะเด้ government ตรงตานนี่ตอนเท่กุมเต็มไปทั่วไอ้หวังตั้งปุ่นละแกสาธิตสักกี่น้ำผู้คนนิ่มเราเด้นะให้ตรงเราไม่ปานคือใส่ให้ไอ้ดิ่งแบบตรงเงี้ยตรงนี้ให้ละเต่านะสอนเราตรงเงี้ยก็มาเป่าจะมีถอนกวางปูคันนี้เป่าจะเลี้ยงปูกันอยู่แต่อันนี้ตวงพาสเตอร์นุนเทก็มากันอยู่แต่นี้กันอยู่ปานคืออันนี้เต่าเผาเมื่อตรงเลื่อนลงเขาหายจอร์จนี้ได้เทก็มาเมมเบอร์นี่ก็ไอ้นะก็มากูนะผมตรงเงี้ยตัวไม่ไอ้ละเต่าเว้ก็มากันดิวรัสไว้ใต้อดีตเรียนเจ้าตัวไหนนิ่งเต่าไม่ตรงเงี้ยก็มาไอ้นั่งนิวรนาอาศัยติงไม่ใช่สกิตรีชุลเอาไว้ตัวไม่ขรนะกระดาเราเทตัวเราปุ่นไอ้ในรอทุเลยรอตะกี้นั่นนิวขังตัวปุยขังขันนั่นสินี่กายไม่ซ้ำมีชาวเราไทยมาแก่ขรนะกระติวนี้กระติวเราถ่ายมาใครก็ไม่ตะกี้เท่าไอ้เราขันนั่นสิตาเรากันมาขวนสินี่นางนิวของเราวงรันดังคอแล้วปากกันนะpresident นี่แท้ secretary นี่แท้มาทั้งสินะก็มาเข็ดนะตามกูไม่ให้อันนี้ตรงทีมเขาตายสมัยรุ่นสาวก็มาอันนี้ต่อให้จันไม่ระกรันดันดวงเราไทยนะสาวก็ไม่ระบำแต่อันนี้ตรงสปีกเกอร์นี่เขาจูบนี่แท้ไอ้ดูก็มักกันleaders อะไรอย่างพวกนี้เท่ทั้งกองผู้เท่ก็นั่นนะกันอยู่ต่อไปนะมิสเวก็ไม่ได้โชก็ไม่ได้คิดกันอยู่ตรงรอสวยเลยกันอยู่รถตลอดดุไม่ได้แสงละเราที่ไปแสงคนนั้นต้องเผานะก็มันตรงเท่ตรงสายก็ว่าไอ้สำลักไม่เขาไอ้ Bible บัมอาคารนั่นตัวสาวเรานี้ไอ้อันนี้ไรเลี้ยงเขาเราต้องทนกูเองแต่ละอันนี้ตรงสไตล์ก็มาสวยดีไซน์ก็มาทนจังบัมดินี่แต่ไม่แต่นี่ไม่ลงหนึ่งเขา question ชัวร์ไม่ตรงกันนี่น้อยก็ไม่ตะกี้
อาศัยทุกไอ้ในเราจังไงทนกูจังไงตัวมีตัวไงไอ้มองเราเอ็กซ์เพรสของมักชนิดไอ้ไปนะทนกูไม่เลยก็จะนะนั่นนี่เรานะให้ก็เราหนุได้ตัวไปตัวไอ้ในเรานะไอ้วงนี้ไอ้ตัวนะวงที่วงตัวแท้ก็มาในเราไม่ให้เชื่อสุเราเนี่ยตัวนะวงตัวนั้นเด้ก็มาไอ้ไบเบิลบัมขันนั่นตัวชาลานี้Romans 12 ตรงอักขัดเลยกันในแต่นะครับEnglish เขาก็มาปะปะเราคนนี้ก็ heading คือ Life in God's Service ใช่รักวงต้องตันไม่ปันตีทีนี้ความแท้รักวงต้องตันไม่ปันตีให้อดีตกำไว้ตัวเสือตัวมีแต่อาศัยนี้สมุนหรือสาวกันก็มากันดิวให้อิสราเอลมันนุนต่ออิสราเอลมันนุนต่อกลุ่มไม่ติงเมฆสมุนหรือนะต่อสวมเท่านั้นนะสาวกันไม่ตรงระบังแต่ก็มาอาศัยนี้อันนี้ต่อนี่สวมเราเท่ให้กุมบะไม่ให้ตะบุยตวงอันนี้แต่ให้คนนั้นตะบุยตันบูดานี่ตรงก้าวเดียตัวมีแต่นี้อันนี้จะใกล้คำเต็นท์ทุนน้อยก็มาไอ้ good news Bible ขนาดไอ้สอบประคัดตัวเราปนเนี่ย so then my brothers because of God's great mercy to us I appeal to you offer yourself as a living sacrifice to God dedicated to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer. Do not conform yourself to the standard of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know this will of God, the will of God, what is good and is pleasing to Him is perfect. อันนี้อยู่แต่ก็มาใช้สนอเป็นเที่ยวตอนนี้อันนี้ตัวไบเบิลคนนี้ใช้แต่ก็มาอันนี้อยู่เขาวิมันใช้ตีเท่าเดิมเขาใช้อยู่ตัวชนรายปันเรียนนี้ก็จะเอาเราเท่าไงเนี่ยสนอปุ่นคนนี้ชนรายปันเรียนเขาก็นะให้อันนี้อยู่แต่รักวงนั่นนะเจ้าเราไม่ต้องไปหายที่ living Bible คนนั้นอันนี้อยู่ตะบุยลัดสอดนี่นั่นโซ่รักวงเรนเจนเราไม่ต้องไม่ตายอดีตกำเจนโซ่ต้องไม่ตายอันนี้เรา question สุดงามมากเลยตั้งแต่สายต้องไม่ทุHis love is great ได้ลังกระตัวเจ้าเจียนได้ลังที่เป็นอย่างคนนั้นอันนี้สอดคำถ่ายมาใกล้ให้ต้องเจียนไม่ลงก็แต่ปอลหรือนะโรมันส์มันนั่นเขาสอนเราไม่ต้องและบำแท้ก็มานังนิวปันตีได้รักวงเรื่องอิสราเอลมันข้าววังนะอาศัยทุ่งข้าวเราเทศไม่ได้ถอยเป็นเต่าชอบไม่นุ่งแต่นี้ชอบกันไม่ได้ก็มาอาศัยนี้อันนี้แต่นี้ก็มาสอนได้บ้างไหมจำได้ปันเรียนนู้นคือเรียนbrothers นู้นก็มารักวงต้องเจียนลังไปจังคนนั้นรักวงต้องเจียนไม่เป่าสุนัขไอ้ปอลเนี่ยสอนมา I appeal to you ไอ้เรานั่นนี่เขาสอนก็มานั่นนี่ผมก็หักแต่ living sacrifice สุนัขที่กูจะรอตัวนั้นใช่ที่เราหวังแต่ที่เพียรแล้วครั้งที่กูจะรอ This is the true worship that you should offer ให้กันเล่งไหมกันลุ่มไหมตัวไม่ได้ยัยตัวนั้นใช่ก็มาให้แต่กันดีตรงลงเขาลงเรียวกันดีตรงสแตนดาร์ดเขาลงบำดังไงก็ไม่ตะกี้เราวงรักทุกไม่แต่เราวงรักแต่บุยเราก็เห่าเจ้าตัวไม่แต่อันนี้ลาแล้วนะก็ขังแต่อันนี้ลงตะข้อก็ปุกเขานางเดินถอยไปเป็นเนี่ยเราวงต้องเสรีนไม่ตัวเราวงต้องตีเปียนเรามาเราวงต้องช่วยไม่ได้เงี้ยนี่เราวงให้ตัวไม่แต่ถอยไปเป็นเนี่ยใส่มา
ไอ้ก็มาเจมินุนที่เล่อันนี้ตูมินุนหาsociety ด้วยนี้อันนี้แต่ตูมินุนได้กันได้แล้วเว้ยขนาดน่ะที่ Bible บัมเขากับบัมอาคัดคนก็คอยไปแล้วนะอันนี้ให้implement สุรับแบบนี้มีตัวหน่อยให้แต่ทุรับมาเกตนะทุนิ่งเต่าไว้อันนี้เขาเต่าเผานะตูมินุนเขางวยตอนนี้ตอนบัมเทระวังต้องเจ้าเจียนแต่นี้ถ่ายบัมเทระวังตอนเจียนแต่นี้อันนี้ถ่ายบัมเทก็ไม่ตะกี้อันนี้ตัวตูมินุนตัวตันเดวันเดียวตัวอันนี้ตัวเจริญรอง society เขาตัว pastor ขัดแม่ไงตัวไม่ pastor แม่ไงขนาดน่ะตัวไม่นั่นหรอกนะ qualify ได้ชั่วโมงไงนี่ว่าก็ไม่น่าจะ qualify ชั่วโมงสิ่งนี้อันนี้ตัวตัวลาลาอุตระมั้งไงตัวไม่ให้ไอ้ตัวpresume ชั่วก็มาเราไปตัวนาการแลนด์เขา pastor ไงนะเราเนี่ย Christian society เขา Christian country เขาทำไง Christian state ปังเขาตานาการแลนด์คนนี้ไปนะ pastor นายตัวมินนเขาเรียนนะเมฆาลายคนนี้นายเมฆาลายเขานายตัวมันไอ้สไตล์ไม่ถูกอันนั้นปุยกันไหนการ์ไม่ปุยหายกันสิบิดีแต่บางเขากันไหนรูมเมทเร่ sorry กันไหนรูมเมทสุลนะให้ปุยแต่ทุบิดีลอยเท่ลอยแล้วนะกระรำทั้งกุตระตัวเป็นการของมาพาสเตอร์ขังสุลากันเท่กันนี่รู้นะพาสเตอร์ขังกระรำไม่จ้าสนมากวดนี่มากวดได้ตัวก็ไม่ตะกี้อันนี้ไอ้คอนเทนต์สุดตรงไหมก็ไม่คิดมารำไม่เล่กี่ดอกเป็นการเขาอันนี้ตัว lag behind the age ตรงเด้ก็มาอันนี้อันนี้เนาะอันนั้นตากระติวแล้วนะระวังตั้งตาขังไปนะกระติวบางครั้งนายดีตรงไหนชาวเรานี้ตรงไงก็มาไอ้ทุตาปังงามไงให้ก็ไม่ให้ตัวตรงนี้แต่รับมึงอ่ะอันนี้ก็จัดเจ้าแล้วนะโตไปบางปุ่นนี้ตันเขาไปนั่นหน่อยเด้ระวังด้วยจุนไม่ตาอันนี้ผมนั่นก็ก็เห็นแต่ sacrifice ก็เราได้แล้วนะขณะเร่งไก่ปัตตะเขาตีก็เราได้แล้วนะตันเขาไปนั่นหน่อยได้ระวังตัวตัดไม่ปันตีเกี่ยวชูขังอันนี้ตัวระวังตัวนั้นเราหนีไม่ได้ก็มาผมจำก็เรียกระวังตัวตันให้ตันผู้ให้บางครั้งหน่อยก็มานั่งคำขอได้เรื่องเรานี้ตัวไอ้วิสุนี้ให้ตัวทีบีซีให้ตั้งจังให้ตัวจาร์ต้องจาร์สกวยนะรวยนะเจ้าบ้านนุ่มไม่ต้องจอดอาคาเร่เทก็มานั่นนี่รู้นะก็ไอ้ตันทำปะรับก็นั่นนี่ต้องคอปี้ชูบเนี่ยก็มาไก่ไม่ต้องไม่ได้อันนี้นี่ปุยโดนที่อันนี้เราตั้งงามไม่ต้องไม่ตัวเราก็ลงไม่ทำไม่ก็ไอ้น่าตั้งงามเด้ก็มาลงเน่งบักแล้วนะก็หอยนายแล้วกันหอยนายเราปูขอกเราก็เราเนี่ยดาวเราปุ่นเด้ตัวนี้ลงไก่ไม่ได้นะเราก็เราเน่งไม่เนี่ยอันนี้นี่ตอนบุกได้เข้าตัวน่ะไอ้สลามตรงนี้ให้เดินนะจูบลีสุดตั้งแต่ลอยรับจำต้องรับมันกันจูบลีข้างสองให้ข้างสองจูบลีแบบแบบนี้กูได้ไปกันเขาแต่เนี่ยให้ข้างสองสแตนดาร์ดนั่นเลยคริสเตียนตัวปันตีให้กุ้มดิ่งนี่นั่งได้ถ่ายปั๊บนี่ได้นักตัว experience ก็รวยตัวน่ะ Bible living Bible ก็ตัวใส่ก็มาให้เดินรวยอันนี้ตัว experience สุกงบอกก็โอ้เราวงต้องช่วยยำเราวงต้องเจ้าเจนต้องให้ดิ่งทะเลตัวน่ะอันนี้เราต้องมาสั่นได้เราวงต้องบางครั้งน้อยตัวน่ะมาสตาวนี่ตัวไงก็มา leading church ชุนี้แท้ไม่ต้อง TBC หรอกนะชุนี้ชุบ่ไม่แต่กี่หักข้างสองบุญนะชุเราได้ปัวตัวนั้นสาวนี้ตัว exemplary ชุไม่ต้อง church ไม่หรอกนะไม่บ่อยไม่จอดเลยนะใจนุ่มไม่ต้องจอดสุกันเดียวตัวนั้นนี่อาสาเรานี้ก็มา
changing society อันนี้รู้นะอันนี้ตรง society ให้ changing พงวังก็เราหวังก็หอยหนุ่ยก็มาให้แต่นี้ก็มาตอนนั้นบังก็อันนี้เขาหอยในเขาตะบุยเก๋ๆน้อยนะตัวนะสอนหนุ่ยตะบุยชุนาตะกี้อันนี้ตรง society ก็ตะกุมสันด drug addict ไปน้อยๆขนาดเราหวังตะถอยมังอ่ะคริสเตียนมันนอไทยนะทุสาตะกี้คริสเตียนมันนอสับตันบ้างไหมก็สับบ้างไหมตัวไม่เห็นนี่ไปนะน้อยไปจังกันให้นนตรงบุมังตระนะให้นนบุมังแต่พงวังขังอันนี้ว่าตันต่อขังกันกี่ไปนั่นน้อยเลยเท่าไรเขาwomen society เราเริ่มปุยนนเรื่องนั้นจังจังนุมาเกิดนะบันนี่สุดยอดเลยตะปุยนี่สุดยอดใส่แกงมาใครก็ไม่ตะกี้อันนี้แกงนี่ไม่ต้องมาเกี่ยวอันนี้ตรงรัสไซที่ก็ไล่เรานี่ไม่ต้องมาเกี่ยวอันนี้ตรง habit ให้ตระหนัก example สวยแต่ตัวง่ายมีวงปนเนี่ยอันนี้ตรง society ก็ไล่ปนเนี่ยตรงนี้ไงก็มาใส่เราจะชุริตัวบัมเต้ให้ตะปุยแดงครอยเรากงเราหนุ่มเรามั่งไม่เนาะเรากงเราหนุ่มมั่งไม่ตรงตาให้ไกด์น่ะตันที่เป็นอย่างเขาก็ตอนนี้ปะบัมตรงของไทยนี่ไงก็มา addiction ไหมเจ้า addiction ไม่นักไง drug addiction ไม่นักไงขนาดนั้นให้ขังแต่ว่าตะบุยเขาเส้นดุยลานี่นะไก่เฮาเทให้ก็ไม่ต้องบุมแมงที่ให้นั่งบ้านเขาบ้านเขาน้อยอะตรง burden ให้ตรงนี้แต่อันนี้แม่ใส่ที่นั่นนี่ที่นิ่งกล้วยแล้วนั่นน่ะอันนี้ซ้ำตูเมนซ้ำเช่นนี้กันได้ชุ่มไหมกันได้all women นี่ all women นู่นน่ะ younger mother นู่นข้างซ้ำแล้วตรงนี้ตรง Bible ข้างในเด้ Bible เขาไงไม่ปรีไปนั่นไหนเด้ตูไม่ปังเขาที่เท่ากระจาดเตะหมูดันเทียลอยส์เลยแค่นั้นให้ก็ไม่เราหวังตาเรากันไหมเราหวังต้องนะสักเราดูไหมดูไม่ได้ไปนะไบเบิลคนที่ไหนเด็กผมจะกระนั้นอันนี้นั่งด้วยกระห้าวไหมไอ้ตอนนี้ตัวนี้ตะบุยจะเจอตัวนี้อันนี้ก็ขัดดันละนะให้ข้างซ้อมบูมตอนกูตะโคตัวนี้แต่สักไก่สักกูนะก็มาซ้อมตัวไงก็มาอันนี้กันดีตีกลายข้อตัวเด็ดทอนี่รอสวยนะรอยซอตินี้กันดีลงปมเท่ขนาดน่ะซ้ำตินี้ลาบดมาแค่ก็เขาตัวนี้แต่ตัวไม่เงินนั่นใส่ตัวเด็กชัวไม่น่าไงใช่ผมยังขนาดอันนี้ society เต็มพรมชุ่มพรมมันแต่ยังคือชุ่มทันปะกังนั่งเขาเราก็เราเนี่ยเซลล์เราเด้ตรงนี้แต่นั่งใกล้กว่าตะกลอยโอ้ตรงนั้นซอยให้แต่ตอนทันบางครั้งกระติ้วนะบ้างไม่เข้าใจอันนี้อาศัยเรื่องyes ตัวเราแล้วนะตอนเท่าตะโคตรงนี้แต่ไอ้ก็มากระเรียนหน่อยตรงแต่ก็มาสกายชักกูนะสลาวไม่ให้เราคงเห็นได้กันเดียวก็มาทวนนี่ทวนกูแท้ชาวสวยไม่ตวงได้แบบนี้กวกเราหัวตั้งมั่งไม่เตะนั่นนี่เราเน่งชกเรานะสลาวกูเท่าทวนกูแท้ชวนกูฮาเกอันนี้แต่กระติวเล้าไม่ดูไม่สุไม่อันนี้กูกวยนะข้างกระติวเล้าไม่หลัดซอกไว้ไหมจูเราไม่ไกลนะจูเราของเทศแต่นี่ไงมาสอเราบ่ไม่ปุยรู้คนนี้เราหวังเลยเสียมบูนาทีเรานะปันตีรอริก้อยนะปันตีลงซิงอ่ะลงไม่ปุยสุกันเดียวแต่ไม่แต่ society จะให้เรานี่ก็มาสาเรานี่ตรงแท้ก็มาแต่ตัวนี่ว่าล้านเก่งอ่ะลุงเก่งอ่ะดงบารัตนะก็เต้นนะคะ boring นี่สุบังของให้แต่นี่ไงก็มีจังคราเตลให้ choreography ให้หน่อยก็มีจังครา BYF จะทั้งรุ่นนะ choreography สุเหล่านี้มีไว้แต่จำดอเราไว้ไทยวงเราดิขังก็มาแก้วไม่ตรงแท้ BYF จะทั้ง choreography เหล่านี้ไม่ไหวแต่วงเราปุถะก็การรอเราปุถะ
praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, we shout some praise, we celebrate, King of glory and reign. For you are riding on our praise, oh Lord. Sing, turn it out, this sound, oh yeah. And shout His name over all. Turn it up, this sound of praise, make it louder. Oh, lift Him out and shout His name over all.แต่ไว้แลมช่วยนะแลมเราก็ไม่คังตาทวนกูเทกันอยู่คนนี้เราหวังเราสวยเหี่ยมไกนะที่เราไม่สุกันที่ท่อก็มาไม่ไกนะนี่ก็ที่น้ำแพงมาของให้ตัวนั้นลำไว้ก็มาแต่ทุก presentation hour ตัวนั้นน้อยก็ไม่แจ้งใคร presentation hour ขอเรานี่ไม่นุ่นกวยแต่นี่สำดอเราบงของให้ตัวนั้นลำไว้ก็มากันอยู่แต่นี่ ready สู่เราบงปัวก็มาก็ที่นะคะ presentation hour ก็ว่าก็ที่นะคะสอนเรานี้ไม่น้อยก็ไม่แจ้งใครแสกก็มาลัดแสกซ้อข้างในนะเท presentation hour ก็ให้ก็มา presentation hour ตัวนั้นสละเวก็มีเจ้าตะกี้มีให้ถุยร้านนี้มีหัว a walk down memories lane แต่ที่หากว่าร้านนี้มีตรงไหนมีตรงเทก็มีเจ้ากี้ให้ก็มาเล่ามังอันนี้นะ presentation hour ตัวนั้นก็มาเล่าให้กลัมห่อmemory lane เขาไก่นี้มีให้อันนี้ตรงตะกันไม่ leaders นั่นก็ไว้อันนี้ตรง pioneers นั่นก็ไว้ให้นั่นแต่นิ่งเต้ามีตรงคงกันแต่สุปนี้ไม่แจ้งใครมาตาขันนะคะกันอยู่ก็ไว้นะกันอยู่ทุบบ้ามากบ้ามสนิกันอยู่เตาน้อสมัยกระทุนก็มาเอาสมัยบ้ามดุไม่นุ่นนะกันอยู่พรสนะก็มากรุงแฮมแล้วข้างตอนนี้ก็มาแจ้งหวยไม่ตรงไง since 1939ก็เขารับตัวไม่เขาตระหนักอาศัยงานไม่ลงเขาให้women society ตัวนั้นน้อยนะบ้าไม่ต้องพวมก็ให้ president ให้กลวนตัวนั้นก็มาพุ่งไก่ไม่ให้งอนรู้หรือพุ่งเราตั้งให้ใส่งานไม่ลงเขาก็มา secretaries นั่นให้งอนรู้นับประได้อาศัยพุ่งบ้ามีงานเขา secretaries ใส่งอนรู้นับประได้เราก็มาพุ่งเราตั้งให้ตัวมีตอนนี้ก็มาไม่กวยนะเขาก็มาที่ถอยเหล่านี้มีตรงแท้ก็มาอันนี้ตรง souvenir ก็ตอนนี้ก็ไม่หิเหล่าบ่แม่ก็มีเจ้าตะเกียบไม่กวยนะ souvenir ปอกมังมินี่หน่อยบำหนุ่ยก็มาไม่ไกลนะเขาก็มาสอเลียแล้วไม่ตรงไง secretary พุงอ่ะ president พุงดะก็ไม่นี่หน่อยให้ก็ไม่นี่ก็มาไปนะคะหน่อยเท่แต่ไม่ตาก็มาไม่ไกลนะเขาก็มาแก้วเดาเราไม่ตรงเท่ก็มาอาศัยให้อันนี้ตรง leader นู้นให้ก็ไม่ตรง Jasper Jubilee สุลนะอากุมเตนะ guest รับมาไกลที่ไทย reverence ไปนะคะหน่อยให้ก็ไม่ pastors นู้นไปนะหน่อยก็ไม่แต่ invite สุมังอากุมแล้วนะจุนี่ตัวนั้นนี่ก็ขัดบำหนุ่ยก็ไม่เจ้าตะกี้มีตรงโปรแกรมให้อันนี้ตรงลุงนิ่งเขานิ่งนะทุกงาตัดไม่ให้ก็กันเขา2008เขา remember your former leaders and imitate their faith ตัวไม่ตรง banner บังเขา Hebrews 13ตรง17ตรงเขาตระหนักกวดสุลนะอันนี้ระนะแต่กันไม่อันนี้ตรง leaders นู้นพุ่งเล่าไรไม่นู้นตานิ่งเต้าไม่ตรงโปรแกรมอาคารนี้เสร็จแล้วไม่ตรง
ไม่ต้อง follow up กุมนะอาศัยหอบไม่นุ่นนะกะเขาเรานะสุเล่าไม่ให้อาศัยให้ติงกุมเร็กแต่สัตนะสรุก86 years ตัวไม่ให้ก้อยนะเราหวงก้อยไม่ปอนอาศัยให้ก้อยนะ complete สุเล่าดิ่งเท่ตัวนะอาศัย2026ปันไม่กันเขาอาศัยให้คงง่อยให้แรงเรานะง่อยไม่ตัวเงี้ยตัวไม่ตอนนี้ไม่ไงนะเขาก็มาติดถอยเราไม่ตรงเท่ให้ก็มาอาศัยให้ง่อยนะบ้าไม่ตรงคู่ให้ทุ่มคุณนะ pioneer สุนะอาเป้าไม่ซีนิวไม่ก็ไม่รู้นะคงซอยมินุนตัวห้องเก่ามินุนรู้นะก็เล่ารับตัวคนนะ pastor พงรับตัวไม่กุมตัวนะกันนิวรู้นะอันนี้นี่ไม่ปุ้ยนุนก็ลงไม่พวมนายนี่ตัวนะหอยแจงหวยตัวนะ request ตัวนะน้อยเท่าตัวนะนู่เล่าไม่เขาตัวนะพงเท่าไม่แต่ให้ปุ้ยบูเขาเราก็เขาตรงไงตัวไม่นี่อันนี้ถอยเล่าไม่ใครกันนิวเขา black and white เขาไก่เล่าไม่ตรงรับแม่ใครกันนิวให้ illiterate สมัยไปรอนนั่นเด็กกันนิวเราก็เขาเล่าไม่แต่ให้ก้มที่ไม่ถูกให้ก็ไม่ตรง record ตัวนี้น้อยเล่าไม่แก่ก็ไม่เศร้าแต่แก่กันนิวเรานะก็ไม่ไปริงดิกดิ่งอ่ะบ้าไม่กันเขาดิกวมเลี้ยวตัวนักแก้วบ้าไม่อันนิวไปได้ไหม Mrs. ดิกวมเลี้ยวตัวนักแก้วไหมก็ละตัวนี้แถวดิ่งไรไม่นั้นเรื่องนี้ไปนะสอนเรากันเท่โซฟียาไปตัวนั้นนี่แก้วนะบ้าไม่ไปแต่ก็ไม่ริงดิกดิ่งอ่ะบ้าไม่กันเขาตัวให้ก็ไม่ตัวงี้ได้ตัวนะ verbally ก็ดีบิ่งเล่าไม่ลัดเขาตัวนะอันนิวให้ใส่ให้ไม่ตรง history ให้ก็เสียมแล้วนะก็เขาไม่ตัวไงง่อยไม่ตัวไงแต่ไม่ตอนนี้ก็มาไม่ไงนะเขาก็มาร้อนเดาเหล่านี้ไม่ตรงไทยให้ก็มากันนิวนะก็มาก็ลงไม่พวมแต่หุ่นน้อยนะบางคนสนิน้อยนะก็มา1939ก็ตัวก็มากันลงมากันนิวให้แต่เอาก็มาทุก formally ก็ลงมานี่สุบมักบำนี้หนูให้กองข้ากันในนะเขาคงก็ด้วยแล้วนั่นนี่ Christianity Christian สุมัย running ปั้นไม่ให้แล้วไม่กันนี่สุดที่พิจารณามันใส่แล้วนั่นนี่ก็มาบำคงไงอันนี้เราถอยได้ตักมาให้ก็ไม่เศร้าตะกี้กันนิวไว้นี่แต่ทุบบำมาขึ้นนะก็ไม่กันก็แต่กันนิวเรานะก็เขาเล่าไม่แต่1939คือเราก็มาเขาไม่ซีรอยเขาไม่นั่นเราก็เล่ารับตัวเขาpastor สุรับตัวไม่กุมได้ตัวน่ะเจ้าไม่กันก็ church ตรง history เขาอันนี้ก็ถอยไม่กันก็1939 to 1944ให้อาเป้าไม่ซีตัวไม่ปูให้เลยไม่ซีนิวไม่ให้เลยนะ pastor พงไรเลี้ยงไม่กุมสุบังคนนี้มีตังดักก็แต่ไม่ซีนิวไม่ตัวไม่ให้ก็ไม่ให้ pastor พงเลี้ยงกระทุบไหมพงล้วนกระทุบไหมกระตังเขาขาดพงได้ก็มาสุไม่ตังแต่กระลวนกระทบพงกงไงก็ไม่ทราบกี่พงไรเลี้ยงไม่กุมแต่ตัวตัว church history เขาจะอ่านก็1939บางคนไทยก็ไม่แจ้งเขาเลย1939เขาเขาตัวน่ะเท่ตัวน่ะอาศัยให้86 years ตัวไม่ให้อันนี้ง่อยบ้างไม่ตัวไงตัวไม่แต่นี่ไม่ไงนะเขากระเลยนะสาวเราไม่ตัวเท่ให้ก็มาสู่วงอ่ะ1939เขาเกี่ยวนะให้ไปนั่นปังให้ก็หล่อสอกันไหมกันนิวซันก็มาฮิลาไม่ไทยเลยนะก็มาสอนนี่เท่ Mrs. ดิกวมเลียว Mrs. ดิมาเลียว Mrs. เคนดีเลียว Mrs. ริงจัวเลียว Mrs. สักคัมปี Mrs. มิกลังเลียว Mrs. ริทัวเลียวกันนิวกันสนายเฮรอยก็มากระเขานะสุเล่าไม่ตัวไงตัวนะคดีเล่าไม่คู่ให้กันนิวโคโรนารีคอร์ดให้ตะบุยซอนนี่แม่ใครreturn เขาฮิลาไม่ต้องคาดสินอาริวมาใครก็มาผู้ไก่ผู้งางผู้ไม่ต้องไทยก็ไม่ทราบกี่church ตรงอันนี้ตรง society ตรง record เขาก็มาฮิลาบางคนเนี่ย1963ค่ะ March 13ค่ะอจอบปีไม่งั้นก็ไม่รู้นะรอกลุ่มเรานะไม่ตรง office สุนิไม่เทียก function สุนิไม่เทียก women society อาคัดน้อยนะ function สุนิไม่ให้ก็มาสุนิเน่ตัวไม่ตรงซ้ำใจเรานะกลุ่มเราไม่ตรง record ทุนไหนบางคนไหนก็ไม่แจ้งเขาใส่ให้1963คนน่ะก็เขาดัลนะ record แต่ฮิไกเราไม่ท้อให้แต่น้อยดับไม่แต่อาศัยเรียนว่าไม่ตรงเงี้ยแต่ไม่แต่นี่ก็มาสอนเรานี้ไม่ตรงเท่39หังรนะก็เขาแล้วนะตะบุยกุมแต่นะให้ดักเขาตรงแมงก็โซ่แต่ไม่ตรง question นี่ไปนะขน้อย question กงเด็กก็ไม่เศร้าที่เกี่ยไม่ตรง question ก็กวยแต่นี่อันนี้ก็มากระเพียนซ้ำแล้วนะก็นิ้วแต่แล้วเรียกถอยมีแม่แค่ฮิไกแล้วมีแม่แค่ให้ก้มเตนะเท่ตัวไม่ตาก็มาไม่ไกนะก็มาสักเราเท่ก็ไม่กี่ก็ดีแล้วไม่ไทยแต่ลอยนะก็เขาไม่ท้อมวยรำให้เตาก้อนเท่าไรรับตัวไม่ท้อ1939ครัเตาก้อนเราบดีที่เกตัวไม่จังครัใส่ให้ก็มาง่อยแบบไม่ตรงไทยก็มาให้ตรง record ให้ office bearers นะพงกงไม่ตรง record 1963ครัก็เขาไว้ให้ก็มา1963ครัก็เขาไม่คุยอันนี้เป่าสมัยก็จันสอเรามึงสอบผมก่อนเขา
มิสเตอร์อาร์เคนำความตัวไม่ปูให้รู้นะ President พงเราไรบางคนเนี่ยตัวไม่แต่ก็มันน้อยบางคนเท่ให้กระตังถ้าเขา President พงกล้วนไกลเราแต่ไม่ให้มิสเตอร์ฮอตเป่าแกงไม่ก็ไม่รู้นะ1966 69งั้นให้ก็ไม่รู้พงเราเองพงไรไม่ปูตัว1963 to 65พงเราเองกล้วนไกลแต่ไม่ตัวนะ66 corona 69ก็มันนะให้ตังถ้าเขาอันนี้ออเรนเจียนไหมอันนี้อยู่ไหนสุดไหมไม่ไกลนั่นเราถอยเนาะไม่ลอยสปุยแต่ว่าไม่แต่ในแรงปานไม่ก็ไม่รู้นะ1969 to 72พงเราเว้ก็มันนะให้ตั้งแต่เขามิสเซสซารีลิวแกงไม่รู้นะ1972 to 1979ให้พงเราเว้ก็มันนะมิสเซสจิวไกลิวแกงไม่ให้อันนี้เราไม่ไกลนั่นเราถอยบ้างไหมเป่าเล่นหนังปุยแต่ไม่แต่แท้นี่ปังเขาก็ไม่ก็แจกมาแค่ก็ไม่นี่1979 1980เขาหมาย President พงเราเว้กระตังถ้าเขา Mrs. ไกซุงบุยลิวแกงไม่ก็หมาย1981 to 1983ให้ President พงเราเว้ให้ตั้งถ้าเขา Mrs. TP ทันกวงลิวอัทันตัวนั้นนี่แกเว้ทันกวงลิวกวนไม่ตัวนั้นซอยให้อันนี้เราไม่ไกลนั่นเราถอยว่าไม่ในเลี้ยงปุยแต่แท้เลี้ยงปุยแต่แท้ก็หมาย1984ของพงเราเว้ก็มากระตังถ้าเขา Mrs. อัทอนเจกับไม่อิสตาร์ปุยแต่ว่าไม่อันนี้ปุยแต่แท้ก็มาอิสตาร์ปุยแต่ว่าไม่ตัวนั้น1985 to 1992ก็มาพงเราด้วยกันแท้ก็มันนะ Mrs. อจิงลิวแกงไม่ก็หมายรู้นะ1993 to 2000ก็หมายรู้ก็มาพงเราด้วยให้ตั้งถ้าเขา Mrs. คิวซิลลิวแกงไม่2001ก็ไรอาศัยงานนะก็มาพงบะเมย์ตัวไม่ตา President ตรง list ให้ก็มาไม่ไกลนะเขาแก้วเดียวเราไม่ตรงแท้ก็มา Secretaries พงเราไม่ให้ President จันคนนี้ก็จะเรากันแน่ก็มีสัก Secretaries พงเราไม่นุนให้ก็มาปอกไก่เราด้านนี้1963 to 69ให้ Mrs. อเรงปานไม่ก็ไม่รู้นะพงเราเว้1969 to 1972 Mrs. อเซมปาไม่ให้รู้นะโซฟียาปุยตัวบ้ามิตรเทก็มันนะ1972 to 74ขาด term ขาดก็มันนะ83 84ถึงก็มาขาดพงดับไม่ให้นายเลี้ยงปุยเราก็มา secretary ให้นี่ก็พงเราได้ก็มันนะ75 76ก็ว่านายปุยนายปกเรียนหนังปุยเราก็พงเราได้ก็มันนะ1977ก็ว่า Miss กุยเรียงผิวลิวป่าไม่ก็ไม่รู้นะก็มาพงเราเว้แต่ไม่แต่นี่ก็มา record คนน้อยไม่ไทยแต่ลอยนะก็มาไม่ไกลนะเขาแก้วเดียวเราไม่ตรงไงก็มา Mrs. อารีลิวนิวไม่ก็ไม่รู้78 79แต่เอาให้นิวหูคนดิ้งก็มีปุยตะก็ไม่นี่ก็มาพงเราเท่แต่ไม่ต้อง record หน่อยให้ก็มาแต่เอาให้ Mrs. ID อสองลิวก็ไม่นี่79 80ก็ให้ก็มาพงเราเว้ตัวน่ะหน่อยเท่ก็แล้วนะ Mrs. JD ลิวปานไม่1981 to 82ก็มา Mrs. Helen ปานไม่1982ขอพงเราเว้ก็มันนะ serial number 10เขา Mrs. Hakim Gang ไม่ก็ไม่รู้นะ1984 to 1988ให้ secretary พงเราเว้แต่ไม่ต้อง record ให้ก็มันน้อยก็มัน number 11เขา Mrs. Ami Liu Guan ไม่1989 90ให้ลงเขาก็ไม่พงเราเว้ก็มันนะ Mrs. อจิงลิวแกงไม่ให้91 92เขาก็ไม่secretary นี่พงเราเว้แต่ไม่แต่ก็มาน้อยเท่ก็มันนะ Mrs. อตีน่าแกงไม่อตีน่าป่าไม่ก็ไม่รู้นะ1993 to 2000ให้ก็ไม่ secretary ก็การติงแสงสีนะก็ไม่นี่ก็มาพงเราหมวยก็มันนะแต่ให้ last เขาไอดิ้งบ้าไม่ Mrs. ไม่เอาทวนแกงไม่อะไรนะนี่2003ครับ till date แต่แพ้ให้ก็มาก่อยนะเราก็จะเรียนปอนเขาก็มาพงบะเมย์ตัวไม่ตาไม่ไกลนะเขาก็มาแก้วเดาเราไม่ต้องไทยก็มันนะแต่ทุกขอเราบ้าไม่นุนปังแต่ready สุบะไม่ตุท่าแต่เอาให้แก้วเรากันมีจันแก้วเรากันมีก็กวยแต่ก็ไม่ไปบ้าไม่นุนนี่กงเราปัวบ้ามั่งไม่นุนก็กวยแต่ก็มาก็กวยตรง family members นี่ตัวกงดิ่งเราปุดิขังตอนนี้ก็มาจังหวยเราไม่ตรงไทยไรเลี้ยงไม่ขอ pioneers ก็นุนปังแต่กงเราไรปัวตัวน่ะที่ถอยเราไม่ตรงไทย Mrs. ดิกอมลิวแกงไม่ Mrs. ดิมาลิวกะไม่ Mrs. เคนดี้ลิวนิวไม่ Mrs. ริงจัวลิวเอสปานไม่ Mrs. สักคัมปี Mrs. มิกลังลิวแกงไม่ Mrs. ริวทัวลิวแกงไม่ให้นุนปังกวยคนไม่นุนแต่บ้าไม่ตุท่ากงดิ่งเราปัวตัวไม่ตา
ให้พูดตรงสเตจของวงดิงเราปัวตัวน่ะแจงห่วยมีตรงแท้แต่ให้มิสซิสแคนดี้หรือก้อยถ้วยก้อยปุยตะงักปัวก็มันน่ะให้มิสซิสริงจัวลิวเอสปานไม่ตัวมีให้รังคัดเทไปน้ำลิงหรือปุยก้อยให้ตัวก็มันแจงกระให้โรสลินตะกงนี่ของมันได้หรือว่าอย่างเงี้ยนี่กงเราปัวฮะกระปูบำให้นี่โอเคก็ไม่ตัวไทยมิสซิสสักคำปีให้นุ่นหายแต่ดิ่งบ้าไม่นุ่นหายแต่หายนี่ตรงpioneer members นุ่นตรง family members ให้กระเตากันเนาะนุ่นปังเฮตัวมิตรกุมสาวเหล่านี้ให้สังทวนน้องปุยกันนี่บ้ามังอ่ะสังทวนน้องปูบ้ามังอ่ะนะคะสังทวนน้องปูก้อยบ้ามังอ่ะลูดัวลิวบ้าไม่ทั้งอ่ะสังทวนน้องปูวงที่มังนี่ถอยมังสิไปดีกว่ามีตัวแต่บ้ามาไงแต่บ้าไม่นุ่นคำแต่ก็มาทางตีเราฮะให้ยายให้ดิ่งไรเลี้ยงไหมฮะนายสักคำพี่ตรงนั้นไปสักคำพี่ตรงนี้วางฮะค่อยกงดิ่งเขาสิซีเควนซ์ของดิ่งที่มังให้แต่ไรเลี้ยงไหมครั้งมิสซิสดิกวมเร็วแกงไหมครั้งวงตีเราไรฮะให้กระเตาเต็นให้ก็มากระตังถ้าเขามิสซิสดิมาเลียวกะไม่ตัวไอ้ที่ถ้าพูดแล้วขังตีเรานี่สิจุบมักสู้เจ้าว่ากระแมงตะกระแมงนี่เราเต็นสิให้เรือไปสิ่งไปตวงให้กระตังตะคอมิสซิสแคนดี้ลิวข้างทั้งกงนี้สิแคนดี้ลิวนิวไม่ให้ยายเป้าไม่ซีแต่ว่าไม่ปูไก่กับไก่ปุยจันให้แคนดี้ลิวแต่ว่าไม่หะก็มาให้เรากับแมวปุยระวงรอแต่นะแท้ก็มันนำมากระตังถ้าเขามิสซิสริงจัวลิวเอสปานไม่ริงจัวลิวเมื่อไงน้ำบ่อนกับพี่เราปัวกระตังถ้าเขามิสซิสสักคำปี
เต็นนั่งแทนนี่เต็นที่นี่ให้ตั้งตะคอมมิสเซสมิกลังลิวครับเข้าสิลั่นไปฟันของติดให้กระตังตะเขามิสเซสริวทัวลิวแกงใหม่ริวทัวลิวแกงใหม่จบนี่ไงใช่ confusion หน่อยแต่นักขวัญเทก็มาริวทัวลิวแกงไม่ขังตะกงตีเราให้อะไร pioneer members นุนตวงกายคุณนุนปังระกงรอเราไม่ตรงเทนังนิวหวยแต่นี่ไปนะทวนกูเทก็มานังนิวบำหังไก่เราได้สินโอเทแต่ไม่แต่ทวนกูน่ะก็สลาวไม่ตรงเทมาไก่น่ะบอลพี่เรากระตังตะเขาแต่ให้ president กอยนุนปังขังตะแก้วปะเหล่านี้ก็มาแก้วเราไว้ที่ท่าเจียเรานะกงเข้าว่ากงดิ่งเราได้ปัวตัวไม่ตะMr. RK นำความกอยกงเราปัวก็แล้วนะ Mr. Hot เป่าแกงไหม Mrs. อเรงปานไหม Mrs. สารีลิวแกงไหม Mrs. จิวไกลิวแกงไหม Mrs. ไก่สงบุยลิวแกงไหม Mrs. TP ทันกวงลิวกวนไหม Mrs. อทอนเจกะไหมMrs. อจิงลิวแกงไหม and Mrs. คิวซิลลิวแกงไหมไม่กว่านักก็มาดิ่งเรียนเราปัวฮะไหนนั่งห่างเดี๋ยวนี้ค่อยก็มาดิ่งเราเอาแดงดิ่งนี่เดี๋ยวตาคันนักขังรำตีเรามีนะเมื่อไงนักวงตังเขาซื้อตักมักดิ่งไงนี่มิสให้ข้าเป่าแท้1 2 3 4 5 6วันรู้ดิ่งนี่ตรงนี้นะในใจนี่งังเห็นนี่ปุยสตาร์ปุยปอนงังเห็นนี่ปุยงังเห็นเท่าอันไหนปอลินนังปุยพรกวงเราหนุไหมหน่อยปนี่อเป้ากงมักได้ต่างที่นี่ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะกิฟต์แกงไม่ได้มิสเตอร์อาร์เคนำความขังก็มากวงทิพย์ให้เข้าตีนี้สิทนกูนะมันใกล้หน้าบอลหิวเราก็มากระตังตะเขามิสเตอร์ฮอตเป่าแกงไหมคุยตะกระแดะกระหูตะก้มเราเลยติเหฮอตเป่าแกงไหมจีเข้าตีนี้
อเรงปานไม้มิสเซสอเรงปานไม้คุยละปะกะแขวตะเข้าละปะเราหลันต้องให้คุยจีเข้ามิสเซสอเรงปานไม้กระต่างตะเข้ามิสเซสซารีลิวแกงไม้ให้ต่างให้จะทำมิสเซสจิวไกลิวแกงไหมจิวไกลิวแกงไหมครับละปะเถอะทั้งอ่ะมิสเซสไก่ส่งบุยลิวแกงไหมเข้าจีท่านกวางลิวกวนไหมท่านกวางลิวกวนไหมให้ต่างไทยมิสเซสอทอนเจกะไหมมิสเซสอจิงลิวแกงไหมให้ตั้งตะขอมิสเซสคิวซิลิวแกงไหมให้ใหญ่ President พุงเล่าไม่ก่อยนู้นคันนี้พุงบ่มไม่กันนิวหวยเท่แต่มาไก่นักคนเรียนแล้วไม่ต้องเท่นังนิวหวยแต่ไปนักทวนกูเท่มังนิวบ่มไก่เราจะสนุกเป็นเท่แต่เนี่ยเชื่อกระปั๊มไงเด็กกระตงกระปั๊มชาวเส้นไม่เกี่ยวเส้นคอเราบ่มเส้นก้อยไม่เกี่ยวดวงไก่เราแต่หัว Secretary ก่อยนู้นข้างว้ายด้วยทงกูหาด้วยSecretary ก่อยนู้นข้างสอนเราได้เป็นนิเทศ Mrs. อาเซมป่าไม้ Miss กุยเรียงผิวป่าไม้ Mrs. อารีลิวนิวไม้ Mrs. ไอดีอซองลิว Mrs. เจดีลิวปานไม้ Mrs. เฮเลนปานไม้ Mrs. เฮกิมแกงไม้ Mrs. อามีลิวกอนไม้ Mrs. อาตีนาแกงไม้กันนิวกูไว้แต่นี้กระตวง representative ไหนท่านนี้ก็มากวงเราปุ๊บกับผ่อนร้อนนี้มีแต่นี้เต็มเจ้าเรานากวงเราปุ๊บท่องะเข้างะเข้าก้มดิ่งเหรอMrs. อาเซมป่าไม้ Mrs. Miss กุยเรียงผิวป่าไม้กงที่มังไงนี่ในนี่ Miss กุยเรียงผิวป่าไม้ Mrs. อารีลิวนิวไม้ Mrs. ไอดีอซองลิว Mrs. ใจดีลิวปานไม้ Mrs. เฮเลนปานไม้
Mrs. Hegim Gang Mai Amiliu Gon Mai Mrs. Atina Gang Mai and last of all Teo Hai Asem Pa Mai Khang Ti Tang Kan Eju Thai Miss Guiriang Phiu Pa Mai Tong Lap Gong Da Putho Kamai Pai Gong Ma Khai Ki Apui Nang Ro Ha Ham Lau Ro Ha Ni Chuan Kai Da Pun De Kom Se Ni Chuan Lau Da Pun De Chuan Kai Da Miss Guiriang Jang Khon Loi Lung Ko Ta Thi Lau Ra Ti Mrs. Ari Liu Niu Mai Mrs. ID Song Liu Khang Ni Ko Ma Tapasin Nu He How to ID Song Liu Mrs. Zaidi Liu Pan Mai Guang Ti Mangai Hini Nai Khang Nang Lo Lo Mrs. Helen Pan Mai Helen Koi Ni Guang Ti Mangan Ni Lo Lo Here Helen Pan Maiมันรอเราน้ำตีเราMrs. Hekim Gang Mai เขาคุ้มตีเราก็มันรอเราเลย Hekim Gang Mai Mrs. Amiliu Guan Mai ข้างตอนนี้ก็มาตับปะปะฮะAmiliu Gon Mai ให้ตั้งตะเขา Mrs. Atina Pa Mai ให้กันนิวกูไว้ให้ Secretaries พงเล่านะบ่มีนันปังแห่พุงเล่าก็ไม่ก่อยนันปังแท้พุงเล่าบ่มีพุงเล่าขวนไม่ปุยนันเทแต่ไม่แต่ก็มาไก่นครเดวเราไม่ต้องแท้ไปนัดทวนกูแท้ทางนิวบ่าวไก่เราแต่บอกไปนัดทวนกูที่ได้นิว presence เราไม่กันไปก็มา gift and presentation ตรง item เรามาเก็ตที่ไทยให้ผู้ตรงโครงกันหลังห้อให้เข้ารวยๆแท้ก็มาไก่นะข้างตาไปนะคะทวนกูแท้องแจงขอตรงอารมณ์เอาตะแก้วบนหนุ่มขึ้นก็ไม่แจงใครแถวทุกอันนี้ลูกก้อยไม่คันกิงสัมปเนี่ยไม่ไกลนะแต่ลุงแถวครับก็ไม่แจงใคร Miss Fiona ก้อยไม่ Founder Catch Ministry ก็ไม่แต่ก็มา ready สุดเราพุทธตัวมิตรก็มาแต่ Secretary พงจีนะพงมั่มปุยเทรอนะกษัตริย์แก้วสี่หมดเลยเทไม่ได้ห้ามเราสกัดก็ช่วยมึงจ้ะ thank you Hymn dot Lu Khao 332 Living for Jesus a life that is true ตุเมตะสวลนิเทไม่กวนรูเขาสุยามพังปนิเทตุเมตะลุมเทร
ไม่กระทุ้ยนะคะสวยยังไงในที่เราไม่สวยที่เท่าทั้งกูไทย ก็มาเจาะนี่จังนะบัมสนี่ offering collection กันแต่ก็มาไก่ไปแจ้งใคร offering แต่ก็มา collection สุปนิเทอาสาร์นันกวยแต่ก็มา collection สุเหล่าปุถิขังก็มาแจ้งหวยมีตรงเท ready สุเหล่าปุถก็มา music แข่งมีแต่นี่แท่งมาตาขันนะสิงะลูใจเราได้ปุถิขังแต่ให้ offering collection กันขอส่วนเรานี่ไม่ให้หิมได้ลูกขอ343 a living sacrifice ให้แต่ก็มาส่วนปนิเทมาแจ้งใคร music committee แกงแต่ praise and worship team แต่ของเราพวกตัวน่ะแรงหวยก็มาอาสาแกงมีใจ ready สู่เขาจ้า Hello, check. Hello, check. Hello. Irene khang thai mai pu Krista Ragwang na ta siane Tan phi thai mai đâu na ai ro Kai pat ka phang qua Akai pat tiang si bo mai La wo ai lung lên can điêu alung khao tiếng sang ram biu mai kai pa rakat tung wang khang ku tao ma di lan da tu biu sa la awang khang kat lau Tiang si bao mai la la wa ai waye upon Krista lung lin kan di alung khao ting sang tabui kai pat kat bam sini apau khang tui lam apum anan mu guai pungwa in ring kai pat suna akai pat tiang si bo mai la la ai waye upon Krista lung lin kan alung khao ting sang anan nu goi ai ti pate kai pau nang tan kai sam riu hai pung gan tat ni mai nun Krista hau akai pat si bo mai la la wa ai waye upon Krista lung lin kan di alung khao ting sang Irene khang thai mai pu Krista ragwang na ta siane tan phi thai mai đâu na ai ro kai pat ka khang pungwa
ได้ Mrs. Qsing Liu อันนี้ตรงดิแกนกุมลาเราคุณเทไม่ไงนับปีผมไกลเราเทกลุ่มเขาดำเปล่าเรากวางนังแต่ได้นะทุ่งกล้วยกระแสงทุใส่นังด้วยนิ้วก็กล้วยตากะกำกะบำบำใบนะบำไม่ก็กล้วยตานังด้วยใจกระดิ้วเราเทอันนิ้วตวงทวนกล้วยริงเปล่าเรากวางอันนิ้วตวงริงปุ่มนานูก็กล้วยให้ริงเปล่าเรากวางนังเขากัดกุลาเวกุมาเตาให้อันนิ้วก็กล้วยตานังด้วยใจกระดิ้วเรานะอันนิ้วข้างนังตรงสวยยำไกนาทีเรานะบำไม่ลงเขาอันนี้ก็กวยรุ่นนี้ตัวนับป้อมระกวงนังขังกตีนมีตัวกายปัดคนสินี้นังเขาที่กูเรานับป้อมไม่ก็ภายใกล้เรานับป้อมไม่เสียนบำก็กวยนะฮะริงเป่าระกวงนังเขากัดกูเราไว้นังรุ่นนั้นสวยยำเรานะนังหิมขังขันีป้อมระกวงบุแมงไกนักความไม่เขาปิ้วไม่สุกันดีกว่านังรุ่ยสวยยำเราว่าตัวนั้นริงเป่าระกวงนังเขาที่กูเราได้กระลวยไปตรงเท่กูมาป้อมระกวงนังตาได้นะทุ่มกูไว้ใส่ติงไม่ใครนังรุ่ยอันนี้ก็กวยตาใจกระริ้วเรานะอันนี้ก็กวยขังป้อมระวังก็กุมกะกันกายไม่นั่งดุยตีเล่าไม่ขังตากังงันแม็กงันนังตาได้นะทนกูไปตรงเทก็มามีดวงเสียนให้กัดปลานะก็ข้าเรานะบ่ไม่สะบวนนั่นก็กวยนะเขานี่ริงเป้าระวังนังดุยนะสวยเหียมเราก็มามีดวงควงกันให้ป้อมระวังนังเขานายบ่ไม่ปวดรวยก็กวยนะคันนี้อันนี้ดวงลุงเน่งอันนี้ดวงทวนก็กวยนะให้ริงเป่าระกวนังหิมค่ะนังรุยสินปิวเรานะสวยเหียมเราปัวตัวนะก็กวยนะให้กัดกุเรานะส่วนไม่นังบังไอปาปีด้วยนังโคฮิก็กวยให้ติกุเรานะสวยเหียมเราค่ะพระบ้องมิจิสุคริสตันทันมิจันเขาในจิสุจันเขาเลยอาเมนเดี๋ยวให้อันนี้ตรง guest choir นะ special number ทีนี่มีหูเขารับอาคัดนะคะเทียนเราด้านนี้ก็มาเดี๋ยวให้อันนี้ตรง women members นุ่นปังเขางั้นเดี๋ยวเลี้ยงไม่สุนัข95 years ลุงตั้งบ่ไม่อาศัยให้เราคอยงังตั้งดิวนะงักไม่ขันน้อยก็มาให้ขังตากระตินนะคะกระตัดทุนกู้ไม่ตรงในล้อไม่ตรงตอนอาคัดนะคะตอนเหล่านี้นะให้ตากระกันให้ล้อไม่ตรงไงมากระลุงห้างบ้าไม่จำดอนบ้าไม่กวยแต่ปลาเราปัวกันแถวเลี้ยงไม่ข้างที่เรานี่ไม่ตะก็มากันแถวเลี้ยงไม่ปุยตะแต่ปุยเขาดงปะโซ่ดวงงเราปัวก็แมวปุยตะกระสันให้มิสเซสมาเซลิวปานไม่ตัวเฮ้ก็มากระไม่แต่ทั้งงงเราปัวอดัมปุยนันนี่แกวเวก็มาดวนไปแต่นันนี่แกวเวก็มากระไหมแต่ก็มันดวงของเราปุยท่าให้ท่างางตักมาซื้อก็ตะไคร้ทีเราไก่งาปุ้งดีฮะก็มาpresentation จำดอเราบ่มีนุ่นปังตาให้นุ่นปังตานี้ก็มา ready สุดเราปุถุกุมละนะถ้างั้นดวงงงฮะก็หูแต่ก็ดวงงงเราแต่ริมเลยไก่นาทีแล้วคำงานต่างซีปนี่นี่นะได้งานไม่กล้วยนะจ๊ะทั้งกระเจ้าแต่ตีกรีแล้วอ่ะให้กันแถวเลี้ยงไม่ไปให้ก็มา president ปุยตาเข้าวงเด้งเราปัวเข้าวงเด้งเราปัวpresident ปุยตา
ทั้ง citation สินไม่แก่ไม่แต่นี่ปาเราปัวแต่อะไรไม่ขออันนี้ใส่ speaker สเรานี่แม่ Reverend Dr. รัฐไทยเรียบไหมก็ไม่แต่มาตาขัดแท่งกงดิ่งเราปัวไอ้ตอนนี้Yes, go ahead. Kuma saya, saya, ani utong program tadi tu ilau khang roy tu na, thai tau lau tu na ilo nangang ba me ani utong guest choir tong leader puiru na ni thang agong lau po tu na, jang hoi mi tong the guest choir. Atawai kabam lo lo da kanai tu thai special number Tamenglong Baptist Church choir kaniu ro ko makagan ta gong lo puthoเขาอันนี้อุตนิลุส่วนเราข้างลำถอยมองไปนู้นตาแก้วเรามาข้างตาไปนะจะควงสวยอันนี้ตัวมิวสิกทีมอันนี้ตรงจูบลีตรงแควร์เรานำไปนะส่วนจุยส่วนเราก็ไม่เขาตาอันนี้ตรงลูส่วนเราห้องไปนั้นทำฮักบนหนูได้ก็เลยนะอันนี้ตัวเขามิวสิกนี่ส่วนคอเรานี่ตรำแค่ตะกี้บูแมงทันมาส่วนคอเราข้างดีแท้ลูกก็บอกตั้งกิ้งสุยนั่งกิ้งเราโป้แต่อันนี้ส่วนนี้ไม่รู้ให้ตะไรกันไม่เป่าจิงคิวล้มก็ไม่รู้นะแอนเทมสุนะคอมโพสเราไม่รู้เว้ยก็มันไม่ตรงรูที่ให้อันนี้ส่วนเรานี่แท้กระบอกตั้งกิ้งสุยนั่งกิ้งเราผู้ท้อง
แต่บางคน information ทีนี้นะchoir members นุ่นไรตัดกลูนะบ้าไม่ดักเขา information สุนัขก็มาทีเหล่านี้อาศัยติงจินปุงปุงอุมาคอยครอยตสัดมาคอยแผ่วให้ celebration evening service สุนัขก็มาหน่อยเขาให้ speaker สุเหล่านี้ไม่รอย Reverend Doctor นำสดายกับไม่ pastor กับไม่ปริเราปนี้ moderator นะ Mrs. Jovita กอนไม่กับไม่เราก็มาดิ่งเราปนี้ choir รอย combined choir TBC ให้เราก็มาดิ่งเราปนี้เท่ก็มาคุยให้service ตรง schedule ตัวทุกก็มาสอนละแค่ก็ไม่เจ้าตะกี้ติงจินไหนนี่ไม่ก็อินักวงกระเจ้าสุยนักกระเจ้าเราได้ประเดี๋ยวครั้งก็มา service ด่วนแต่รวยกันไอ้จุดท้าย entertainment program ไปนะคะน้อยไม่ก็นักเขาก็มา advertise เราไม่ตรงให้กระแปงห้างรอยมันใส่เจียนกงละนะไม่ก็นักครั้งในโลนันนุ้ยบำหนุครั้งมันใส่เจียนเรากันแน่ให้แจงรอยไม่ก็นักวงสุยนักวงเราได้ปัวติงจินกันนี่แต่ไม่แต่ก็มาอาหูนาทีถอยแล้วไม่ตรงเท่อาเตียวทู scripture reading หน่อยเท่ Mrs. อารียงเรียบไม่ก็ไม่รอ scripture แต่กงกับพอเราพอดีเท่าก็มาอ้อยเท่าดิ่งดับมักษณี speaker ปูรอยกันแต่ก็มา scripture reader ตัวรวยกันถ้าก็มารอดักกันดีห้องไม่ไหวนะเลยจะเล่าขังไรไม่ซามูเอลสนายตวงอาคัดกระรุ่นอักนายแผ่วก็มากิเรนเจริมไม่นุนไรริงเป่าตวงละเด้งโคกไตวันน่ะสิงรำเขาน้องบ้าไม่ปูกระสันบีนาดับตัวไม่ปูก้อยเขาว่าเล่าไทยเข้าไตเจ้าบ้ามขังกันนะเอลิซาร์ตากัดกวลาวไทยริงเป่าตวงละดิ่งโคกไตกิเรนเจริมเขากันติงแสงสีนาติงก้มสุยดาวลาวไทยมีลงเขาไตอิสราเอลไม่ไหวไตริงเป่ารอยอิงข้าลาวคางก้าวหน้าห้วยบำกว่าไนซามูเอลรอยอิสราเอลไม่นวนเขาสาไทยนางนิวลงกระพุมรอยริงเป่าตวงริงเป่าเขาหันกวงดันนี่นายไทยราบายไม่ไหวคันนี้อัสเตอร์ตวงแมงแต่นางนิวกันนี่นายนางนิวริงเป่าเขาที่ก็เราปริโยก็มากตานักกะลุมมอก็ไม่ไทยก็ไม่รวยกะเราพุนีก็มาอิสราเอลไม่นุนรวยกะเราพุนีก็มาอิสราเอลไม่นุนแต่บาลขันนี้อัลสตาร์ตวงแมงกวยแต่กาลนะเร่งเป่าตากะลุมไทยเขาแต่อิสราเอลไม่กวยแต่เมสปาเขากะวังกะดวยโยไว้รวยนังนิวควังเร่งเป่าเขาไว้ในเหล่าปนีตูนาซาลมอนรวยสาไทยก็มากันอยู่เมสปาเขาวังกะดวยไทยกันอยู่รวยดุยจูเท่านาให้ไตบุญปัดนาริงเป่าเขาปับตันดิ่งไทยตัวนากันอยู่สับไทยซาลมอนไตเมสปาร์เขาอิสราเอลไม่ตวงละจันเป่าสุไทยอิสราเอลไม่นวนไตเมสปาเขากระด้วยบำเทตัวไม่ฟลิสเตียนไม่นวนไตสู้ปูเขาฟลิสเตียนไม่กวงปังโง่ไตกันอยู่ไม้ดวงแล้วนะอิสราเอลตะอดาวขังแกมเท่าไทยอิสราเอลไม่นนไทยมิซัมไทยสูลนาเปิงไทยก็มาอันนี้ตาฟลิสเตียนไม่นนเขารวยก็เล่าขังริงเป้าอันนี้เราว่างเขาเฮนายตันตาลาวตัวน่าซาลมอนเขาสาไทยซาลมอนรวยแล้วจิวนาอาคัดลานามีกระปมไตเรานะริงเป้าขังไทยก็มาอิสราเอลไม่ตาข้าแล้วขังก็ไม่รวยริงเป้าเขากระลมไทยก็มาริงเป้ารวยกระดาษสวยเดาเราไทยซาลมอนรวยใครอังบัมเขาฟลิสเตียนไม่นนไตอดาวขัง
วงไทยมิดิ่งเขาไทยริงเป๋ารวยกันอยู่รู้เขาติงแก้วแทงรวยหันไก่ไทยกันอยู่กระสวกกระหวกไทยก็มากระลงรามมาปิงปากไทยอิสราเอลไม่ไหวแต่เมสปาเขารวยปัดนะฟลิสตินไม่นนตาเบตกาแดงงันอะไรไก่ไทยก็มาแซงสั่นไตดาวไก่ไทยเขาไตซาลมอนรวยเมสปาเลแสนกาเขาเต้าลิงเล่าละนะริงเป๋ารวยอันนี้อุตาแสงสันแสงข้าเราไทยตัวน่ะสาวไทยก็มากระไมรวยให้ใจข้าเราไม่เต้าตัวน่ะพวกเราไทยเพราะเราไม่ใบบาลัดส่วนเราไม่กระถุยเขาเราหวังเราเสียมได้นะที่เราไม่สุดเดียวต้องพูดนึกตัว scripture reading follow me to read now 1 Samuel 7:1-12 แต่ก็มาเมื่อนักเขา follow กันเท่ follow กันไหมสุเราไม่ไหวนักเขาเราต้องเสียมตีเราไม่สุดเดียวใส่ในตรงโปรแกรมกายนาทีวางเล่าใหม่คันนี้เลยมั่งไม่อาคังให้ก็ไม่กระดาวกายไม่ละตาไม่ขังตาไรตับมาเราแต่ทุนกูเวไปนั่นไว้แต่นี่ทุนกูเวไม่ตรงกระดำลอนสับเล่าขังอาคังนี้ตีเล่าไม่ไหวนะขังตา women department ไว้ในแต่นี้ทุนกูเวถึงคำสลอนนี้คันนี้ใส่กวงนะบ้าไม่ก็กวยแสงไม่ได้ไหมรัศมีตัวกับปีกกาสุไหมแล้วนู่นจะบวนนู่นปุยนู่นปูนู่นไม่ก็ไอ้นักเขาเราต้องสวยงามคันนี้สุดแซ่บไม่ตีเราไม่สุดเดียว มาเนี่ยกกันเห็นนี่ตัดนับบัมเทไอ้แจงครนะกกันให้ไอสุมาลักเฮเราคงต้องละแกงอาคาไทยอันนี้คุมปาลอตะโคกลุ่มลูพักนันสินบัดได้อาคาดริงเป่ารวยอันนี้อุตาอันขาเรามาขวานในไทยตะบุยกุมปนิโซดาวละโวเฮอิสราเอลไม่นุนมาตาขัดอันนี้ปีบงไกลข้อเร่งนับบัมไม่อันนี้ปูรากวางใส่นิ้วกังมีตัวจัสเปอร์จูบลีกายในตีกวางเล่าไม่คันนี้มีตัวกลันตัวเซอร์วิสกายในตีไกลเรานับบัมไม่คันนี้เร่งมิลาดนั่งตรงละแกอันนี้กิงสับนักขังกกันตีละไม่ก็กวยนักขังตะทุนกูเว้กุมนับบังมีรากวางไอส่วนไม่เย่อาทิตย์นี้นั่งตรงปมตันตีละวะนั่งซึนไม่เข้านั่งนิ่งไม่เข้านั่งตรงหิมได้ไม่ขังรางงขังข้าละปัวตัวน่ะนักขังเสร็จแล้วเท่หวังว่าไม่ก็กวยอันนี้กวยตรงลงนิ่งนี่ลาเรานะนั่งตรงละแกงเลยกระสุเราปัวสวยยามตีเราปะเดียวขังบ่าวมีจีสุจันก็กักลงในเย่อาเมนก็หูเขาใส่ตรงเซอร์วิสกายมีเขาให้ลูกายมีส่วนเรากันไหมอันนี้อุตกติวใจนะกติวเรากันไหมลำใจนะลำเรากันไหมไอ้ก็กอยในที่นี้ใส่ celebration ตรง party ก็มันไปนึกถึงกูเวเรากวงด้วยนะอันนี้ขังก็ไม่ตาหนุ่มไม่ขังก็มาตีเรานะบ้าไม่ขังตาก็มาตาเรากันไหมชาเรากันไหมส่วนเรากันไหมก็กอยนะคนนี้เราหวังต้องเสียไหมไงนะตีเราไม่สุดเดียวตัวนะก็มาสาเรานี้ได้ก็มาจิงบังตัวนี้อันนี้รักายกู้ไหมเราไม่ได้ไลฟ์เทเลคาสก็จะนะบ้าไม่ก็กอยตัวนะอันนี้ witness ส่วนเรากันแท้คริสตาขังนำไงไม่ริมให้อันนี้คือนะติปัดเลยนะลงเข้าตัวนะอันนี้ตรงสปีกเกอร์เลยนะเราช่วยเรากันแท้มาใส่ติงซุงอันนี้ไว้เลยนะเจ้าสมโนดันนี่ไม่ให้ไรไม่แซมเฮล
ขัดตวงสนายตวงขัดกระรุนกันในเขาได้ Thus far the Lord has helped us เร่งเป่าด้วยแสงสันแสงข้าเราไทยเรื่องมีตวงต่อไปใครอันนี้ก็มาจ้าซ้ำเราตะขังเงก็มาอันนี้มีตวงปริให้ใส่ตวงจูบิลีเขาแหละตัวน่ะอันนี้ comparison สุดเราขังปริปราไปนั่นไหนก็มากระตรง background แต่อันนี้ก็มาเจ้าไรข้อรากวงด้วยนะเร่งเป่าด้วยนะแสงสันแสงข้าเราไทยตัวน่ะแซมเมอร์ด้วยนะข้าเราไม่เต้าสวมเท้าเราไทยตัวน่ะ verse รุ่นกันไหนก็แต่อันนี้ก็มาป้อเรากันแท้มีให้อิสราเอลมีตรง history เขาปัดกันไม่ตรงปริไทยกันลิงเสียงอ่ะปัดกันไม่ได้แซมเมอร์กันเขา record สลอดันไม่ตรงแท้ก็มันอิสราเอลไม่นู่นนะใส่อันนี้เรื่องนั้นกวดสนะทีมเขาเรานะบ้าไม่ตรงทีมหาอิสราเอลไม่ขังกันง่ายไม่กันเขากันนี่เรื่องนั้นไม่ตรงละแกงไงสาเราไม่กันรับมาไงตัวน่ะอันนี้ study สุดว่าไม่กันเขาเฮาเว้กลัมทุกมีกันเขาตายอิสราเอลไม่นู่นให้เราหวังคือนะดูนะบางคนให้ตัวน่ะก็มากระทายไปเลย First Samuel chapter 1 คือนะ chapter 7งันให้อันนี้ปากไก่เหมือนกันเขาเราหวังถ้าปัดเรานะเราหวังถ้าหมู่เรานะอิสราเอลไม่นู่นให้ราแมงบาลอัคนีอัสโตเรตัวไหมเรานิ่งมั่งไม่นู่นอิสราเอลไม่รู้นะกัลลมมั่งไม่รอนั่นที่ให้กัลลมมั่งขวัญในตัวไว้ให้กุมที่พิเศษคือนะฟิลิสเตียนไม่ที่ให้เราหวังด้วยนะรีไก่ขังนู่เรานะอิสราเอลไม่รู้เขารีไก่นะมันใส่รีไม่กระปมกระเปียงตัดไม่นู่นสิ่งตำรู้ให้ดาวลอยเราบางคนในถึงก็ใส่กุมนำมีตรงรีเขาตัวเลยนะอิสราเอลไม่ขังทุกเลี้ยงไหมละดิ่งคุก Ark of Covenant ละดิ่งคุกเห็นไหมฟิลิสเตียนไม่นู่นเลยนะลาตัดบางคนไทยถึงก็ใส่ก็ไม่ฟิลิสเตียนไม่ตัวนะมีตรง Ark of Covenant ให้กันอยู่ตรงกันที่เขากันอยู่ตรงกวางที่ปังงูไหนเข้าแต่ปวนรวนเรานะบูสไนตสัตให้ก็มาปวนตากันไทยตัวไว้ให้ต่างข้ามเขากันอยู่เรื่องนั้นมีตัวละดิ่งโคไข่กันอยู่เล่ตัวนะเราสามนุ่มมากพิเศษคือนะอิสราเอลไม่ไกลควงอาคาดเขาก็มาเราบางคนในมาอิสราเอลไม่นู้นให้ติงกุมซุยให้มีตัวละดิ่งโคไข่กันอยู่เล่ตัวนะบางสามมึงอ่ะเราบางคนในแต่ก็ไม่ใช่ก็นั่นนะมีการเขาให้อิสราเอลไม่นู้นให้เราหวังแต่ปิงมึงอ่ะลงที่พิเศษขนาดกันนี่รำก็กวยนี่แต่ปิงบางคนในนะใช่ฟิลิสเตียนมีแต่นี่ปิงบางคนไทยกันนี่ให้กันนี่บ้านตรงไม่ปิงมีแต่นรำมึงอ่ะบ่แม่คนนี้มันสู้กันนะลงมาขวัญในแต่ก็ไม่ใช่มีการเขาอิสราเอลมีตรงลงจากมีการเขากันอยู่ขังมีให้ success สุมีการรับมาใครกันอยู่ขังยิวกาไปแม้มีการรับมังบางขวัญไทยกันอยู่เขาให้โบแม่ตรงเขาเน่บ้านตรงลงเขาเน่ไทยนะบ้ามีการซิงนะบ้ามีการฟิลิสเตียนมีตรงกวางปังงูด้วยนะรีไก่ด้าขังชนะบ้ามีการบางขวัญในแต่ก็ไม่ใช่ให้กุมนะอิสราเอลไม่เขาให้สูญแจ้งไม่กันอยู่เขาแม่นะบ้ามีการเขาแซมเอลเรนะแก้วไทยกันอยู่กวยนี่ที่ให้มิสปาเขาแก้ววังไทยแต่ก็ไม่ใช่นังนิวเรนะริงเป่าเขางานล้านงวงได้ไรไทยนังนิวแต่ฟิลิสเตียนมีคือนะกัลลาปนิไทยอิสราเอลไม่นั่งกวยไทยฟิลิสเตียนมีคือนะกันนิวแต่รีไกนะมันใส่สิ่งดำรู้สุดเลยไม่ได้กันนิวเฮาลบไปกันเขา
กันนิวส่วงแมงลงมามีกันเขาแซมมูเอลเลยนะมีตรงกันนิวที่ให้ตีน่า restore สุดนั้นมีตรงรากงครึ่งรากงมีตรงควันแต่กาวงตรงไทยนังนิวเลยนะริงเป่ารากงตานังนิวลุงไล่นะหันงวงเดินกันลมไม่ไทยนังนิวตะการเราปนิไทยอิสราเอลไม่นึงกวยมิสปาเขากวงกระดวยไทยถึงคำใส่กันนิวลุงไล่ไทยกันนิวปาบกวยกันนิวกระลาวไทยกันนิวเนียมไกลแล้วนะกันนิวเราหวงหูเขาเหมือนเทียงไทยถึงคำใส่กันนิวดุยจูปัลแล้วนะกันนิวเขาดุยโบลาวไทยมีให้ลงไล่มีตัวซิมบอลิกสุมีตัวไงถึงคำใส่กันนิวเขามีตรงดุยบุญแก่เราไม่ให้ลงไล่บ้านมีตรงแมงเหลือเรามีตรงไงถึงคำใส่มีให้Joshua 24 ก็ตอนนี้อันนี้ปอดท่าเขาเป็นมาเว็บมีตัวกวางบัลลักเลยนะอิสราเอลมีนันที่ให้ Joshua กันเขารีไก่นี่มีกันเขา Joshua เลยนะนั่งนิวลงไล่เท่าก็ไม่ตัวไทยบัลลักเลยนะนั่งนิวแต่รีอดาววมสเน่นั่งนิวรีงามปนิไทยตัวนะก้าวกันไม่ต้องควรแต่ก็มาแซมมูเอลเลยนะไม่ต้องกันเขาให้กันนิวก็อิสราเอลมันนึงก็ในที่มิสปาเขาแก้วงกระโดยนะกันนิวเขาก้าวไทยที่คำใส่กำนับไม่นึงก็แต่กันนิวลงไล่ไทยกันนิวเลยนะกลุ่มว่าไม่ต้องบาลตรงรอคันนี้อัสโตเรตว่าไม่ต้องรอแมงก็กวยให้กันนิวสุขสิไทยกันนิวลงไล่ไทยรอกวงด้วยนะกันนิวตะก้าวแล้วไม่ต้องมีเกี่ยวไม่แต่แย่กันนิวเขารีไก่บ้ามินี้กันนิวตัดตีน่าลงหลายได้ค่ะอิสราเอลไม่นนเขาก็มาฟิลิสตินมีรุนารีให้ไก่น่ะบางคนให้ราหวังตรงแรงสนะไม่แต่ไก่น่ะบางคนให้มิสปาตัวน่ะซาบะไม่ตรงบัมให้ตะบุยบัมเศร้าที่เกอิสราเอลไม่นนก็ได้ตีน่า renewal สุดแล้วไหม historic สุมิตรงบัมอาคัดที่สุดแล้วไทยตัวไหมราหวังด้วยนะกระตรงตันได้แต่เรานี่ไม่ตัวมีให้แปลงไม่ตรงตันได้แต่เรานี่มีเขากระลงไม่ที่ให้ตีนักกระลายเราไรตรงไงอาศัยอันนี้ตรงปันตีเขาท่านี้ไม่แต่แย่เราหวงด้วยนะนั่งตรงปันตีเขาสวยเหี่ยมเรานี่ไม่ให้กระแปลงไม่ตรงสวยเหี่ยมเราเต่านี่ไม่ให้กระลงไม่ให้สูญทันไรกันกระเกนายให้ก้มแต่นะเราหวงด้วยนะแซมเมลเขาไม่ตรงควรให้แก้ววงตรงไทยนั่งเนี่ยลงหลายเท่านังนิวกะลมว่าไม่ต้องราวไว้แต่ปัดเราเท่านังนิวกะลงแท่งไม่แต่นังนิวกะไล่ประเทศไทยกะแปะแท่งไม่ต้องรีให้ตีงามเราปนิไทยใช่ก็มาอันนี้ verse 7 ก็ตัวน่ะตัดสักงานแต่ปอกไอ้ตัวไทยอันนี้หาวไทยอิสราเอลมันนึงกวยมิสปาเขาแซมมูเอลเรน่ะราแข่งนะบ้าไม่กันเขาตายฟิลิสตินมันนึงเรน่ะรีไก่ไทยถึงคำใส่อิสราเอลเขา revival กวนนะไม่นุนกวยอิสราเอลไม่นุนกวยบ่แม่งกะลวนทานบ้าเหมือนกันเขาตายฟิลิสตินไม่นุนรีไก่ไทยนั่นใช่อิสราเอลไม่นุนกวยมีกันเขาตายก็นิวขังรีแม่ไข่รีไม่แม่ไข่รีนอนนี่แม่ไข่ก็นิวตรงข้อสุขลายนี่แม่ไข่ก็นิวเขา confidence นี่แม่ไข่กันยังงางเล่าไปบ่แม่ใครให้ก้มแต่นะ verse ตัดสัตว์เขาไทยไม่นู่นเลยนะแซมมูเอลเขาสาไทยแซมมูเอลเลยอันนี้ของห้วยในเราเท่าอันนี้ของกะลมเราเท่าอิสราเอลมีนุนที่ให้ที่น่ารักของเรื่องปรอดจำเราไทยรีงามไหมให้เราหวังตรงไงมันใส่ตรงรำมาไงรีไม่ไงมีแจงครนารีนอกายพิเศษขนาดรีงามของรำมาไงรีให้รากวงตัวไงตัวน่ะกระปูกระเป๋าเต้าลงวงกันไม่ได้กันอยู่เกียนต่อของตาขังแบบต่อตาขังรากวงด้วยนะมีตรงรีให้ตีวงเราตัวไงเต็มให้อันนี้มีตรง chapter กับปอตตาเขาไทยอันนี้ตรงปันตีคนนี้รีงามไม่ตัวมีให้รากวงกระกวงตัวไงมันใส่กระกวงตรงนั้นมาไงแต่ไม่เรียกเราไทยก็เลยนำมีตรงบัมเขาไทย
รากงด้วยนะก็มาverse รูก็ตัวนะปอกไก่ที่ท่าเขาไทยติงข้าวทั้งด้วยนะกันไก่ไทยตัวใส่กันไก่ไม่ตัวไม่หายอันนี้ Exodus 19ก็ตัวนี้เขาไทยอิสราเอลมันนั่งก้อยอียิปต์กันดีกระนะเกณฑ์กันดีตัดไม่ตรงแสงล้วนเขากันนิวมาวไซนายเขากวงไม่กันเขารากวงด้วยนะกันนิวตะลำลอยเรานะบ่าไม่กันนิวเลยตัดสับมาไม่ตัวไม่มาวไซนายตรงสิงก็ได้รากวงตรง presence เลี้ยเล่าข้างกันไก่กันไม่ตรงปรีอันนี้ Exodus 19คนนี้พอต่อไว้ให้ตะกุมวยนะมีตรงแซมเวลกันคนนี้ติงก้าวทั้งด้วยนะกันให้ไก่ไทยถึงกุมใส่ไม่ต้องควนรันนะไก่ไม่ต้องควนด้วยนะฟิลิสตินไม่ต้องกวางปังงูด้วยนะก็ต้องรีไม่สิงดองวงนะบ้าไม่ก็กวยนั่นตรงนูเขาติสูเราไทยกันนิวปิงไทยกะลวงอารามไทยถึงกุมใส่ก็มากันนิวไทยอิสราเอลไม่นั่นที่ให้ปิงอ่ะปักตันไทยถึงกุมใส่มีให้กระตง history ได้ไอ้ก็มาสาวมีตรงไทย Thus far the Lord has helped us ริ่งเป่าด้วยนะแสงสันแสงข้าละไว้ตัวนะแซมเวลด้วยนะมีตรงเท่าดวงประกันไม่ตั้งใจดาวดมขาดได้ลาแล้วนะมีตรงบัมเขาตายดาวสวมขาดกระเสียมทาเราไทยตรงไทยไม่นั่นด้วยนะลงลายมีการข่าวรากงด้วยนะอินเตอร์เฟียร์สเราไทยก็นิ้วแบกเลี้ยงเราไทยก็นิ้วต้องขอเราไทยที่ตรงไหนไอ้ก็เราพอประกันไม่ Psalms 124ก็ได้เฮ้ยอิสราเอลไม่นอนริ่งเป่าด้วยนะอันนี้เบียกเลี้ยงเรามาบางคนในทุกไทยตะบุยกุ่มวันนี้ท่าดาวละโวอิสราเอลไม่ต้องปันตีเขาจะมาการเขารากวงต้อง intervention รากวงด้วยนังข่าเราไม่ปานกันนะกันนิวให้สานนายกงตรงไทยอาศัยงานอิสราเอลกันดีเขานายนะบ้าไม่ให้รากวงต้อง intervention ได้รากวงด้วยนังข่าเราไม่ปานกระยายให้ก้มตัวนะแซมเอลด้วยนะมีตรงเท้าให้อีเวนเนเจอร์ตัวนะพอเราไทยแต่ว่าอีเวนเนเจอร์ตัวนะสามีก็บอกให้ตัว event ตัวไม่ให้มันเท้าตัวน่ะซาตัวไงไม่ให้ฮีบรูไม่ละเร่เอเจอร์ข้ามีตัวน่ะ helped มันข้าเราไม่ stone of helped มันข้าเราไม่เท้าตัวน่ะสวมเราไม่ตัวไงตัวไว้อาศัยอันนี้เราทวนแต่นี่เท้าขาดสวมเรากันไทยอันนี้นี่เท้าสวมน่ะบ้าไม่ให้อิสราเอลมันนั่นอันนี้ของสวมไรน่ะบางคนไทยมีตรงเท้าให้อิสลามซ้ำน่ะไม่ตรงเท้ารับมาไงอิสราเอลไม่นั่นด้วยนะดาวสวมให้จู้สมหวังกันไม่ตายรากวงด้วยนะตาเรากันไม่ที่ให้นิ่งเต่านะบ้ามขังอมูดันมาขังหลงมาไม่กินนี่หลงวังนี่ไม่ต้องไม่กินนี่นิ่งเต่าตันดันนะบ้ามขังมีต้องอีเวนเนเจอร์ต้องไม่ต้องเต่าให้สมเราต้องไงใส่ข้าเราไม่เต่าตัวนะใส่อิสราเอลไม่ด้วยนะมีตรงอีเวนเนเจอร์ตรงเท้าสมเท้าไม่หายอันนี้ตันตัวไหนไงอันนี้รีงามไทยตัวน่ะสมเท้าไม่ตรงเท้ารำไงตัวน่ะใส่ก็ไม่ตะกี้รากงด้วยนะข้าเราไทยรากงด้วยนะรีติงามเราไทยรากงด้วยนะอันนี้ตรงลุงไงไม่ก็กวยอันนี้ตรงปิ้งไม่ก็กวยตีมาเราไทยให้แจงครุณาอันนี้เขาริ่งงามไหมที่เราไม่ให้ริ่งเป่าอะไรได้ตัวน่ะมีตรงเท้าตัวเดียวนะข้าเราไม่เท้ารากงด้วยนะข้าเราไม่เท้าตัวน่ะสมเราตรงไงตัวไว้อันนี้ First Samuel chapter 7ได้พอสวกันในแต่อันนี้หาไว้รากงด้วยนะอิสราเอลไม่ขังรีติงามเราไม่น่ารับมาไงแซมูเอลเรน่ะริงวัมซานฟิลิสตินมีเรน่ะรีใครทำมาใครตัวน่ะอันนี้มีตรงเท็กซ์ก็ได้พอเต่าไทยกันนี่ซุนแซงอ่ะแซมูเอลริงวัมซานลงเต่าไทยตรงใส่เจมินงไว้อาศัยมีตรงอิสราเอลไม่เขาปากกันไม่ตรงปารีแต่แหละ
asai ani Jasper Jubilee ngai na bami hai ani ka khan khang ka ge na ye comparison so lau khang pai na ye ra gong de na ani tong panti hai tina restore sama kha ra gong de na ani khang sun se mai ti lau ma kha ra gong de na ka tong so hiam ani tong panti ti lau ma kha repentance lung lai mi ha ka ge na ye asai gong ma me ka goi nang khang a khang suna gai the tu na wong mam no ai ai don't stop me there ai don't see me tan ma kai ai khoi mi tong tan ta ma kai wong mam no aiก็ไม่ตะกี้เราของเดินในท้ออันนี้หลงเจ้าไม่เราก็ไงไอ้ใจยารุนะสอยเราของขังไอ้ท้ออัตงรำรัศตัดให้อัตงรำกายให้แกงมั่งไม่ตวงไพรานก็ไม่ตวงได้อัฟฟิลดีเรกปิวหนูมั่งไม่ตวงปวดไพรานก็ไม่ดีไทยใส่รากงเนี่ยนะอันนี้ตัวเจ้าว่าไม่หายอันนี้ตัวรำกายแต่รำมาแกอันนี้ตัวจีมีแต่นี่รำมาแกนั่งตัวอัตงรำกายแต่ท่ารากงต้องมิกเจ้าเขา it is a filthy rag ไพรานได้กายมีแต่แม่คัสซิแม่กายตัวตรงไหนอิสราเอลมันนึกว่าแต่นี่ไม่ได้แท้กันนิวท่ารากงด้วยนะถ่วงพอเราตอนนี้มีหายกันนิวลัดปิ้วขังกะเกนายทายกันนิวลงลายป้าขังกะเกนายยัยอิสราเอลมีนุนที่หายกำไมด้วยนะมีตรงเตาสมท่าเรามีหายกันนิวอมูดัดปนิพิเศษคนนะสมเราตรงไหนกระแสงทุกกันนิวอมูไทยกันนิวปูเป้าเมาซีกันเขากันอยู่ที่ให้ตาเรากันไทยเมาซีตั้งจาชวาร์นะดวงวงเราตะไทยไม่กินรากวงด้วยนะกันอยู่แต่ให้สอนดวงวงเราไทยก็ไม่ตะกี้กันอยู่อมูบ้างคนไทยรากวงตะกันอยู่อมูบ้างคนไทยให้เจงเลยนะรากวงด้วยนะกันอยู่อมูนะบ้าไม่ตายรากวงก็นักนิวดูแต่บ้าไม่ตายก็ไม่ทุกสวยจัดมาไงก็ไม่ทุกกลายจัดมาไงก็ปูกระเป๋าเข้าลุ่มนุ่มไม่กลัวรากวงสุขันไม่ตายอาศัยนี่ลุ่มนุ่มไม่รากวงสุนับบ้าไม่แต่ซามูเอลกันเขาไม่ให้ตันได้ตาเราไม่ตรงไงตรงไหนรากวงด้วยนะอิสราเอลไม่นั้นเขาไม่ตรงเตาสมเราไม่ให้อุบิเหตุรับมาไงลาเรียนก็จะเอาตรงไหนไม่ให้นางนิวมีตรงละเรียนเขาไต่เด้งดันนี่ไทยตัวน่ะมีตรงละเรียนให้ติงแซงข้างไงนางนิวน่ารักมาไงนางนิวเต่านอนนั่นไงหนึ่งเต่าบ้องพังได้อาศัยอันนี้จัสเปอร์จับเลยง่ายนะบ้าไม่เนี่ยเจมินังไงอันนี้ปุยนุนอันนี้เป่าน้ำข้มตัวน่ะใช่นี่สมเด็จนี่กันนิวเรนะงานสรุปสนายนี่เรนะปุยตรงพวมให้กระเสียมทางในไทยตัวไม่หายอาศัยกันนิวไว้เรนะลงเรากันไม่ตายอันนี้ไทยตั้งมาบำหนุไว้กันนิวแหละลุงซ้ำลงมาบำหนุไว้กันนิวทุกไม่กินอาคาแทงลงเรากันไทยก็ไม่ได้กี่กันนิวตรงลงเด้งให้ท้อรากหวงข้างมีตรงพวมให้ตีปะเราไทยเจมินึงไว้ใส่อันนี้ปุยนุนตะไรกันไม่นึนตรงลงดิ่งก็ตายอันนี้ตะกดขังกะเกนายตัวตรงไหนอันนี้เรื่องอิสราเอลไม่นึนกมนะเราหวงตะหมู่เราตะนะเราแมงให้กลุ่มตะบางคนให้เท่าอันนี้คนนี้ฟาเลสไตน์ไม่ต้องรีหายว่างปนี้เด้อาศัยอันนี้มีใคร
สันกายมีเอแสงสันแสงริงปอด้วยนังคาเราไทยตัวมีตัวทีมก็หนึ่งง่ายตาวนะบ้าไม่หายอาศัยมีตรงจุบลีเขาหายอันนี้กระลำกระทมกระขันขังกระเกนายอาร์กระทมให้อันนี้อมูมากค่ะไอ้ก็มาสอนเราเนี่ยอาร์กระทมอันนี้นิ่งเต่าว่างขังกระเกนายจุบลีตรงปรีให้ท่ออันนี้เลวิติคัส25ก็ตันนายอาให้ตรงปรีเดี๋ยวทุราลักให้ตรงไทยก็ขันติงแสงปนิบแสงไปก็ไม่ดีกี่มีตัว First Samuel กำลังรุ่นสนัยตรงคาตเรนาอันนี้มีตรงจูบลีจัสเปอร์ตรงจูบลีเขาให้ปรากฏทำไมอันนี้มันซ้ำเล่าค่ะก็เห็นไหม Number 1 R อาคาให้ตะวิเซล a time to remember เราไม่ต้อง a time of remembrance อันนี้นิ่งเต่าบ่มีการขังอาศัยอันนี้ก็เห็นไหมไทยอิสราเอลไม่นู้นเลยนะรากวงตะกันนิวปัดเราเลยนะรากวงตะอมูได้เลยนะบ่ายไม่รามีกันที่มีตรงไม่รามีตรงรอบ่ายมีที่ให้กลุ่มตะบางคนไทยให้เจงกระนะรอบ่ายมีแต่กลุ่มไปเจงกระนะก็ตรง consequence ต่อกันนิวไม่สิ่งตำรุนี่ไทยตั้งไทยกันนิวเป่งนี่เป่งกันลงมาไทยกันนิวเขาสูญแสงมีแม่นะบางคนไทยก็ไม่ได้กิดแซมมูเอลกันเขาเลยนะ It is a time of remembrance นั่งนิวนิ่งเต่าตะค่ะมิสบาเขาแก้วของกระโดยแต่ตรงท้ายนั่งนิวตะกันไม่ตรงปันตีแต่นิ่งเต่าเท่าลุงไรกันไม่นู่นเรียนรอนะลุงเรากันไม่นั่งนิวก็หักเข้ารากวงต้องดันทีไก่กันไม่ได้นั่งนิวนิ่งเต่าเท่านั่งนิวปูเป้ากันเขานั่งรากวงด้วยนะนั่งนิวปูเป้าตรงลมไม่รากวงด้วยนะตาเรากันไม่ได้นั่งนิวนิ่งเต่าเท่าลงลายวงเท่าตัวตรงไงเจียมินึงไว้อาศัยให้อันนี้ระบายมีแต่กลุ่มมักบำหนุไว้ราแมงแต่อันนี้กลุ่มมักบำหนุไว้ฮินดูมีนึงด้วยนะกลุ่มบำมีตรงรามแมงซีตาแมงคริชนาแมงแต่อันนี้กลุ่มมักบำหนุไว้ก็ไม่ได้กี่อันนี้ราแมงกลุ่มมังไงแท้อันนี้คริสเตียนมีนึงไว้อาศัยให้ราแมงกลุ่มมังไงแท้นั่นตรงตรงราแมงก็ตะไปเศร้าคริชนาแมงตะรับมาไงรามซีตาแมงตะรับมาไงรอตัวมีให้นั่งตรงตรง priority ที่มีให้อันนี้ตรงรอที่แท้มีให้เท่าก็ไม่เสียนันเข้ากลุ่มว่าไม่นายไทยรอห่วงตะขังสวงกระตรงกะลันกระดุยเขากระเสียงกะลันเขาเน่งทุกนะกระตรงกะกันที่ปะละบ้าไหมกระตรง energy ที่ปะละบ้าไหมกะลงเรานะบ้าไหมให้กะกวยให้เราแมงก็เราไม่ไทยเท่าก็ไม่รู้นะกันดีตรง success รอห่วงตะ secondary เรานะกันดีตรง success ไอ้กันดีเขาไม่ขัดสุนีเราคงต้องปัดลงน้ำบ้าใหม่นั่งตรงตรง priority ก้อยให้เราคงข้างสว่างนั่งตรงตรงกะหาวมีรู้นะ number 1 ปักให้ได้ท่อ number 1 ปักบ่มีได้นั่งตรงรอที่แท้ไม่ให้อันนี้ตรงปันตีข่าวเราคงให้ number 1 ปักนี่ได้แต่ตัวไงอิสราเอลมันนั่นก้อยแต่นี่เราคงด้วยนะไม่ติดได้นั่งนิวรากวงแต่นั่งนิวลงกระปมนั่งนิวดูกระปมนั่งนิวริงปานกระปมนั่งนิวลมนี่นะเด้ดิวตรอนมีสรุปตรงกระตานิวพอบ้าไม่ตายนั่งนิวระบายมีแต่กลมนุ่มมาไกอัตนักกลมนี่ได้รากวงที่ให้ priority ที่มาไกให้แจ้งครนะอิสราเอลไม่นั่งก้อยเขามีตรงดันดีไก่กันตัวไงตัวไงอาศัยให้นี่อันนี้ตรง priority ให้อันนี้ตีลานะบ้าแม่ตีลางนี่ไม่ได้อันนี้ตีลาตีนะบ้าแม่บ่แม่ตรงล้วนเขาอันนี้นี่เจ้าก็นี่เจ้าตัวท้ายอิสราเอลไม่ก็มาปิงนะอันนี้ลงมาไม่ตัวไงซิงมีเขาอันนี้ลงนะบ้าไม่ตัวไง
รากวงด้วยนะอิสราเอลไม่นึกว่าจะใจเราได้มาใครกระแจงต้องกันอยู่เราแม่ต้องกระลุมบ้างพิเศษกว่าใส่ให้นี่อันนี้แต่รากวงต้อง guidance รากวงต้อง direction ให้อันนี้ต้องปันตีเขามันเขียนบามไทยกระแจงทุนั่งตรง direction นั่งตรง guidance อันนี้ปีบัวครณปัดไม่เข้าใจอันนี้ไงนะปีอยู่ไทยนางไอ้ก็เฮาไม่เข้านางไอ้ลุงนี่ไม่เข้านางไอ้สุนี่ไม่เข้าอันนี้ให้ลุงแท้ให้กุมตนานางไอ้ก็เฮามันนี่รอตองมาใครนางสุนี่มีตรงนางตรง ambitions ก็กวยนี่รอตองมาใครนางกระมังไม่ก็กวยแต่กวางตองมาใครร่างของด้วยนะอันนี้ตรงปันตีเขาก็จะเอามาใกล้ตัวทอนั่งไอกระมังไม่ได้อินสาได้ตัวตรงไหนอิสราเอลไม่รู้นะให้จู่กระมังไม่ก็กวยได้วางตังกันมาใครก็นี่ตรงปันตีของซูนแซมนี่เราเท่ากันมาไงปิ้งมีตรงปันตีเขาไอกระลับสากันแท้รากวงตะปิงมันใครเตะทอไหนว่าไม่ก็กวยตะปิงไปในไทยก็ไม่ได้กินรากวงตะปิงกันในเตะทอรำก็กวยในตะอันนี้ปิงในตีนตัวหามมาใครมีให้อันนี้นิ่งเต่าคอ if you fear no God you fear everything if you fear God you fear nothingอิสราเอลไม่นั่งเขาไม่ต้องปรอให้ที่เราไม่ต้องไงอันนี้ของนี้ไม่ต้องปรอให้อันนี้กระขันกระขันกระเกนายไทยอันนี้ใส่ให้ a time of remembrance นิ่งเต่าขันกระเกนายไทยเจ้าไม่นั่งไว้นั่งตรงอัตรงส่วนไม่ให้อันนี้นิ่งเต่าขันกระเกนายไอ้ให้ self righteousness นั่งรอนั่งตรงรัศตัดใจนั่งรอนั่งตรงรำกายใจอาศัยอันนี้กลายขังกะเกนายตัวตรงนี้นิ่งเต้าขังกะเกนายอิสราเอลไม่ต้องปันตีเขาปัดกันไม่ให้อันนี้นี่ comparison นะอาศัยลงมาไม่ต้องปันตีอันนี้กลายนั่นลงขังกะเกนายตัวตรงนี้กันนายมีเขา a time of restoration อาศัยอันนี้แต่ทุกเราได้ปีกันไทยตัวตรงนี้ใส่ Jasper Jubilee ให้ not only remembranceตะกันไม่ต้องปันตีแต่นิ่งเต่าไม่น่ารำไงนั่งไออาเต่าตรงคงได้ยินเขาให้ a time of restoration เซมเลยนะอิสราเอลมันนึกว่าแต่มิสปาเขากวางเท่าลุงหลายเท่ารากวงเขากวางแต่เท่าก็ไม่ตัวไทยนั่งนี่แต่รีติงามเราคนนี้ไทยอาศัยนั่งไอรากวงเขากวางในไทยรากวงแหละนั่งในกาเขาตั้มนะบ้าไม่บักนะบ้าไม่ relationships ก็ก้อยให้อันนี้เมียเราได้ประกันเขาเมียเราได้ประกันเขาเราคงต้องรีงามไม่ให้นั่งขังอาขังวงปณิไทยตัวตรงไหนจุบลีต้องสวยงามให้อาศัยอันนี้ลอนีนะบ้าไม่ปวนง่ายไม่ปิวนะบ้าไม่ decorations อาจุกระเสียมสวยเรานะบ้าไม่ sound system อาจุอันนี้ขังตีเรานะบ้าไม่มิกกวยเลยนะสวยยังพวงข้างรับมาไงปุยนึงกวยเลยนะใบตับตามาตา artificial ตรงมือนี่เรามาไงกันเล่งไม่มือ natural สมัยเราเนี่ยบ้าไม่หายก็ไม่ได้กี่ให้ก็กวยเลยนะเฮากายไม่น่าได้ไม่เลยนะอันนี้ของสวยยังพวงมาไงจูบลีต้องสวยยังพวงนี่ไม่หายเราคงต้องสวยยำอาศัยไกลเหล่านี้ไม่หายมีต้องสวยยำหูเขา repentance ลุงลายไม่ให้กระเกนายเราคงแหละอันนี้ก็เขา restore สุดอะไรนี่เด้มีต้องบักว่าไม่ตำนะว่าไม่ให้กันนายให้ทีน่ะอัลลัมเราได้มึงอ่ะท่อมีต้อง connection ให้ที่เราได้มึงอ่ะท่อเราคงต้อง blessings อันนี้เขาใกล้จะรำมาใกล้ตัวตรงไงยามนึงว่าเนี่ยก็ขันคออาศัยเนี่ยเนียมไก่ขันกะเกนายเด
อันนี้ลิวไกขังกะเกนายใส่หายอาศัยกระแปงไม่ตรงสวยงามนั่งเขาเอาเขาไกลแล้วมั่งมีหัวเขากระลงแห้งไม่ให้ตีนักกระลายปะขังกะเกนายได้อิสราเอลมันนั่นน่ะแซมเวลเขาในน่ะบ้าไม่แต่ก็มาอันนี้ขังเราขังเร่งคอเราขังหอยในเราว่าตัวไม่มีให้แซมเวลนั่นตัวอันนี้ขังหอยในเราดันนี้ตรงหำใครนั่งรอนะอรอนะนั่งขังอาขังหอยในเราขังเดอันนี้ก็ขันจะเข้าตัวตรงไหนอิสราเอลไม่นั่นเลยนะก็นิ้วตรงปันตีเขาให้สานดวงวงเราไม่ให้รากวงเราได้ตัวไม่ให้ก็นิ้วนิ่งเต่ามักสานรากวงเรานะก็นิ้วของดันดีตีกันตรงไทยใช่อันนิ้วนี้ไม่ให้อันนิ้วตรงปันตีของข้าเรานี่ไม่ตัวไม่ให้รากวงเขาเราได้ตัวไม่ให้ไม่ให้อันนิ้วงังเบียกกันขังกะเกนายให้ตัวตรงไงนั่งตรงเสียนลันด้วยนะนั่งตรงปันตีให้เร่งบัมตรงได้นั่งตรงเสียนลันด้วยนะนั่ง success นะบัมตรงได้นั่งลานี่ไม่กะกวยกระรำไม่กะกวยนั่งตรงนิ่งติงนั่งตรงปมตันพังคารานะลาบัมตรงได้ตัวไว้เท่าร่างของต้องเสียมให้ในขัดเกียกันกันนี่ได้นั่งด้วยนะกระรำไม่ตรงนิ่งติงนั่งตรงเสียนด้วยนะกระเสียมเรานะบ้าไม่ให้กะกวยให้มานกันนี่ได้ไหนขัดเท่าก็ไม่ได้กี่ให้ก็กล้วยให้รากวงปานครได้รากวงตรงได้ตัวน่ะอันนี้ลงไล่ไหมรากวงได้ตัวน่ะอันนี้มีตรงกระบ้าให้ทายไปปกตินะรากวงตรงเสียมตีเล่าของได้เจ้าไม่นึกไว้ใส่ให้อันนี้แต่กันไม่ตรงปันตีให้อันนี้ a time of remembrance นิ่งต่อของกะเกนายกันนายมีเขา a time of restorationsอาศัยอันนี้รากวงแหละอันนี้กดสุดท้ายก็เกณฑ์นายไทยก็ต้องมาเข้า a time of renewal อาศัยอันนี้ให้ดีนักกลายแบบใหม่ไม่ทันสุดท้ายก็เกณฑ์นายจะต้องไงอาศัยอันนี้ต้องรีให้นั่งขังอาขังรีป่วนแม่บำนุไว้รีนอแม่บำนุไว้อันนี้ลงมาไม่ตรงปันตีเขาอันนี้ ready สมัครบำนุไว้นั่งไองามปณิไทยตัวนั้นนั่งตรงรีให้นั่งเขา confidence แม่บำนุไว้นั่งตรงปมตันแม่บำนุไว้ the battle belongs to God เราคงต้องได้รีเอทอมีให้บ้านตรงรีและรีอิสราเอลและปาเลสไตน์ไม่ต้องรีแต่นรับมาไงอันนี้ตรงปันตีเขาอาดาวน์บ้าไม่ต้องรี the battle belongs to God เราคงต้องได้รีง่ายไม่ต้องไม่ท้อตะกวนนั่งเขาในไงไม่ต้องรีง่ายของรับมาไงนั่งเขา sophisticated weapons นะรีง่ายของรับมาไงนั่งตรงลันเลยนะนั่งตรงเซียนเลยนะนั่งตรงนิ่งติงเลยนะนั่งตรงรีไม่ตัวเลยนะรีงามขังรับมาไงอิสราเอลไม่เขามีให้ proof สุดต่างกันไทยใส่กวงบ่มีอันนี้ตามว่าด้วยเชสคันนี้ invitees มีตรง just visibly เขากวงบ่มีก็กวยนั่งตรงตรงรีให้บายบายนะนายบำนุไว้ก็ไม่ได้กี่มีตรงรีให้งามนี่มีให้เราหวังคราเดย์ที่ตรงไหนอิสราเอลไม่นั่นเลยนะก็เนี่ยตรงแบ่งแสงอาคาชิใจเท่ามึงอะรีงามกันไหนติงก้าวทั้งเลยนะคนรันนะกันให้ตีไก่ไทยฟิลิสตินไม่นั่นแต่ตีนักกวัวก็สอกเราไทยลวงแรมไทยเป่งไทยปักไทยอาศัยอันนี้ตรงรีให้ในไม่ได้รากงด้วยนะ intervenes เราปนนี้ได้มีตรงรีได้รากงด้วยนะดาวเราปนนี้ที่ตรงไหนให้แสงคราอาศัยกงมาไม่กระกวยอันนี้กระกวยนั่งตรงปันที่เขากายไม่ต้องมีให้เรานี่ให้
ไม่ก็อินักแหวไว้กระรำบ่ไม่สวยเฮียมตัวมีนี่อันนี้ลอนีนับพูนับบ่ไม่กระรำบ่ไม่นั่งน้ออันน้อที่ไฮสคูลกายไม่เข้าคอลเลจกายไม่เข้าเราบ่ไม่ติวเตอร์กายไม่เข้าอันนี้ตีน่ะทิวชั่นให้ตีน่ะบ่ไม่ลาริกากายไม่อันนี้ตีลิวเราน่ะตีปอน่ะบ่ไม่ modern technologies computer internet ให้จูไม่ facility อันนี้ตีบ่ไม่ให้ก็กวยนี่เลยนะ success will never come วงนี้ต้องรับมาไงตรงไหนเราคงด้วยนะตีลองมาไงติดต่อ it will never happen วงจานี้ต้องรับมาไงเราคงทุกอันนี้ตั้งขาเราคงดูมาไงแต่คงใส่ไอซายาค่ะอันนี้เราหน้าห้อยไหนว่าไม่ควรเห็นนี่กันนูดีมาไงตัวไว้สู้มาขังกันนูดีมาไงใช่กันนูตักไม่กวางได้ก็ไม่ได้กี่อันนี้เราหน้าเราคงคือนะดูน่าตัดแท้เราคงต้องควรอันนี้เก่งไทยมาใครเราคงต้องเจ้าเสียนอันนี้พูดมาไงเราคงเขาอันนี้งังลงมาไงเจียนไม่ปุยปูนึงไงจะบวนนึงไงนั่งตรงอัตรงปันตีเจ้าหันตาเจ้าข้อใส่ให้รำก็กวยนะอันนี้สุดท้ายเขาให้ไอ้นี่ได้นั่งนี่ก็มาตันกันได้ตัวน่ะเขาลุ่มมีแจงตัวน่ะไอ้มีให้แบลน์สอตรงไงมันใส่อาคัดสมิตรงเลื่อนลงให้เราคงตัดนิ้วผู้ไรมาไงแนวสนุกไอ้ที่ด็อกเตอร์ medicine number one ได้เนี่ยเราคงให้อาหูเราจัดมาไงให้ก้มตัวน่ะอันนี้ต้องปันตีเขาให้เราคงต้องสวยงามให้นี่กาดนะบ้าไม่ต้องไงตัวมีให้อันนี้สักพักกันก็แค่ไหนตัวตรงไงเราหวังด้วยนะมันใส่ขังตีเราไม่ให้ we are not given a good life or a bad life กายมีตรงปันตีนี่ตีเรามาซิมีตรงปันตีนี่ตีเรารำไง but God has given us a life เราหวังด้วยนะอันนี้ขังปันตีตัวมีให้ก็มาตีเราตรงไหนอันนี้สามภาษาที่ไทย not a good life not a bad life มีหาอันนี้กระป๋องตีมือไงก็ไม่ได้กี่รากองได้นะอันนี้ของ free choice free will ที่เราไว้ไม่เกี่ยวกับ to make a good life or a bad life กายมีตรงปันตีขันลงนี่ซีมีตรงปันตีขันลงนี่ it is a choice อันนี้เรื่องกระดอกครับให้คุ้มตัวน่ะอันนี้มันใส่ไก่ไม่รู้นะ we choose a bad life ซีมีตรงปันตีอันนี้กระบอกตรงให้ตัวไหนไอเดียสานาบามีให้แต่บุยที่สาว good life comes from God กายมีตรงปันตีให้เราหวงครวงปนเองตัวไง good life ตัวน่ะสาไทย success กระไม่ก็กวยนี่หลอดนี้นะบ้าไม่ได้ไทยปันตีลงสิงไม่ไทยปุ่มง่ายไม่ไทยนอนนึงกวยไม่สู้มีได้แท้ให้ก็กล้วยให้มันใส่ตรงรับมาไงเราคงต้องได้ตัวไง Samuel เรนะใส่ thus far the Lord has helped us มีแก้วนะว่ามีตรงควันให้อันนี้อยู่นี่แก้วดักมันก็เกณฑ์นายอันนี้อยู่ข้างตีนะเอโกสุว่ามันก็เกณฑ์นายเราคงด้วยนะแสงสันแสงข้าเราบ้าไม่หายอมูได้เข้าตัวไงรากวงด้วยนะฟิลิสเตียนมีกันเลยนะรีติงามเรานะบ้าไม่หายอิสราเอลไม่ต้องปมตันบานคารามาไงรากวงด้วยนะข้าเราตรงไทยตัวไงมีหายอาศัยกวงบ้าไม่ก็กวยอันนี้อยู่นี่ก็ขันไกเราเข้าตัวไง
มีตรงทีมให้ก็ตรง theological statement ไปแน่นายแท้ก็ลงเขารากวงให้ทอลุมนุไม่รากวงไงก็ตวงละเรียนให้ทอสวยมาไงตัวไม่ให้อิสราเอลไม่เขาตาเรากันไม่ได้อาศัยเจนทัลไม่คริสเตียนไม่นั้นนั่งนิ้วข้างนี้ตาเราปะเนี่ยอันนิ้วข้างนี้ตาเราปะเนี่ยตัวไงมาแจสเปอร์ตรงซูบลีให้อันนิ้วไม่ค่อยนะรอค่ะ a time of remembrance a time of restorations and a time of renewal มีตวงปรากระทมให้อาศัยนี่พาแล้วนะเราคงต้องเสียมเราต้องไม่สุดที่เขาตัวนะสาวเราไม่ต้องแท้สาวเราไม่โกยนะเขาเราคงต้องเสียมไงนี่ที่เราไม่สุดเดียวทุนกูแท้นี่ตรงสปีกเกอร์นาปรีเราช่วยนะเราเล่ากันแท้กรุคนนี้สวยเหียมนายไม่สุกันเดียวเก่งเต่าเราไม่นี่กูไว้นี่บูไม่สวยเหียมเราเต่าไม่สุรข้อตัวนักกำซาเรานี่แท้แต่เธอนี่ตรงโปรแกรมให้รวยไปเป็นนี้แท้ก็มารวยปัจจุบันอาศัยให้จูบลีตรงฟีสนายไม่ไหวนะตักลงเราเดือดร้อนตัวไม่แต่ก็มากรวยนะเดาเราเดือดไม่ตรงแท้ก็มาลูใจเราไม่ปังใจงักได้ทางไว้นี่แท้ก็มาเดาให้อันนี้เรานะเพียงไม่รู้ข้างส่วนนี้ไม่ให้หิมได้รู้เขากระสิงเรียงงูนักกันไหนตอนได้ตอนเราไม่รอหวังหิมได้ดิวตัวไม่แต่ส่วนปนี้ก็มาอันนี้ตรงให้โปรแกรมตรงบุ๊กเลตคือตอนนี้ก็มาหน่อยมาแพกุเรตุไทยจูบลีตรงทีมซองตะก้าวสมัยหิม number 4ก็แต่ก็มาหน่อยปนี้มาไม่ไกลนะลูHello. Tandai talang may rubong hay Hello, Jim. Tandai talang may ragwang hay him dai du Di ka hay di siya na kanapaw di siya na Bab ko lau hang kapan ji di pa lau the Mai quay gut tu hang ring quy sang la lau the Babo mai ta thua no Kwan di quay su di Babo mai ta thua no Mai quay này là cần đi Quang ngô pura quang khao Na Giêsu pan roi kan ta thua no Tamai tan dai ta lau the He zai roi liu lau mai tu sai thon lau mai
นี้ตรง church elder อปูลุมใบลิปูกระไมระกงคุยมีบางพวงกระลมเราปฏิเท่าไม่กวยนะครับไม่ไกลนะรวงแต่ทุ่งกุลานะคนไหนจำหรอเขาจูบลีกันนะเจสปาจูบลีกันนะใช่เมนซาร์วิสนี่กันเลยเราเทจิงบังนี่นายเอ๋ในเราเขาทุ่งกุลาเขามาจิงบังตองปรางคนนี้ก็มากลุ่มเราเขาหนึ่ง gospel message ที่เราก็มาตรง speaker ไว้อันนี้ขังกระติวเราก็มาขดตัดอันนี้ individual สุนัขกับคนสุนัขสารสุนัขอันนี้ตรง society อันนี้กันดีให้ผู้ทำนักการทำบ้องขังนี่คนไหนเราเขาเมื่อไงนะผมจะทุ่งกุลาคนไหนตัวไทยมันขับให้อาจารย์รวยขึ้นมาเราเป็นแท้กลุ่มเขาฮาเลลูยากันที่เกมได้ไหมน้ำปริมาณเจนไทยไม่ริงพอรักว่างความเชื่อสุดแต่ทุ่งกุเทใส่ที่ไม่เห็นนี่ที่ก็ไม่ตรงกันไงมันเลยที่เราไม่เอาความเชื่อสุดปุยนุ่งไว้ตามบัติสับปุยนุ่งไว้นะบ้างผมรึกษาสรุปตั้งตรงจุดนี้ให้อันนี้สุนีเอ้ใช้กันนะเราไม่ได้รู้ที่เจสปอร์จุลีจุลีแรงลงบ้าไม่ตรงโปรแกรมง่ายไม่ใช่กลั่นตรงเซอร์วิสใครเราเทเราวางแต่ทุ่งกุเทนี่ตรงสลายตรงปัญจีเขาจะกายคนเขาอันตรงสารเขาอันนี้ตรงสายที่เขาเพราะว่าเมื่อวานยิสุคริสต์อิสราเอลมันนั่นด้วยว่าเมื่อยิสุพิงก์ตัวนั้นบ้างเขาว่ามันนั่นด้วยที่นำเราการมิตรยิสุอันนี้เรานั่นนี่ตรงปัญจีอันนี้ตรงกายคนนี่ตรงสายที่เราจะเจอเราวางนั่นด้วยกระจับมาดิสมานี่น้ำไม่ปัญจีลงน้ำขังอันนี้ตรงข้าวทุ่งกุเทจะบาระวางกลางตัวต่าง service main service นั่นแหละไม่กันตรง gospel ครัยนี่ก็ที่ลงยิ่งบางอันนี้ก็ไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องยิ่งบางตรง service กายน้องตั้งนี่รู้ไหมบ้างไหมความ personal กว่าที่สิละเว้ยบ้างอันนี้วันนี้กายน้องตั้งนะมีเขาเรื่องไว้ละต้องไม่ต้องบางนี่ละต้องก็ที่เกมได้นะบ้าไหมอันนี้จะทรมานปูอันนี้กูเป้าอับราฮัมมาจากจักรพรรดิวังบ้ามยิสุมันจะทุ่งกุเทใช่ที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ก็ไม่ต้องเจสปาร์จูบลีวูแมนไซต์เป็นอะไรเรื่องเราไม่ได้แต่เอากลางตรงเซอร์วิสไอ้บ้ามันรวยกันนะจะเล่าเท่ตรงกอสเปลลัดครายนี่ตรงสปีกเกอร์รอยอันนี้มันก็อินักขังที่เราคังไม่ได้มันก็อินักขังสวยไม่สุดที่สุดเราพูดเท่านั้นเขาในตรงเทสยิ่งบางตรง service นี่นานบ้างไหมแต่นี่เราคนเราเนี่ยตั้งข้าวปฏิขันในตรงเทเฮ้ยก็มาตรง jubilee ใช่ไหมครับอันนี้ตรงกายคนเขานี่ตรง individual เขานี่ตรง church นี่ตรง society นี่ตรงกันดีเขานั่งตรงเสียมบุ้มไม่พุ่งมองไม่ตรง jubilee นี่สุดเราพูดเท่านั่นตรงเททุ่งกุเทอันนี้ตรง service ใช่เราหวังเลยกันนะจ๊ะเราไม่แต่ทุ่งกุเทนี่มันยิ่งบางนี่พร้อมนะบ้างไหมอาจารย์นี่บ้าแม่บ้าเนี่ยแต่ทุ่งกุมิตองดูนี่มันตาขาส่วนบ้างปนี่ก็ที่นั่นเลยข้าเราเชื่อมประทุดนี่มันที่เราในคำตรงเราสวยกว่าที่ตรงที่กลางวันเราทำเราเชื่อมเราปฏิขังอันนี้แต่ทรมานปูนี่ริมองไก่เป้าเราของน้ำเป้าบ้ามยิสุคริสต์จังครายเฮ้ยว่าทุ่งกุมิแลกจับนะอันนี้เราตรงเทยิสุจังครายอาเมนมาตะคันนะคะอันนี้ตรงsecretary ปุยครั้งนี้ให้กลำน้อยนะที่เรานี้มีตรงลำมาหน่อยนะที่เราเนี่ยก็ไม่รักกันสินะตอนอันนี้สุดท้ายหนุ่มขนาดก็ไม่ไปตั้งแต่วงแฮมเราปะทวายนี่สิวงทู่ secretary ปุยตะแก่แล้วเต้กลับได้นะที่เรานี่ไม่เท่าได้มาคันได้เราต้องสิกูมาพวงบังตัดแล้วเขาจะนี่วะนี่มันตะคันนะคะกิ
kitchen pang ba may catering kang may arrangement suba may dakaw music team tro lu khak nai na sin wanga zoi lau khat tui tha kwai ni ni atel hai zoi mai na tum mi tuang ani noi tum mi jang khrani ka gan ta sumon ma khang kum la na ta ka phung ka phao pa mga kum ma gai na lu khak nai na sin so lau kho Luza mẹ thani a khẩu nói mấy bụi nón quayแต่นี่มาตาขาดลูกขาดกันไหนนะเส้นในหลอนเราหวงตะทุนกู้นะส่วนเราสามข้อปะเราปัว guest square จะหังเรานี่ก็มาปะเราหนุ่มไม่ volunteers เราหนุ่มไม่กวยแต่นี่ welcome สวยมาปะเราปัวก็มันนะcatering แกงไม่แปลหังเรานะก็นี่ตรงแป้วตะกงมั่งไม่ดาคอลูกขาดกันไหนนะก็มันในหลอนนะส่วนสามเราข้อนะแท้ให้ทั้งรถไม่ปุ้ยนั่นปังตอนนี้งะเงาตรงคริสเตียนจะร้องลูดิ่งใคร58สัมทายไทยติงเก่าทุกไทยตัวไม่ตาอาศัยไอ้อันนี้ตรง Jasper Jubilee ง่อยนะบ้ามีเขากันสู่กันแถวตะไรก็ไม่นุ่นกวยนี่ในรอนะบ้านี่แหละ celebrate สุนีนะบ้ามากันแน่นั่นลุงกวยติงเก่าหังเราเจ้าไก่นั่นในรอนะก็ขันเจ้าบางของเทศนั่นลุงกวยก็แจ้งเลยสัมทายไทยติงเก่าทุกไทยตัวไม่รู้แต่เมื่อไงก็ส่วนจำเรารู้ขัดกันไหนก็มาส่วนเราไว้ไทยแกตริงแกงมันรวยทุกท่านเนี่ยก็มานับตูนซ้ำคนนี้แท้ซ้ำไทยไทยติงเก่ารำเขาซ้ำตั้งนี้ก้อยล้วงไว้กระแจกดุยด้วยนะล้วงเล็กเรากระบังถุยคอนางกริกไม่ริ้วรวยก้อนเลยแกที่กุนรอยมุนดุยกุมาริกไม่ดุยแต่ล้วงพ่อแม่กที่กุนรอยมุนดุยกุมาริกไม่ดุยแต่ล้วงพ่อแม่
นี่ตรงลูกบุกไต145กันอยู่ซอยติ๊กบุกแบงค์ทั้งก้อยน้อยไม่ลำดูสิไม่แบงค์ทั้งก้อยน้อยไม่ลำตาสิ่งวงดัลละแค่ตุนัดแน่ว่างกลมดัลละแค่ตุนัดดิละแวเข้าตาย
อันนี้ริงปุยติงเมงมอนปะคอกะเล้าไม่ปูปะบ้องไม่ตะเฮาปะนี่กะเล้าไม่ปูปะบ้องไม่ตะเฮาปะนี่นับวันในลานับวันให้เข้าใจบ้านไทยปนีบ้านไทยปูนีอิสราเอลจริงบุญท่านบำเพ็ญนำได้แบงเขากำลังบำสนีให้เข้าใจลุงเรียนรอเข้ามาเอริกไม่ทิ้งบางลิมเขาตายติ๊กเก้าไม่ค่อยในลานับวันให้เข้าใจบ้านไทยปนีอิสราเอลจริงบุญทันบำเขาก็มาตัดที่ข้อไซออนนอกวันกติกกุนได้ไม่รำใจนอกวงไทยดาวกับไม่แลเรียนรอไม่กว่าคังในลาไม่ติดเก่ามุนใจปวงเอเฮ
dia luai ya dia ho close up ne lu khat suan na close upแต่ว่าลอยให้ตาก็เป็นจากแต่ closing song สุนัขสวลาไว้ที่ท่าอันนี้ตรงดิเกนอาคารนักกลุ่มเรานะนับตู้ขังกลุ่มเรานะเพียงปณิเทศแต่ทั้ง ready สุไม่สุมั่งต่างคนบ้างตรงเทศ ready สุให้ตัวไม่ไทยลอยนะลูกคาระส่วนสำเราไว้ที่ท่าดิเกนอาคารกงานับตู้สอจังขังนี้แต่ตรงก็กวยนั้นรวยเล่าไม่ตรงสุนัขกลุ่มเราไว้ที่ท่าไม่ไงนะเขาตัดปัดปณิเทศแต่ไม่ตัดที่ไทยเราไม่ตรงให้ก็มา46รอของรวยอินเดียเราไม่ให้ให้อดีตทุกโซแต่ไม่ตัดส่วนเราจำเขาอดีตทุกโซอดีตทุกโซไทยงามั่งไม่ทุกวิเศษเสียอดีตทุกโซอดีตทุกโซอดีตทุกอดีตทุกอดีตทุกรอของรวยเสียเราไม่หาย
สียเราไม่ให้เฮ้อดีตทุกจออดีตทุกจอไม่กล้วยนั่นแต่ด้อยนะทุนกล้วยแหลมเราลุส่วนเรานะบ้านไม่ขังแต่ทุนกล้วยก็มาแต่เอามาตาขาดอันนี้ลุส่วนแล้วนะให้ตรงแล้วควรตรงดักแล้วควรติงจุงตรงโปรแกรมให้รวยเรานี่มีหูเขาอินโฟเมชันก็มากระบำเสาเล่ามีแต่อันนี้ตรง president จะให้เราเรียนเราปะเนี่ยให้กุมตังกันในที่ไทยอันนี้ตรง guest square นุ่นแหละตัวน่ะดวกงักไหมอันนี้ตรง pastor ดิลูรอยตุจังไม่ครั้งนี้ตัวน่ะกลุ่มเราปะเนี่ยให้ information ในที่ต่างกันแท้เข้าไว้กงไม่ไกลนะครั้งกลุ่มเราปวดตัวน่ะจังห่วยมีตรงแท้เดี๋ยวท่านนี่แต่คันนี้เนี่ยรอเรากันแท้จริงบังนี่เนี่ยรอนะบอมข้อรามีกุยนี่ก็มันง่อยนะบอมข้อถึงสลามตรงเทมาตุจังไม่กันกูไม่แจ้งใครเกสคอยร์ปังรำทำไมร้องตรงเกสคอยร์ปังแต่พี่ซันเดย์สคูลฮอลเขาไก่ปนิเทอินไวติสนั่นแหละกันสุกันได้นั่นลีดานั่นแต่ให้กบังทางกบังห้างตะไก่ปนิเทคำอันนี้พับลิกมีเนื้อกุยนะให้กระแปงแต่ไหนเงาสินะตูปนิเทแต่สลามตรงเทกลุ่มเราต่างกันแต่เกสคอยร์กุยแต่พี่นอเขาตะวันเราปะท้ออินไวติสกุยแต่กล้วยนะสันนี้อินไวติสวงไปกุยแต่นี่ลีดาหนึ่งกุยนี่แต่ให้กบังห้างไก่เราปะท้อตรงตานี่ไม่กุยนะพับลิกไม่กุยนะให้กระแปงทางสกูลแปงห้างแต่ตูปนี้แต่สลามตรงเททั้งประเทศมาอ้อยรำตุกมังงานนะตาเราเดือดร้อนรำกวยนั่นหน่อยเด้จันตุกมังมันนี่ขอนี่หน่อยเป็นนี่กูจันตุกมังนี่รวยหน่อยเป็นนี่รำกวยนั่นหน่อยเด้ตัดไปเราเดือดร้อนตุนสลามตรงเทเราจะทุ่งกุลาข้อกลุ่มข้อรำกระตอนนั้นจะดำเล่าไม่เจ้าเจนรับปฏิกไม่ในปุริงปรากวังในหิมได้มิสุกันเดียวนั่งสันทันมิตาได้ในทุ่งกุไทยทุ่งกุบิรับไม่ในปุริงปรากวังนั่งเรียนรำตาวน์แบปติสต์เชิร์ชมีตรงพรมเล็งที่ให้ติงกุมไปขัดบูใจของเราไทยมีตรงหลงเขาให้ society อาจุไหนมีตรงปังแต่ใส่ให้เจนไม่ปุยนุ่นกวยตรงพรมแต่ Women Society ตรง Jasper Jubilee 86 years ตั้งมีตรง Jubilee ตรงก็มงตบมีตรงไงก็มีตรงมงให้ลานนี้ตัวเรนักเขาเลยนะใส่กลานตรงดวนแผ่วเขาคำนำมีตรงมากนะไงนะตะกะล้อมตะกะเปานะแต่ได้นะตรงก็มีตรงไทยตรงริกมีตรงก็มันก็มีตรงกวงดีตรงละแกงให้เนี่ยนิวจูเราไทยลูกเรนะลัดเรนะ activities ก็ไอ้เมจูเรนะอันนิวขังตีนเสียงถ้าเราไม่ทำตอนนี้ทุนก็มีตรงไทยมีตรงพรมเล็งเขาแค่นี้ปุยนุ่นกวยตรง ministry เขาให้นั่งตรงเจียนมีตรงเมกพังแต่พังเราตันนี่ตอนไม่รู้มีกระตุยนักคอยนั่งตรงกากเราไม่บ้านเลยนะมาข้าเรานะตกงานพรมเล็งแค่นี้ก็คนกระตุยนักคอยนั่งตรงจูนจะไม่แต่ไหนตันไม่สุกันเดียวไอ้วันนี้ตรงพรมเล็งเขาเต่ากันสุกันได้สนับไงไม่เต่าติงกุมริกสนายรู้ริกสรุกรู้บ่ไหมอันนี้เป้าอันนี้ไปแต่นะพวกเราไรไม่นุ่นนี่เท่แต่กันสุกันได้สนับไม่นุ่นกวยตรงปันตีเห็นตอนนี้ทุนกูไว้เจอสติดก็ให้ไม่ตีเราตอนนี้ทุนกูมีตรงเท่เลวนั้นตัวเงาเขาเท่านะผมไม่สิดอร์บังกุมะกระไรตันนะผมกันดิวกังนั่งตรงสวยเฮียมที่เด็กเรานะหักจางคันนี้บุมังคันนี้กระไรไม่ตรงสวยเฮียมที่เราว้าปูนุนเขาจะบวนนุนคันนี้เรานุนกวยตักไม่คันนี้นั่งแต่ถ่ายไม่รถจับตัดไม่มีตรงผมลิงตอนนั้นมากันดีมีตาอยู่ตัวแมงล้องตาแจงใจไม่เขาบูนะไม่กวยน่าแต่ให้ใจแถวใจรู้เราไม่นุนปังจับปนบ่ไม่ก็เลยนะวันนี้ไม่กินเขาเห็นนี่จักเราหนุ่มไม่บูนะจับว่าไม่ผมลิงสุกันเดียว members นุ่นสุกันเดียวแต่นะการปนเขาปอลมีตรงไทยใส่ดวนก็กวยกายนะตะการล้อมหันตะการปนแต่ได้นะทุนกูมีตรงไทยมาแต่ให้คำช่วยกันมีกันเขาแต่จุบลีตรงคอมมิตี้เลยนะอันนี้คังหักจ้างหักกี่เกนายมีตรงตุกายจังกายไม่จุบลีตรงฟีสต์ให้ได้จำได้แล้วนะบ่ไม่แต่ตุตีนาเราไม่รักกวางแค่นี้อันนี้หักกี่เกนายไม่ก็กวยตีเรานะบ่ไม่กายเป้านั่งเรียนอันนี้สินทานจับนี่มีตรง fellowship ก็ให้ช่วยเฮียมเราพุทโธซิมรวยสลาวนั่นบ่ไงมีนุ่นก็กวยเขาบูนะนั่งตรงช่วยเฮียมตีเราว่าแค่นี้ไม่กวยนะตุเตาจังเตากันเดียวแต่นะ arrange สลาวนะบ่ไม่
มีตรงคอมมิตี้คณิตเทมีตรงพวมคณิตเทนั่นตรงสักบีสักบางสวยเหี่ยมเลยนะมีเราตัวเดียวขังกายเป้านั่นสันเขาบอกเรามีตรงไทยจุบลีกายเป้าอันนี้นิวพวมลิงกายเป้าคริสต์เต่าได้ทเราไม่ปูจิสุคริสต์อันนี้ริกมีเตียนชนะนิวขังลงเราไม่ปูนั่นสันทันมีสันสานะกลเมจิสุสันครยอาเมนเจ้าให้อารมณ์เกสคอยร์อารมณ์ตัวเมงลงรังงะมีคอยร์เล่อันนี้ทีวีซีไม่ต้องคอยร์กันไหนแต่พุทโธน้องนำสามเราข้อนะสอยนับตัวแถวสักบ้างไม่หูเขาห้วยนักวังเต็งเราท่านำสามเราค่ะถ้าไงพุทโธนำสามเราขังคอยร์กวยตายคอยร์กันไหนแต่วังเราพัวตัวมานำสาม Hello check Hello อันนี้photo booth สังตานี photo ปักนาแกบเราบำหนุ่ยdigital camera professional สมัยอันนี้สมบูรณ์นั่นเรื่องนามีตัวให้ตะไคร้นะบำมาเมจางคนน่ะ photo ให้ปันนำเราหนุ่ยก็มาเฟรมให้นี่เรานี่มีนายท่านนี่ก็มาเราหนุ่ยตัวมีตามีตัว information ให้ที่เรามีตัวเทปุยนุนfamily มีตัว photo booth ก็ตาอันนี้สมบูรณ์นั่นนะ digital camera ก็ให้มา professional สมัยนายนับมาเมจางคนน่ะก็เกนายมีตา family group photo ให้ก็มาปนแกบเราหนุ่ยตัวมีตาไม่กวยนักขัง general information ให้ก็มาที่เรามีตัวเทมีให้ fund drive สุนันนี่สมบูรณ์นั่นเรื่องนี้ตะไคร้นะบำมามีตรงเทจางคนน่ะมีตรง cooperation ตาปุยนั่นนี่มีกวยนั่นนี่ที่เราก็ลอยเราไปเที่ยวค้างก็เลยนะฟรีครั้งนี้ปุ่มมีตรง photo booth ตอนนี้นั่นนี่ตรง phone camera เขาตาก็แกมหน่อยก็ไม่ดีกี่ digital สุนันสมบูรณ์นั่นนะเซลล์เซนนะบำมามีตอนนี้ไปนะ professional สมัย result ให้ไปนะก้อยกันมีจางคนน่ะมีดวงบัมเขาตอนนี้วันน่ะแกบเราหนุ่ยตัวมีตา information ให้เนียนมาสิเนี่ยก็มาติเราดวงแท้คนกูแท้
It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. It's who you are. It's who you are, and I'm loved. You are perfect in all of your ways. It's who I am. It's who I am. Yeah, I don't always feel it. Yeah, but that's when I need it the most. So I'm gonna keep on singing till my soul catches up with my song. There's times when my hands go up freely. There's days when a praise comes out easy. Days when it takes all the strength I got. I'll bring my heartfelt, been through hell, hallelujah. And I'll bring my storm-tossed, torn-sailed story to tell, hallelujah. Oh, oh, oh. 'Cause God, you've been patient. God, you've been gracious. Faithful whatever I'm feeling or facing. So I'll bring my heartfelt, it is well, hallelujah. Oh, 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 hallelujah. Hallelujah. Oh, I've wrestled with the darkness, but I'm trying to reach for the light. Yeah, the struggle keeps me honest, and it breaks down the walls of my pride. 'Cause faith is improving like gold till it's been through the fire.